เช็คชื่ออันยองสวัสดีครับทุกท่านไลฟ์ผมแจ้งเตือนไหมอันยองสวัสดีครับสวัสดีทุกคนเลยคิดถึงเหมือนกันเพิ่งกลับมาได้1 วันเท่านั้นเองอันยองครับคิดถึงเหมือนกันนะจ้าเอคอมเมนต์เด้งเร็วอ่านไม่ทันรอแป๊บนึงแจ้งเตือนเหรอดีใจจังสวัสดีจ้าน้องจ๋าน้องฟิล์มพี่สวยจังอะไรอ่านคอมเมนต์ไม่ทันรอแป๊บนึงเร็วมากใครเข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยได้ไหมคนไทยคิดถึงจะแย่แล้วเหรอ คิดถึงเหมือนกันครับโอเคดีใจจังเลย TikTok ไลฟ์ผมแล้ววันนี้ผมเปลี่ยนมุมไลฟ์นิดนึงนะเพราะว่าโต๊ะโดนย้ายไปหมดแล้วไปโรงงานหมดแล้วเดี๋ยวอาทิตย์หน้าจะกลับไปไลฟ์อยู่ที่เดิมมุมไหนก็สวยหมายถึงมุมบ้านนะไม่ใช่ผมสวยโอเคปะคิดถึงมากเลยข้างหลังเปลี่ยนไปถูกต้องเพราะว่าย้ายโต๊ะไปโรงงานหมดแล้วเดี๋ยวจะต้องย้ายไปอยู่โรงงานแล้วนะโอ้ดีคอมเมนต์เด้งรัวอ่านไม่ทันเห็นพักก้าแวบๆจัสมินเหรอเช็คชื่อก่อนนะน้องดิวญี่ปุ่นสนุกมากเลยครับไปเป็นหนุ่มโรงงานเหรอเปล่าหรอกจริงๆก็ไม่ได้ย้ายไปหรอกแต่น้องปิมจะต้องไปช่วยป้าไงเขาก็ต้องย้ายของไปเช็คชื่อน้องเอมี่สวัสดีครับแบมมิอุ้ยชื่อน่าเอ็นดูจังเลยอ่านไม่ทันนะสวัสดี700 คนด้วยน้องกวางเห็นทันแต่ซอซิ่วเห็นทันอ่านไม่ทันจริงพี่หนิงน้องปิมอ๋อพอกลัวมองไม่เห็นเขาก็ส่งของขวัญให้เลยจะได้เห็นบีมมาแล้วอ้วมเช็คชื่อครับเช็คชื่อคอมเมนต์มันเด้งเร็วเกินอ่านไม่ทันน่ะน้องเอิญเห็นทันโหไวมากพี่กุ้งไมายมุกตุ๊กเช็คชื่อนะครับทุกคนถ้าผมอ่านคอมเมนต์ใครไม่ทันอย่ากโกรธเลยเพราะว่ามันเด้งรัวมากอ่านไม่ทันน้องเบสไข่มุกพี่มิวพักเก้าว้าวน้องอุ๋ยอ่านไม่ทันอ่ะยอมแพ้แล้วทุกคนอยากฟังเรื่องอะไรบ้างถ้าใครอ่านทันน้องอิ๋วใครอ่านทันมานั่งแทนหน่อยเอเชียน้องเบลพี่มอลลี่อ่านไม่ทันจริงๆครับเนี่ยอยากให้รีวิวเหรอได้แต่วันนี้จะอยู่ไม่ดึกมากนะครับทุกคนเพราะพรุ่งนี้ผมมีอีเวนต์พรุ่งนี้ผมต้องเป็นพิธีกรก็เลยเดี๋ยวต้องไปเตรียมตัวทำสคริปต์ต่อเมื่อคืนกลับมาแล้วก็ตุบเลยใช่ญี่ปุ่นมีความสุขมากทุกคนมันแบบว่ามันกลับมาวันแรกผมนอยเลยวันเนี้ยผมรู้สึกนอยนิดนึงนอยคือแบบคิดถึงอ่ะหมายถึงว่ามันแบบว่าเป็นโมเมนต์ที่แบบเรายังคิดถึงอยู่เข้าใจไหมคือผมแบบเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบเขาเรียกว่าไงทุกคนเคยเป็นไหมเอางี้รออีกแป๊บหนึ่งเดี๋ยวจะได้เริ่มไลฟ์พร้อมกันผมหน้าโซมนิดนึงนะครับทุกคนเพราะว่าผมเพิ่งกลับจากญี่ปุ่นแล้วก็แบบว่าโดนแต่งหน้าทุกวันเลยแล้วก็นอนน้อยด้วยครับนอนน้อยด้วยแล้วก็กินเยอะมากเลยแล้วก็น้ำหนักขึ้นเยอะมากวันนี้ก็เลยวันนี้ทั้งวันผมไม่ได้กินข้าวเลยผมลดน้ำหนักแล้วก็ไปออกกำลังกายมาแล้วผมก็เพิ่งได้กินข้าวตอนเย็นเพราะผมต้องกินยาผมกินยารอบเช้าตอน6 โมงเย็นใช่ผมไม่ได้เป็นพิธีกรพบเธอนะทุกคนเสียใจมากเพราะว่าผมติดไปทำพิธีกรให้เติ้ลเฟิร์สวันพรุ่งนี้ครับใช่ก็เลยแบบว่าไม่ได้ไปทำให้น้องไม่ทันน่ะ
อีกงานหนึ่งเขาติดต่อมาก่อนเขาติดต่อมาล่วงหน้านานมากๆใช่ครับพรุ่งนี้เป็นงานปิดนะครับทุกคนเป็นห่วงเหรอไม่ต้องเป็นห่วงเลยตั้งแต่วันนี้ผมจะเริ่มลดน้ำหนักแล้วนะเพราะว่าน้ำหนักผมขึ้นเยอะมากเลยเข่าเป็นยังไงบ้างขอบคุณที่เป็นห่วงนะจ๊ะวันนี้ฉันก็แข็งแรงดีฉันก็ยังแอบไปออกกำลังกายมาได้อยู่โซมจริงๆครับผมก็ยาวมากผมก็ยาวพอที่จะมัดใจทุกคนได้แล้วแหละคือฮะโอเคเดี๋ยวผมจะเล่าเรื่องญี่ปุ่นนะทุกคนตอนนี้น่าจะไม่มีใครเข้ามาเพิ่มแล้วใช่ไหมคอเสื้ออ๋อขอโทษโอเคจริงๆอ่ะผมว่าทุกคนผมไม่รู้มีคนเป็นแบบผมไหมนะคือก่อนไปอ่ะผมก็เตรียมตัวดีมากใช่ไหมแต่เวลาที่ผมไปอ่ะคือมันเป็นโมเมนต์ที่แบบว่าทุกคนต้องนึกภาพตามผมนะมันเป็นโมเมนต์ที่แบบ2 วันแรกเราได้แบบไปเจอพี่ๆน้องๆใช่ปะคือด้วยความที่ผมเจน 1อะเนาะเราก็ไปเจอน้องๆเจน 4อ่ะตั้งแต่เจน 2 3 4 5 6แล้วรอบเนี้ยมันเป็นรอบที่แบบว่ามีเด็กใหม่เข้ามาด้วยใช่ปะเราก็แบบยังไม่เคยเจอน้องบางคนด้วยซ้ำหรืออาจจะยังไม่ได้สนิทอะไรเงี้ยแต่ว่าด้วยเนเจอร์ของเจน 1อ่ะก็จะมีความแบบว่ามันก็ค่อนข้างแบบสนิทกันอยู่แล้วทุกคนนึกภาพออกไหมวันไปเราก็รู้สึกว่าแบบผมว่าไปพร้อมริวจินเพราะว่าบ้านอยู่ใกล้กันผมอะไปพร้อมน้องเลยแล้วก็คุณพ่อคุณแม่ของน้องอะพาไปส่งใช่พาไปส่งที่สนามบินเลยจริงๆก็ดีใจมากตอนแรกนัดกันว่าจะนั่งรถ Grab ไปด้วยกันไหมหรือนั่งแท็กซี่ไปด้วยกันมีอะไรไหมเดินเข้าอ๋อจะคุยเหรอแล้วเดี๋ยวจะขึ้นยังแล้วเดินไปไหนอ๋อโอเคใช่ครับตอนนี้น่าจะมีถึงเจน 6แหละมั้งเพราะว่าทุกคนก็เห็นบ้างแล้วใช่ไหมล่ะแต่หมายถึงว่าผมก็วันไปผมก็ไปพร้อมน้องนั่นแหละไปพร้อมริวจินนั่นแหละครับแต่แบบมันก็เป็นภาพที่แบบทุกคนนึกภาพออกปะจากทุกๆปีที่ผมเคยไปมันก็จะมีอยู่แค่ประมาณ 4-5 คนอะปัจจุบันคือมีแบบว่า30 กว่าคนแล้วทุกคนมันก็แบบเติบโตขึ้นเยอะมากๆเลยใช่ไหมแล้วก็แบบว่าตอนไปเราก็รู้สึกว่าแบบคือจริงๆนะทริปเนี้ยคนที่อยู่กับผมเยอะที่สุดในทริปเลยแล้วกันใช้คำว่าพ่อลูกผูกจิตก็ได้คือคนที่อยู่กับผมแบบแทบไม่ขาดเลยนะคือจิมมี่นะทริปเนี้ยจิมมี่อยู่ติดผมแบบเยอะที่สุดแล้วอ่ะผมไป6 วันใช่ไหมทุกคนจิมมี่อยู่กับผมไปแล้ว6 วันรวดจิมมี่ไม่เคยห่างผมเลยสักนิดเดียวแต่ผมอยากให้ทุกคนเข้าใจนะคือจริงๆอ่ะผมมาสนิทกับน้องหลายๆคนแล้วก็สนิทกับเจน 1อ่ะมากที่สุดอยู่แล้วแหละแต่ว่าที่จะแชร์ให้ฟังก็คือมันเป็นโมเมนต์ที่แบบว่าเรารู้สึกเลยนะถ้าวันเนี้ยทุกคนเห็นผมน้ำตาไหลอ่ะทุกคนไม่ต้องแปลกใจเพราะว่ามันเป็นช่วงเวลาที่ยังคิดถึงช่วงวันที่ผ่านมาอยู่ทุกคนดูภาพว่ามันคือความรักมากกว่าที่เรารู้สึกว่าแบบคือผมกับจิมมี่อาจจะไม่ได้อยู่ด้วยกันตลอดในช่วงวันแบบปกติทุกคนดูภาพว่าเพราะว่าจิมมี่ต้องขอบคุณนะครับคือต้องเข้าใจว่าแบบบ้านเราก็ไม่ได้อยู่ใกล้กันเวลาเราไปฟิตเนสเราก็ไม่ได้อยู่ด้วยกันอะไรเงี้ยแล้วรู้สึกว่าช่วงเวลาที่ผ่านมา6 วันอ่ะมันเป็นช่วงเวลาที่ทำให้ผมรู้สึกแบบผมแบบนึกถึงวันเก่าๆมากเลยผมเพิ่งเข้าใจว่าตอนนี้ผมก็เริ่มแก่แล้วเวลาเล่าเรื่องถึงอดีตก็จะรู้สึกเป็นพิเศษจะรู้สึกแบบคิดถึงโมเมนต์เก่าๆทุกคนดูภาพออกไหมซึ่งไม่จะพยายามไม่ร้องคือทุกคนเข้าใจนะว่าผมอ่ะจริงๆกับผมสนิทกับทุกคนนั่นแหละแต่ว่าสนิทมากสนิทน้อยมันก็ไม่เท่ากันนึกออกไหมซึ่งวันแรกอ่ะป๊อปปี้ยังไม่ได้ไปก็จะมีแค่ผมแม็กซีทอมมี่แล้วก็มีจิมมี่ใช่ป่ะแล้วก็มาร์คแล้วก็ผมวันแรกมันก็ทำให้ผมรู้สึกเหมือนถึงแบบโมเมนต์ที่แบบจริงๆมันก็กรุ๊ปเป็นกรุ๊ปนั่นแหละเจน 1มันก็จะอยู่ด้วยกันช่วงแรกๆใช่ป่ะก่อนขึ้นเครื่องเราก็รู้สึกว่าแบบคือด้วยความคิดถึงอ่ะทุกคนคือผมพูดไม่ถูกนะแต่มันคิดถึงจริงๆอ่ะแล้วมาท้ายเรารู้สึกว่าแบบถึงแม้แบบพวกเราจะไม่ได้อยู่ด้วยกันตลอดเวลาทุกคนเห็นภาพว่าคือเราเติบโตมาด้วยกันจริงแต่ทุกคนต้องเข้าใจว่าผมไม่ได้อยู่กับน้องตลอดเวลานะแต่พอทุกครั้งที่เรามีโอกาสได้เดินกลับมาเจอกันผมเข้าใจว่าบางทีความสัมพันธ์ของพี่น้องอ่ะมันไม่จำเป็นเลยเว้ยที่จะต้องคุยกันทุกวันอ่ะแต่เวลามันกลับมาเจอกันอ่ะมันก็ยังแน่นอ่ะทุกคนมันก็ยังแน่นแฟนไปด้วยแบบความสัมพันธ์ที่ดีมากๆเลยเพราะว่าชูเชื่อไหมเรากลับมาเจอกันอะเราแทบไม่คุยกันเรื่องงานเลยผมจะให้ทุกคนฟังเราแทบจะแบบแค่อัปเดตกันเรื่องงานน้อยมากๆแต่ส่วนใหญ่เราจะอัปเดตกันเรื่องชีวิตซะส่วนใหญ่ผมก็เพิ่งเข้าใจนะเพราะว่าพอเราเริ่มโตขึ้นอย่างเงี้ย
เรารู้สึกว่ามันก็มีช่วงโมเมนต์ต่างๆที่เราไปใช้เวลาร่วมกันอย่างวันแรกอย่างเงี้ยสิ่งที่ผมจำได้แม่นที่สุดเลยนะผมจิมมี่ซี3 คนนะไปไปลงอ่างเขาเรียกว่าอ่างจากุชชี่อ่ะเป็นอ่างน้ำร้อนคือวันแรกกับผมไปฟูจิกันใช่ไหมทุกคนแล้วผมก็รู้สึกว่าด้วยบ้านอ่ะบ้านที่เราพักอ่ะจริงๆเป็นบ้านรวมนั่นแหละแต่ว่าบ้านหลังเนี้ยมันเป็นบ้านสำหรับGen 1ที่แบบให้นอนด้วยกันซึ่งพวกเราก็แฮปปี้มากอยู่แล้วหมายถึงว่าคือเขาจัดมาให้แบบนี้อะไรอย่างนี้แล้วกันผมอ่ะจริงๆเราก็อาบน้ำนอนได้เลยทุกคนเข้าใจปะคือผมก็จะเล่าให้ทุกคนฟังแล้วความหมายคืออะไรที่ผมเล่าได้ผมก็จะเล่าให้ฟังซึ่งในบ้านหลังนั้นนะเขามีอ่างจากุซี่ให้ซีก็บอกเฮ้ยเดี๋ยววันนี้เราไปแช่อ่างกันไหมมันก็ไม่ได้อ่างใหญ่ๆนะทุกคนมันก็อ่างเล็กๆนั่นแหละแล้วก็แบบเดี๋ยวเราไปพักผ่อนกันดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยหลังจากที่เรากินปิ้งย่างกันเสร็จเหมือนที่ทุกคนเห็นนะแล้วก็แยกย้ายกันพักผ่อนใช่ไหมซีก็ไปเปิดน้ำจิมมี่ก็เปิดน้ำทุกคนเชื่อป่ะอากาศมันหนาวมากขนาดที่แบบว่าจริงๆผมอยากอาบน้ำอุ่นในห้องน้ำแล้วก็แบบเข้านอนเลยหรือก็แบบไปนั่งกินนั่งเมาส์มอยนั่งกินขนมหาอะไรกินเล่นเลื่อยเปื่อยใช่ป่ะแต่เชื่อป่ะพอซีพูดว่าเราไปแช่อ่างนี้กันป่ะนี่ชิวๆไปกันเองภาพเก่าๆทั้งหมดผมแม่งย้อนกลับมาหมดเลยนะความหมายคือมันย้อนอะไรเยอะมากเลยแล้วแบบเราก็ไปแช่กัน3 คนเชื่อป่ะสิ่งที่พวกเราคอนเทนต์ที่พวกเราพูดถึงกันอ่ะมันกลับกลายเป็นเรื่องที่แบบว่าอดีตทั้งหมดเลยทุกคนนึกภาพไหมหมายถึงว่าเราย้อนมันมาแบบโคตรคิดถึงวันเก่าๆเลยเนาะหมายถึงแบบพวกเราแม่งเติบโตกันมาไกลมากจริงเราอยู่ดูบันดีกันแบบ8-9 ปีแล้วนะอยู่ตั้งแต่จิมคือคุยกันแม้กระทั่งว่าแบบคุยกันว่าจิมมี่แม่งยังหัวเกรียนอยู่เลยตั้งแต่สมัยเข้ามาตอนแรกก็นั่งคุยกัน3 คนทุกคนเชื่อไหมสักพักหนึ่งทอมมี่เข้ามานั่งคือทอมมี่ไม่ได้ลงอ่างด้วยกันนะหมายถึงว่าคืออ่างมันค่อนข้างเล็กไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้นทอมมี่ลากเก้าอี้เข้ามานั่งคุยด้วยแบบพี่ผมอยากคุยด้วยพี่คุยอะไรกันวะอะไรเงี้ยก็นั่งคุยกันทอมมี่ก็พูดคำหนึ่งให้ผมแม่งแบบคือผมฟังอ่ะแล้วผมรู้สึกว่าแบบโหโคตรทัชความรู้สึกผมมากเลยนะพูดคำหนึ่งว่าแบบพี่เชื่อป่ะสมัยก่อนที่เรามากันแบบ7-8 คนอ่ะผมไม่เคยคิดจะถ่ายโมเมนต์อะไรต่างๆเลยพี่เชื่อป่ะครับนี่คือคำพูดของทอมมี่นะแบบผมไม่เคยคิดจะถ่ายโมเมนต์อะไรต่างๆสักเท่าไหร่ผมก็เอนจอยนะเอนจอยกับทริปนั้นแต่ผมไม่ค่อยได้มีโอกาสถ่ายรูปหรือถ่ายอะไรเพื่อลงสตอรี่ออจอสักเท่าไหร่ทุกคนนึกภาพออกปะผมก็แบบนั่งฟังมันสักพักหนึ่งนะซึ่งถ้าทุกคนที่ตามผมมานานมากๆอ่ะในอดีตอ่ะผมก็จะเป็นคนที่ชอบถ่ายนู่นนี่นั่งลงสตอรี่เยอะมากๆเลยจะแบบอัปเดตตัวเองเกือบตลอดเวลาแต่ผมกลับคิดต่างกับทอมมี่นิดนึงข้อหมายคือทอมมี่บอกว่าพี่เชื่อไหมทริปนี้ตั้งแต่ต้นทริปที่ผมขึ้นเครื่องบินอ่ะก่อนขึ้นเครื่องบินอ่ะผมโคตรอยากเก็บโมเมนต์ทุกโมเมนต์เลยไว้พี่คือผมเอาตรงๆผมก็ไม่เข้าใจนะตอนแรกที่ทอมมี่ก็พูดความรู้สึกตัวเองแบบทริปก่อนๆในปีก่อนๆอ่ะผมไม่เคยได้ถ่ายอะไรโมเมนต์สักเท่าไหร่เพราะผมคิดว่าเดี๋ยวมันก็เกิดขึ้นอีกเดี๋ยวมันก็คงเกิดขึ้นอีกกับผมบ่อยๆอะไรอย่างงี้กับพวกเราจนมาปีล่าสุดอ่ะซึ่งผมตอบไม่ได้หมายถึงผมไม่รู้นะว่าในอนาคตปีหน้าหรือปีต่อๆไปเราจะได้กลับมาเจอกันในรูปแบบนี้อีกไหมหรืออะไรก็ตามอันนี้ผมไม่รู้แต่สิ่งที่ทอมมี่พูดอ่ะคือกำลังจะสื่อว่าผมแม่งโคตรอยากจะเก็บช่วงเวลาต่างๆเหล่านี้ทุกวินาทีทุกนาทีเลยเพราะผมรู้สึกว่าแบบผมไม่รู้มันจะมีโอกาสอีกไหมเว้ยพี่โหมันเป็นคำพูดที่ผมแบบขอโทษนะผมทอมมี่มึงพูดอะไรแบบนี้เหรอวะคือมันฟังแล้วมันแบบมันทัชความรู้สึกผมมากผมแล้วคือผมแม่งโคตรเซนซิทีฟอยู่แล้วอะแต่คือผมไม่ได้ร้องไห้นะตอนที่ทอมมี่พูดอะเราก็รู้สึกแบบมันพูดถูกว่ะแล้วเราก็ดีใจที่แบบทำไมน้องมีความคิดแบบนี้หมายถึงว่ามันแฮปปี้มากๆกับทริปนี้แล้วมันก็ถ่ายทุกอย่างเยอะมากแต่บางทีมันอาจจะไปลงโค้ดเฟรนอะไรของมันหรือเปล่าผมไม่รู้อย่างนี้แต่เรารู้สึกว่าซีก็พูดแบบจริงๆอะนะวันนี้คือมันเป็นการแชร์ความรู้สึกมากกว่าเพราะว่าซีก็เป็นคนหนึ่งที่แบบเติบโตมาได้ไกลกว่าเพื่อนๆทุกคนเลยเชื่อไหมในขณะที่ซีเติบโตไปขนาดนี้แล้วอะซียังเป็นซีคนเดิมที่แบบที่เรารู้สึกว่าขอโทษนะซีมึงไม่ได้เปลี่ยนไปเลยเว้ยมึงก็ยังเป็นเพื่อนที่แบบน่ารักกับเราตลอดเวลาอยู่ดีคุณจะอยู่ตรงไหนคุณก็ยังจะพร้อมที่เป็นห่วงเพื่อนของคุณตรงนี้เสมอมันเลยเป็นความรู้สึกที่แบบขอบคุณว่ะขอบคุณเพื่อนGen 1มากๆเลยที่แบบที่ทำให้ผมรู้ว่าแบบกูไม่ได้สนิทกับมึงแค่การทำงานจริงๆทุกคนนึกภาพว่ามันเป็นความรู้สึกที่แบบเป็นการลงจากุชี่ที่แบบว่าคุ้มค่ากับการลงมากๆเลยทุกคนเพราะตอนแรกผมจะไม่ลงละผมกับจิมมี่ก็แบบจิมมี่คือแต่จิมมี่อยากลงไงแล้วผมว่าผมลงเป็นเพื่อนจิมมี่ก็คือจิมมี่ค่อนข้างติดผมมากทริปเนี้ยแล้วผมก็ติดจิมมี่มากเลยมันก็เป็นโมเมนต์ที่เรารู้สึกแบบแม่งเราทริปนี้แม่งกลับทำให้เรารู้สึกว่าเรารักพวกมันมากขึ้นอีกสเต็ปหนึ่งทุกคนนึกภาพว่าเพราะมันเป็นโมเมนต์ที่แบบผมอธิบายไม่ถูกแต่มันแค่มีความสุข
นั่งคุยกับจิมมี่ไปสักพักหนึ่งทอมมี่เข้ามาสักพักทอมมี่เดินเข้าไปเพราะทอมมี่หนาวไม่ไหวสักพักคนที่ออกมาก็เป็นมาร์คก็ออกมานั่งคุยกันคือมันเหมือนแบบว่าเราอยู่กันในอ่างเนี่ย3 คนใช่ป่ะสักพักก็วนคนกันเข้าออกเพราะว่าทอมมี่มันนั่งนานไม่ได้คือทุกคนเข้าใจมันหนาวมากๆน้องจะนั่งอยู่ข้างนอกนานก็ไม่ได้เข้าใจป่ะแล้วสักพักมาร์คก็เดินเข้ามาแบบคุยอะไรกันวะแล้วก็นั่งเมาส์ไปเรื่องเดิมๆแต่เรื่องเดิมๆอ่ะที่เราเล่าหรือเราคุยกันมันเป็นเรื่องที่พวกเราทุกคนมันรู้กันอยู่แล้วอ่ะรู้ใช่ปะแต่ว่ามันเป็นเรื่องที่แบบทุกครั้งที่เราหยิบกลับขึ้นมาพูดถึงประเด็นต่างๆหรือเรื่องต่างๆในอดีตอ่ะมันก็ยิ่งทำให้เรารู้สึกว่าไม่ใช่เราคนเดียวนี่หว่าที่แบบจำเรื่องอดีตได้แต่คนที่อยู่กับเรามาเพื่อนๆเราตรงเนี้ยแม่งจำอดีตได้ทุกคนเลยทุกคนมันไม่ได้มีอะไรที่เป็นความทรงจำที่มันหายไปเลยอ่ะทุกคนเข้าใจปะแล้วยิ่งเป็นมาร์คก็แบบพี่ใหญ่อ่ะมาร์คก็คือพี่ใหญ่อ่ะแต่มาร์คก็เขาก็จะพูดในมุมที่แบบว่าพวกเราแม่งเติบโตกันมาไกลมากแล้วจนเหมือนกับเราโตพอที่จะคิดได้แล้วแหละว่าต่อไปในอนาคตอ่ะมันจะเป็นยังไงอะไรอย่างนี้นึกออกปะก็นั่งคุยกันเรื่องอดีตทำให้ผมรู้เลยว่าหนุ่มวัยเลข 3เนี่ยเขาไม่ค่อยคุยเรื่องปัจจุบันเลยนะเขามักจะคุยเรื่องอดีตกันหรอคือผมก็ไม่เคยคิดว่าตัวเองแก่ขนาดนั้นแต่ว่าผมไม่รู้อ่ะเด็ก Gen Z หรือน้องๆที่เข้ามาใหม่เขาอาจจะคุยเรื่องอื่นๆคุยเรื่องอะไรก็ตามแต่พวกเราแม่งกลับกลายเป็นคุยเรื่องสมัยก่อนหมดเลยทุกคนนึกภาพปะแล้วก็แบบสักพักหนึ่งน้องนัทก็เข้ามาเนี่ยน้องนัทอ่ะขนาดน้องนัทเป็น 1.5 หรือ2ใช่ปะหรือ1ก็อยู่ได้น้องนัทก็เป็นคนหนึ่งที่แบบเข้ามานั่งคุยแล้วนัทก็เซนซิทีฟไม่แพ้กันเรารู้สึกว่ามันคนที่เราเติบโตมาพร้อมๆกันอ่ะมันจะเข้าใจทุกสิ่งทุกอย่างตั้งแต่วันแรกจนถึงวันเนี้ยว่าแบบจริงๆความสัมพันธ์ของพวกเรามันผ่านอะไรด้วยกันมาแบบคุยกันแม้กระทั่งแบบจำได้ไหมว่าสมัยก่อนที่เราต้องไปลงออนเซ็นแล้วเราก็หลับกันบนรถไฟฟ้าใต้ดินที่แบบว่าเหนื่อยกันมากๆแทบไม่ได้มีเวลานอนเลยต้องไปถ่ายลงออนเซ็นแต่เช้าแบบทุกอย่างมันแบบถูกตีกับแฟลชแบ็กกลับมาหมดเลยไว้ทุกคนแล้วมันก็ทำให้รู้สึกว่าวันแรกมันก็เป็นวันที่แบบเอาจริงอบอุ่นนะผมรู้สึกว่าผมอบอุ่นมากมากเลยขนาดเพื่อนๆในเจนผมอะปกติคือต้องกว่าจะได้หลับได้นอนกันคือดึกมากๆใช่ปะวันนั้นอะผมมาร์คแม็กหลับเร็วสุดเลยผมมาร์คแม็กจิมมี่เจน 1อะหลับเร็วมากเจน 4เจน 5เขายังนั่งแบบเมาส์มอยปาจิงโกะนั่งกินขนมตักมาม่ากินกันเอนจอยพวกผมหลับเที่ยงคืนปุ๊บหลับเลยแม็กเนี่ย4-5 ทุ่มก็หลับแล้วมั้งซึ่งแปลกมากนะหมายถึงว่าปกติพวกเราจะแบบว่าโอ้โหไม่เช้าไม่นอนก็คือยังเก่งอยู่ตรงนี้คือแบบว่าไปไวมากจริงๆแต่ก็เป็นโมเมนต์แล้วกันที่แบบแฮปปี้แล้วก็น่ารักมากมากๆหลังจากวันที่1มาจริงๆก็จริงๆได้มีโอกาสรู้จักน้องๆเจนอื่นเยอะขึ้นนะหมายถึงว่าทุกๆคนแหละก็มีโอกาสได้แบบเพราะเราต้องไปขึ้นโชว์ใช่ไหมทุกคนมันก็แบบว่ารู้สึกเขาเรียกว่าไงอะโชว์ที่ญี่ปุ่นอ่ะมันก็ยังเป็นอีกหนึ่งความทรงจำในทุกๆปีของผมนะเพราะว่าเราก็ไม่รู้ไงว่าแบบในอนาคตเราจะมีโอกาสได้กลับมาญี่ปุ่นอีกครั้งหรือเปล่าแต่ว่าทุกครั้งที่ผมไปญี่ปุ่นผมก็จะมีความสุขนะแล้วเราก็แบบอยากจะได้มีโอกาสเจอแฟนคลับญี่ปุ่นใหม่ๆบ้างอะไรเงี้ยเพราะจริงๆผมเป็นคนที่มีอินเตอร์แฟนค่อนข้างน้อยครับทุกคนหมายถึงว่าแล้ววันนี้เราเติบโตขึ้นใช่ไหมเราก็รู้สึกว่าเราจะมีอินเตอร์แฟนที่รู้จักเราบ้างไหมอะไรเงี้ยซึ่งจริงๆอินเตอร์แฟนรู้จักผมน้อยมากเลยหมายถึงว่าแต่ว่าเราก็แฮปปี้นะหมายถึงว่าเราไปโชว์เราก็พยายามทำให้เต็มที่ในพาร์ทของเราอะไรแบบนี้แต่ว่าเราก็รู้สึกอยู่ว่าแบบเรายังมีแฟนคลับต่างชาติค่อนข้างน้อยอยู่เลยแต่ผมก็ไม่ได้แปลกใจนะความหมายคือแบบเขาเรียกว่าไงผมก็อาจจะแบบว่าได้มีโอกาสไลฟ์ไปบ่อยแฟนคลับต่างชาติก็อาจจะไม่ค่อยได้เข้ามาดูผมเท่าไหร่หรืออาจจะไม่ได้มีโอกาสรู้จักปาร์คมากขึ้นเท่าไหร่เพราะด้วยผลงานผมอาจจะยังไม่ได้เยอะมากด้วยมั้งแล้วก็ไม่รู้ว่าอินเตอร์แฟนจะเข้ามาดูผลงานเราได้จากทางไหนอะไรเงี้ยนึกออกไหมแต่ว่าก็เต็มที่ครับผมก็ยังมีความสุขมากๆทุกครั้งที่ได้เจอแฟนคลับต่างชาติหรือแฟนคลับคนไทยอะไรเงี้ยจริงๆก็มีแฟนคลับคนไทยที่ตามไปเชียร์เราถึงต่างประเทศเหมือนกันอะไรเงี้ยใช่จริงๆผมก็ไม่รู้ผมจะเล่าอะไรนะแต่แค่อยากจะแชร์ให้ทุกคนฟังแล้วกันว่าแบบ
มันเป็นช่วงเวลาที่6 วันที่มันผ่านมาเร็วมากๆเลยผมเห็นเจนหนึ่งเนี้ยนัดกันไปวิ่งซึ่งผมอยากไปวิ่งมากเลยทุกคนรู้ป่ะผมโคตรอยากไปวิ่งแบบมาวันแรกทุกคนคุยกันว่าเดี๋ยวเราจะไปวิ่งนู่นนี่นั่นผมแบบอยากไปวิ่งแต่ผมวิ่งไม่ได้ผมเจ็บเข่าผมรู้สึกผมก็งองแงผมก็อยากไปแต่มันทำไม่ได้จริงๆอ่ะผมไม่ได้เอารองเท้าไปด้วยทุกคนเข้าใจป่ะแล้วผมก็แบบว่าทำไมผมถึงแบบว่าไม่แบบก็อยากจะงองแงตอนแรกก็คิดอยู่ว่าจะไปนั่งที่สวนสาธารณะกับเพื่อนๆแต่ผมไม่รู้ไงว่าสวนสาธารณะมันจะมีแบบเป็นที่คือทุกคนเข้าใจป่ะถ้าผมออกไปด้วยอ่ะแล้วผมไปนั่งอ่ะผมโอเคนะแต่ผมไม่รู้ว่าสวนสาธารณะมันจะเป็นวิ่งเป็นวงกลมหรือเปล่าผมกลัวพวกมันจะวิ่งแบบเป็นรูทยาวๆวิ่งแบบ10 กิโลวิ่งไปเรื่อยๆอ่ะแล้วผมจะต้องเดินตามแล้วผมจะไปถ่วงให้เขาช้าผมก็เลยแบบตัดสินใจอยู่ห้องก็ได้ไม่ไปก็ได้อะไรอย่างเงี้ยคือมันทำไม่ได้จริงอ่ะผมอยากไปวิ่งมากผมอยากจะดื้อมากแต่ผมก็แบบพยายามยับยั้งชั่งใจใช่ก็ไม่ได้ไปวิ่งกับเพื่อนๆก็แบบไม่รู้สิมันก็เป็นโมเมนต์ที่แบบคือจริงๆผมก็ไม่ได้อยากวิ่งนะผมก็ขี้เกียจนั่นแหละทุกคนแต่ว่าเราแค่รู้สึกว่ามันก็ไม่ได้มีบ่อยๆหรือเปล่าที่แบบเราจะได้มาใช้เวลาร่วมกับเพื่อนๆแบบนี้มันเป็นช่วงเวลา6 วันที่ผมแทบจะแบบไม่อยากเสียเวลาไปสักนาทีเลยอ่ะอันนี้พูดจริงนะเพราะว่ารู้สึกว่าแบบมันมีความสุขมากเลย อืมใช่ผมไม่ได้ดื้อผมก็เลยมาหลับตุ๊บอยู่บนเตียงนั่นแหละอยากรู้เรื่องอะไรนะเสื้อชมพูเหรออ๋อโอเคผมต้องมานั่งแก้ข่าวใช่ไหมคือเรื่องเสื้อยืดงาน DMD in Japan เนี่ยของผมเนี่ย DMD World เนี่ยที่ผมต้องใส่เสื้อชมพูอ่ะพวกเธอก็ไม่ต้องตีความอะไรเยอะแยะทอมมี่เอาจริงทอมมี่มันหยิบเสื้อผมไปใส่ทอมมี่อ่ะมันหยิบเสื้อสีดำไปใส่แล้วมันเหลือแต่เสื้อสีชมพูแล้วตอนแรกผมก็ไม่ยอมผมก็งองแงนิดนึงแหละเอาจริงๆผมก็แบบมีคือทุกคนเขาแต่งกันหมดแล้วเจนหนึ่งอ่ะเขานัดช้าเจนหนึ่งยังแต่งหน้ายังไปฟิตติ้งชุดอยู่เลยซึ่งผมก็เห็นแล้วแหละว่าพี่ๆน้องๆผมอ่ะเขาใส่สีดำกับสีชมพูเขาแบ่งชัดเมะเคะเรียบร้อยผมก็ไม่ได้คิดอะไรผมคิดว่ายังไงผมก็ได้เสื้อดำอยู่แล้วเอาตรงๆแล้วพอเดินไปผมก็หันไปมองทอมมี่เอางี้ทอมมี่อ่ะเขาฟิตติ้งเสร็จก่อนแล้วทอมมี่ก็ใส่เสื้อดำผมก็คิดในใจทอมมี่มันเป็นเมะเหรอวะผมไม่เป็นผมคิดในใจนะผมคิดในใจแล้วผมก็มองไม่เป็นไรแล้วก็คิดถ้าทอมมี่ใส่ชุดดำแล้วจะไม่เหลือคนใส่ชมพูแล้วนะเข้าใจไหมหมายถึงว่าแม็กก็ไม่ใช่อยู่แล้วแม็กเขาก็เมะ100%ซีเขาก็เมะ100%จิมมี่เขาก็เมะมาตั้งแต่กำเนิดมันก็จะเหลือแค่ผมกับป๊อปปี้ไงมาร์คเขาก็เมะแบบสุดโต่งอยู่แล้วเหลือผมกับป๊อปปี้ในใจผมคิดตอนนั้นผมยังไม่เจอป๊อปปี้นะเอางี้ผมยังไม่เจอป๊อปปี้มันยังไม่ได้เปลี่ยนชุดไม่รู้มันหายไปไหนผมก็เดินไปที่ลาวเจนหนึ่งนั่นแหละมันเหลือสีชมพูอยู่2 ตัวแล้วผมก็หยิบป้ายชื่อมาดูด้วยความแบบเฮ้ยผมจะสีชมพูได้ยังไงวะคือผมก็อยากจะหันไปหาทีมงานนะแต่ก่อนที่จะหันไปถามแล้วก็มีการฉุกคิดไงว่าแล้วงั้นเจนหนึ่งมันจะดำล้วนเลยนะเว้ยปาร์คก็เลยหยิบไม้แขวนดูเขียนว่าปาร์คชัดเจนมากไซส์ L ผมก็แบบแล้วก็หยิบไม้ข้างๆต่อไปหันไปมองป๊อปปี้ผมก็คิดแล้วก็พยายามตีความให้กำลังใจตัวเองว่าคู่พี่น้องแล้วกันมันก็ใส่สีชมพูบ้างไม่งั้นจะไม่มีใครใส่เนาะคือจริงๆก็ไม่คิดว่าเสื้อมันจะหมดไงหมายถึงว่ามันหมดหรือเปล่าไม่รู้หรือเขาอาจจะตั้งใจว่าต้องมีชมพูบ้างแต่ทุกเจนอ่ะคือเขาแบ่งกันชัดมากหลังจากนั้นผมก็เลยใส่สีชมพูขอโทษนะพอผมใส่สีชมพูปุ๊บเนี่ยนอปอน้องน้ำปิงเดินมาพี่ฟ้าเป็นเคสหรอคือมันปฏิเสธไม่ได้ที่จะถูกแซวบ้างแบบว่าแต่เอาขอโทษนะผมชอบนะใส่สีชมพูผมว่าสีชมพูมันน่ารักทุกคนคือใส่สีดำผมใส่บ่อยแล้วทุกคนเข้าใจปะผมใส่สีดำบ่อยแล้วไงแต่พอผมใส่สีชมพูแล้วผมรู้สึกว่ามันใส่แล้วมันดูสว่างขึ้นทุกคนต้องเข้าใจผมนะคือตอนใส่ผมไม่ได้รู้สึกเขินว่าใครจะแซวว่าเป็นเค้กหรือเป็นอะไรแต่น้องปิงพูดว่าพี่ฟ้าเป็นเค้กเพราะเสื้อพี่หมดก็ยิ้มแซวแล้วก็เดินไปผมก็เดินผ่านน้องคิมที่เขาใส่สีชมพูแบบออร่าแล้วเขาก็แบบทำมือผมก็บอกมันไม่ใช่คือผมบางทีผมยังไม่ได้อธิบายอะไรเยอะแต่ผมก็แค่แบบว่ามันก็เท่ดีสักพักป๊อปปี้ก็ไปตัดเสื้อแบบให้เป็นแบบครอปหน่อยจะได้ดูเท่ขึ้นพับแขนเสื้อให้มันดูแมนใช่ป่ะแบบให้ดูเท่อะไรอย่างนี้ผมก็เดินไปหาพี่บีเอ็มผมขอตัดเสื้อบ้างได้ไหมขอตัดเสื้อให้มันตอนแรกจะตัดเป็นแขนกุดเลยผมบอก
พี่เบมผมขอตัดแขนเสื้อเลยแล้วป่ะโชว์กล้ามเลยป่ะปาร์คอยากเชื่อพี่เอาแค่นี้พอแล้วเอาแบบเอาอย่างนี้ดีกว่าผมแบบป๊อปปี้ตัดเสื้อให้สั้นลงแบบใส่ลอยๆหน่อยจะได้เท่ๆไงแล้วบอกว่าพี่ไม่งั้นผมจะแบบว่าเป็นเลยนะเนี่ยเป็นเค้กแล้วนะเขาบอกไม่ต้องถ้าตัดแขนนี่ยิ่งชัดใหญ่ผมก็ไม่เข้าใจว่าเขาสื่ออะไรนะแต่แบบคือเขาไม่ให้ผมตัดอ่ะผมก็เลยต้องใส่แบบนั้นแหละแล้วก็ใส่ต่างหูวันนี้ใช่ แล้วก็ทำผมลงอีกประเด็นคือทำผมลงเฮ้ยทุกคนตาผมแดงผมร้องไห้แน่เลยว่ะพี่เกียรติแล้วผมก็ทำผมลงด้วยวันนั้นอะวันนั้นกาแฟทำผมให้ปาร์คแล้วก็บอกว่าพี่ปาร์คเอาผมลงหล่อเชื่อแฟร์ผมก็เอาผมลงแล้วก็ใส่ต่างหูอันนี้ใส่กางเกงยีนสีออกฟ้าแล้วก็เอาผมลง100%ไม่มีการเห็นต่างใดๆทั้งสิ้นผมก็เลยแบบว่าอ๋อแต่ก็ไม่เป็นไรหรอกก็แบบว่าก็ตามใจแฟนคลับบ้างแฟนคลับเขาชอบยัดเยียดนะเราก็หยวนไปเนาะอะไรอย่างเงี้ยคือในไลฟ์ของเราจะมีคนแซวผมว่าเป็นเมะหรือเป็นเคะก็จะไม่มีทางเป็นดราม่าเด็ดขาดเพราะว่าอนุญาตให้แซวได้แบบว่าเป็นเมะเป็นเคะเป็นอะไรก็ตามใจได้หมดแต่จะไม่เป็นของพวกเธอหรอกโอเคปะคือฉันจะเป็นเมะหรือเป็นเคพวกเธอก็ไม่ได้ฉันไปครอบครองหรอกนะ ตาแดงได้ไงเนี่ยฮัลโหลเมื่อกี้ตาผมไม่แดงเลยเนี่ยทุกคนตาผมแดงแล้วเนี่ยใช่อยากขยี้ไม่ขยี้แล้วครับ ไหนใครอยากถามเรื่องเหล็กตอนนี้ผมได้ชี้แจงเรื่องเสื้อสีชมพูเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะก็คงไม่มีใครเขาเรียกว่าไม่มีใครตั้งข้อสงสัยอะไรในตัวผมอีกแล้วใช่ไหมเด็กๆกลับหมดหรือยังเอาจริงๆผมไม่รู้อะเชื่อไอ้มิทันอะถ่ายรูปใกล้ใครนะอ๋อโอเคเอาตรงๆนะคือผมสามารถชี้แจงได้ทุกอย่างที่ทุกคนถามเนี่ยผมตอบได้หมดแหละเนาะดูอยากรู้กันเนาะเรื่องชาวบ้านที่ชอบเราเล่นไม่เล่าได้ก็คือว่ามันไม่ได้มีอะไรครับทุกคนคือบล็อกกิ้งอ่ะมันก็แบบว่าไม่ได้มีการฟิกใดๆนะเอาง่ายๆไม่มีบล็อกกิ้งเนาะทุกอย่างเกิดขึ้นหน้างานเท่านั้นไม่มีบล็อกกิ้งโอเคไหมไม่มีการเซตว่าพี่วิวไปแล้วหรอทำไมไม่อยู่กับผมก่อนคือแบบว่าไม่ได้มีอะไรที่ทำให้ทุกคนต้องแบบว้าวโววูเลยนะมันก็แค่แบบว่าเป็นบล็อกกิ้งที่ผมยืนอยู่ตรงนั้นแล้วน้องก็ยืนอยู่ตรงนั้นและจังหวะหมุนมาป๊อปปี้บอกว่าเดี๋ยวเราจะมีวีฟี่กันผมว่าโอเคก็ฟังแล้วจังหวะช็อตหมุนน่ะคือผมก็ย่อตอนแรกผมจะนั่งบนบันไดด้วยทุกคนรู้ไหมผมจะเล่าให้ทุกคนฟังตอนบล็อกกิ้งอ่ะตอนซ้อมอ่ะผมอ่ะนั่งบนกระไดนะผมนั่งบนบันไดแล้วหันข้างแล้วถ่ายรูปนะรู้ปะเพราะผมปวดเข่าเว้ยทุกคนผมไม่อยากนั่งยองลงไปงอเข่าเยอะๆทุกคนเข้าใจป่ะผมเลยไปนั่งบนบันไดแล้วผมไปนั่งบนบันไดแล้วผมรู้สึกว่าผมอ่ะบังน้องผมไม่อยากบังใครไงผมไม่อยากบังใครผมอยากให้ทุกคนเป็นดาราทุกคนผมก็เลยต้องถอยแต่คือเอาอย่างนี้ตอนผมซ้อมอ่ะผมนั่งแล้วผมรู้สึกว่าผมบังเขาผมบังน้องหลายๆคนไม่ใช่คนเดียวผมบังน้องหลายคนเพราะว่าตรงที่ถ้าทุกคนไปดูตอนเปิดตัวผมยืนอยู่บนบันไดขั้นที่2ขั้นที่3พอที่เราจะต้องถ่ายภาพวีฟี่อ่ะเราถอยมาเราเป็นเจน 1เนาะเราก็ต้องอยู่กลางนิดนึงอยู่แถวหน้าหน่อยแล้วเราตัวเล็กด้วยเดี๋ยวเราต้องมูฟขยับขยายง่ายผมก็เลยถอยหลังปุ๊บแล้วก็ไปนั่งบนกระไดแล้วเรารู้สึกว่าเราบังเขาเนาะแต่พอตอนขึ้นจริงอ่ะพอโชว์จริงอ่ะเราก็ไม่ได้คิดไงว่าเราจะต้องถอยไปอยู่กับใครใกล้ใครแล้วก็ถอยป๊อกลงมาเนี่ยแล้วเราก็แบบถ่ายแล้วเราก็หันไปมองซ้ายมองขวาเราก็เห็นแล้วขวามือเป็นใครอ่ะขวามือผมเป็นใครไปเปิดดูขวามือผมเป็นใครฝั่งซ้ายเป็นน้องพอดขวามือผมเป็นใครตอบใครดูขวามือเป็นใครไม่ได้โลกเลยค่ะขวามือผมเป็นใครไหนไม่ฝั่งหนึ่งเป็นน้องพอชไงอีกฝั่งหนึ่งเป็นใครเนี่ยขวามือเป็นจิมมี่พวกเธอต้องดูคือจิมมี่อ่ะเขาเป็นลูกผูกจิตไงไม่ว่าจะบนเวทีหรือล่างเวทีเขาอยู่ติดผมตลอดจริงๆบนเวทีอ่ะตอนซ้อมตอนแรกผมยืนติดกับจิมมี่ด้วยผมก็หันไปพูดจิมมี่ว่าจิมมี่ไม่ต้องยืนใกล้พี่มากก็ได้นะถ้าจิมมี่ยืนใกล้พี่ตลอดพี่จะดูตัวจิ้วนึงนะจิมมี่ก็หัวเราะแต่ตอนลงจากเวทีอ่ะผมก็อยู่ข้างๆจิมมี่นะ
ทำไมผมยืนข้างจิมมี่ไม่เห็นมีใครแซวผมเลยผมแค่แบบว่าชู2 นิ้วเป๊ะแล้วดันยืนนั่งข้างน้องพอดีเธอก็แซวแล้วตอนแรกผมก็คิดแบบเดิมว่าขอโทษรอบแรกที่ผมถ่ายอ่ะผมก็รู้แล้วผมอยู่ข้างน้องเนาะฟังนี่ตั้งโต๊ะแถลงเลยนะเนี่ยจริงจังบ้างนะผมก็นั่งแล้วผมก็เห็นแล้วว่าน้องอยู่ข้างผมก็แบบว่าในใจคิดแฮชแท็กจะขึ้นไหมวะคงไม่หรอกคนคงไม่สังเกตอะไรเยอะเนาะ30 กว่าคนแล้วประเด็นคือฟังก่อน30 กว่าคนน่ะเขาอาจจะไม่ได้จับจ้องที่เราหรอกข้อแรกข้อ2คือคู่อื่นเขาก็ไม่ได้ยืนกันเป็นคู่เขาก็ยืนกระจัดกระจายกันไปนู่นไปนี่ของเราแค่บังเอิญมายืนข้างกันคงไม่เป็นไรหรอกมั้ง3,000 ลีปวดหัวเลยคือแล้วผมก็แบบว่าแบบคือแบบขอบคุณนะที่แบบจากรูปใหญ่ขนาดเนี้ย30 คนแกก็ซูมกันจนเหลือแค่ข้างนิดนึงอ่ะคือเราก็แบบว่าคือบางทีมันก็มีความบังเอิญบ้างแบบว่าใครจะไปคิดทุกสเต็ปถ่ายไปจะติดขอโทษสาบานคิดแล้วไม่สาบานว่าคิดแล้วว่าจะต้องมีคนแซวแน่สาบานรู้ยอมรับว่ารู้อันนี้นี่ผมพูดแบบว่าตอบนักข่าวทุกท่านผมรู้อยู่แล้วแหละต้องมีคนจับไปจิ้นแน่เลยแต่ผมไม่คิดว่ามันจะรุนแรงขนาดนี้เพราะผมเพิ่งรู้ว่าทุกคนเนี่ยรุนแรงกับผมมากเลยคือก็แค่นั่งข้างกันเนาะเข่าก็ไม่ได้โดนกันนิ้วก็ไม่ได้แตะกันเนาะหัวไหล่ก็ยังไม่เฉียดกันมันแค่แบบยังห่างกันแบบเอาง่ายๆระหว่างไหล่ผมกับไหล่น้องขอโทษยุงบินผ่านได้สบายแมลงวันบินผ่านได้สบายเธอยังจิ้นฉันได้ฉันก็เลยแบบว่าฉันก็ไม่รู้จะทำยังไงเราก็ไม่ใช่คนที่แบบจะไปปฏิเสธขอโทษนะครับขอไม่อยู่ใกล้ได้ไหมครับเดี๋ยวแฮชแท็กขึ้นอันนั้นมันดูแบบเบอร์ไปหน่อยไงเราก็เลยแบบว่าก็แบบว่าก็ถ้าแฟนคลับอยากจะคิดอะไรก็คิดไปแฟนคลับอยากคิดอะไรคิดไปฮะส่วนผมคิดถึงทุกคนก็พอเนาะขอบคุณนะขอบคุณที่ช่วยผลักดันนะแต่ว่าไม่ต้องดันเพลงได้โอ้ยน้ำมูกไหลเลยพูดอะไรก็ไม่ค่อยน่าเชื่อเนาะตอนนี้เรื่องจริงจ้าเนาะเราแค่เอ็นดูมากเลยแฟนคลับแท็กมานะเขาแท็กมาส่วนตัวเลยนะถ้ารูปนี้มีอะไรพี่ปาร์คช่วยกดแบบช่วยเป็นการบอกกล่าวในการกดเฟซได้ไหมผมไม่กด อย่าเล่นกับเชื่อใจปาร์คครับเพราะว่าเชื่อใจปาร์คนี่ของจริงครับจมูกแดงเหรอคะก็แบบว่ามันก็นิดนึงแหละไม่เป็นไรหรอกค่ะผมต้องพูดว่าอะไรไปเนี่ยน้องแบมมี่หรอชื่อหนูอะไรบาร์มิหรือแบมมี่ไม่ขอโทษเนาะฉันนั่งข้างคนมาเป็นร้อยแล้วค่ะจะมาพรหมลิขิตอะไรมันก็แค่บังเอิญโลกใบนี้ไม่ให้มีอะไรบังเอิญบ้างเถอะทริปนี้30 กว่าคนจะไม่เคยยืนข้างน้องเลยมั้งไม่ได้หรอกบางทีก็เดินเฉี่ยวเดินชนเดินวุบวับกันไปแค่แฟนๆไม่เห็นแค่นั้นแหละผมว่าผมนั่งหลังตรงดีกว่าอาการมันดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับผมบอกแล้วว่าคนของผมจีบอยู่คนของผมยังจีบอยู่แต่เขายังไม่กำเนิดพวกเธอก็อย่าเพิ่งตีโพยตีพายตีนู่นตีนี่เนาะนิ่งไว้ปักจีบอยู่ยังไม่มารอกันดิถ้าวันหนึ่งไม่ใช่จะเสียใจปะล่ะเจ๊ยาวีนะครับไม่รู้ยังไม่มาหรือเปล่าของแบบนี้ต้องใช้เวลาพวกเธอก็สอนฉันจีบหน่อยดิฉันก็จีบไม่ค่อยเป็นสอนหน่อยดิจีบยังไงผมก็จีบไม่ค่อยเป็นทุกวันนี้ก็มีแต่แฟนคลับให้จีบกันนั่นแหละไม่ชูดแต่ไม่ท้อทำไมคิดแต่ว่าผมไม่ชูดเขาอาจจะไม่ชูดผมก็ได้เปล่าของแบบนี้มันไม่ได้อยู่ที่คนคนเดียวเนาะบางทีเราจะเลือกใครเลือกกันเลือกเราใครเลือกกันไปเลือกกันมาบางทีมันก็ต้องอยู่ที่2 ฝ่ายตกลงกันเนาะชิมิล่าแบบว่านะลองไปถามด้วงดูนะจีบแบบด้วงเหรออุ้ยด้วงเขาก็ตามจีบสุดอยู่แล้วไงผมก็ตามจีบสุดไม่แพ้กันพี่ปาร์คมัมหรือยังพี่ปาร์คมัมแล้วค่ะจีบแบบริวจินเหรอริวจินมันลืมผมละแต่ผมต้องจัดการละเด็กคนนี้เดี๋ยวจีบแข่งหนูยังไม่รู้เลยว่าเป็นใครหนูจะไปจีบแข่งพี่ปาร์คได้ยังไงเชื่อใจเข็มฉีดอะแรงมากเดี๋ยวต้องจีบแบบด้วงบ้างละล่ะเดี๋ยวไปญี่ปุ่นผมไม่ได้ไปเดทนะไปญี่ปุ่นคือผมไม่ได้ไปเฟรนด์ชิพไทม์นะขอโทษญี่ปุ่นเนี่ยคือไปแบบ DMD
อินเจแปนเนาะ DMD คือดูบันดิทุกคนไม่ได้ไปเฟรนชิพไทม์นะจ๊ะขอโทษเนาะอันนะไม่มีเดทเดินทั้งนั้นน่ะถ้าเดทก็เดทกับจิมมี่ได้มาล่ะอยู่กันแต่กับจิมมี่เดินตามเป็นนี่เลยอ่ะเดินตามเป็นนี่เลยอ่ะเขาเรียกว่าไงดีอ่ะแล้วจิมมี่มันรักผมบ้างแหละผมเข้าใจผมก็รักจิมมี่มากนะทริปนี้ยิ่งรักจิมมี่ใหญ่เลยไปไหนก็อยู่ผูกติดกับผมยันขึ้นเครื่องบินอ่ะเอาแล้วมามีผมเตรียมทำคลิปละแก้ตัวมากอะไรแก้ตัวมาอะไรครับมามีเตรียมไปทำข่าวได้เลยลูกชายแบบว่าแถลงข่าวมันที่เรียบร้อยแล้วค่ะจิมมี่ปะอย่าเลยค่ะอันนั้นคือน้องรักผมห้ามนะจ๊ะอ๋อขอหูแมวเหรอจ๊ะได้สิจ๊ะทุกคนรอบนี้ผมขอโทษนะผมไม่ได้ถ่ายวอล์กมาให้ทุกคนเลยอ่ะขอโทษด้วยตอนแรกผมบอกว่าผมจะถ่ายวอล์กมาให้ทุกคนใช่ปะผมไม่ได้ถ่ายวอล์กมาให้ทุกคนเลยผมขอโทษครับอย่าโกรธเลยนะนี่ผมสัญญากับตัวเองว่าอะไรรู้ไหมปีนี้ที่ผมไปญี่ปุ่นมาใช่ปะผมบอกกับตัวเองว่าปีหน้านะเราจะต้องเติบโตให้มากกว่านี้ถ้าเรามีโอกาสได้มากอีกนะเราจะต้องมีแฟนคลับต่างชาติให้มากกว่านี้ที่ได้เป็นไงโกใหม่ผมโกที่เพิ่มเติมแล้วกันที่ผมอยากจะแบบอยากจะทำให้ได้คืออยากให้อินเตอร์แฟนผมอยากมีอินเตอร์แฟนมากขึ้นอยากมีโอกาสได้มาแฟนมีต่างประเทศบ้างจริงๆมันก็เป็นความฝันหนึ่งของผมมาตั้งนานแล้วแหละที่แบบได้มีโอกาสไปผมรู้แล้วผมมีอีกเรื่องนึงที่ผมอยากจะแชร์ให้ทุกคนฟังแล้วผมแบบประทับใจมากผมคิดว่าเรื่องนี้ไม่มีใครรู้มีแค่ผมคนเดียวที่รู้คือผมไปงานแฟนมีรอบนี้ใช่ไหมที่ญี่ปุ่นผมก็แบบว่ารู้อยู่แล้วว่าผมจะได้แต่งหน้ากับใครใช่ไหมผมได้แต่งหน้ากับกาแฟแล้วก็ได้ทำผมกับน้องกล้องซึ่งผมได้ยินมาตั้งแต่แรกแล้วว่าแบบน้องเจน5จะเป็นช่างญี่ปุ่นแต่งทั้งหมดเอาอย่างนี้นะซึ่งเนเจอร์ผมเป็นคนจำคนแม่นเหมือนที่ทุกคนรู้นั่นแหละทุกคนเชื่อไหมวันที่ผมไปแต่งหน้าวันแรกมันจะเป็นวันที่เป็นแฟนไซน์ก่อนเป็นวันที่แบบไปถ่ายรูปกับแฟนๆผมเห็นช่างแต่งหน้าผมจะเล่าให้ทุกคนฟังนะอันนี้เป็นเรื่องที่ผมอยากเล่าเองผมถ้าทุกคนจำไม่ผมว่าหลายคนจำไม่ได้แล้วหลายคนก็ไม่รู้เรื่องนี้เมื่อ2 ปีก่อนผมมีโอกาสได้มาแฟนมิตที่ญี่ปุ่นแล้วผมก็มีช่างแต่งหน้าที่เป็นคนญี่ปุ่นแต่งหน้าให้ปาร์คเขาชื่อมิกิเขาเป็นคนแต่งหน้าให้ปาร์คเมื่อประมาณ2 ปีก่อนตั้งแต่ทีมดีแลนด์นะซึ่งปาร์คจำเขาได้แม่นมากๆอยู่แล้วล่ะถ้าปาร์คเจอเขาอีกปาร์คจะจำเขาได้แน่นอนแต่ล่าสุดที่ผมไปขอโทษนะผมไม่เจอมิกิเอาง่ายมิกิคือช่างแต่งหน้าหลักแล้วเขาก็จะมีผู้ช่วย2 คนเอางี้นะแต่วันที่ผมไปผมเจอผู้ช่วยเขา2 คนเลยโดยที่เขาใส่แมสอยู่แล้วขอโทษนะเขาไม่ได้ทักผมนะตอนนั้นน้องๆเจน1 2 3 4 5ทุกคนยืนกันเยอะมากแต่ผมหันไปมองเห็นว่า2 คนนี้เคยเป็นผู้ช่วยแต่งหน้าให้ปาเมื่อ2 ปีก่อนทุกคนรู้ไหมว่าสิ่งแรกที่ผมทำคือผมทำอะไรผมดีใจมากเว้ยคือผมดีใจแบบดีใจมากๆแล้วผมก็เรียกล่ามที่เป็นล่ามญี่ปุ่นบอกพี่ครับมาหาผมหน่อยผมมีเรื่องให้ช่วยแล้วผมก็เดินออกไปเรียกล่ามจากข้างนอกเลยนะเพื่อเดินเข้ามาหาผู้หญิง2 คนนี้แล้วก็บอกว่าแบบเดินไปไหว้เขาคือผมก็พูดญี่ปุ่นไม่ได้ไงด้วยผมก็ได้แบบคนที่คิดว่าจะพูดภาษาอังกฤษก็แบบเขินเข้าใจป่ะแล้วผมก็บอกกับล่ามว่าช่วยแปลให้ผมหน่อยนะผมจำ2 คนนี้ได้ว่าเคยมาแต่งหน้าให้ปาร์คฝากถามเขาหน่อยว่าเขาจำปาร์คได้ไหมซึ่งเขาก็จำผมได้จริงๆไว้ทุกคนแล้วเขาก็ดีใจมากที่ผมทักเขาซึ่งเขาบอกว่าโอ้ปาร์คดีใจมากเลยนะที่ได้เจอแล้ววันนี้มาเป็นผู้ช่วยใครเขาก็บอกว่าตอนนี้เขาได้แบบว่าเป็นช่างแต่งหน้าหลักแล้วซึ่งผมฟังแล้วผมก็ดีใจมากด้วยใช่ไหมเมื่อ2 ปีที่แล้วเขาจะเป็นผู้ช่วยช่างแต่งหน้าหลักแต่ปัจจุบันตอนนี้เขาเป็นช่างแต่งหน้าที่เป็นเมนแล้วผมก็แบบว่าดีใจผมก็ได้แต่แบบบอกกับล่ามให้แปลผมเลยผมดีใจมากเลยนะที่แบบตอนนี้เขาแบบเติบโตขึ้นมาเยอะมากๆเลยอะไรเงี้ยแล้วผมก็จำเขาได้จริงๆแล้วผมก็บอกว่าผมอยากจะฝากความคิดถึงมิกิคือผมจำชื่อของช่างแต่งหน้าผมได้เมื่อ2 ปีก่อนว่าเขาชื่อมิกิแล้วผมก็ฝากบอกเขาว่าช่วยไปบอกมิกิด้วยนะว่าแบบผมคิดถึงวันนี้ผมมีโอกาสได้มาญี่ปุ่นตอนแรกคิดว่าจะมีโอกาสได้เจอเขาแต่ผมไม่ได้เดมไปนะหมายถึงว่าผมไม่ได้แบบคุยอะไรกับเขาเลยตั้งแต่แบบจบเขาเรียกอะไรตั้งแต่แต่งหน้าจบเมื่อ2 ปีก่อนคือตอนนั้นช่างแต่งหน้าคนนี้เขาทำให้ผมประทับใจแล้วกันเอางี้ทุกคนเขาดูแลผมดีมากๆผมก็เลยรู้สึกว่าผม appreciate กับสิ่งที่เขาทำให้ผมอะไรเงี้ยซึ่งพอมารอบนี้ผมก็ไม่ได้เจอเขาใช่ไหมเสร็จปุ๊บผมก็มีเวลาคุยกับ2 คนนี้แค่แป๊บเดียวจริงๆ
ผมก็แบบต้องไปแต่งหน้าพอไปแต่งหน้าเสร็จทุกคนผมก็ไปเจอสไตลิสต์อีกแล้วหนึ่งในสไตลิสต์คือสไตลิสต์ที่เคยเปลี่ยนชุดให้ป๊าเมื่อ2 ปีก่อนเช่นกันแล้วเขาก็ได้มีโอกาสไปถ่ายคลิปกับป๊อปปี้เมื่อ2 ปีก่อนว่าอะไรหล่อมากๆป๊อปปี้เคยลงคลิปเมื่อ2 ปีก่อนกับสไตลิสต์ญี่ปุ่นแล้วเขาก็อยู่ตรงนั้นด้วยผมก็แบบทักเขาแบบแต่เขาก็จำปักได้นะแต่เขาไม่ได้คุยกันเยอะคือเราแค่เรารู้สึกว่าแบบเราดีใจจังที่เราได้กลับมาเจอเขาอีกในแบบ2 ปีที่ผ่านมาอะไรเงี้ยแล้วเชื่อไหมจนวันโชว์ผมโชว์เสร็จอะทุกคนแม่งเหนื่อยหมดแล้วแหละก็คือจะต้องรีบไปเปลี่ยนเสื้อเปลี่ยนชุดกับสไตลิสต์วันจบงานผมก็เห็นแล้วแหละว่าห้องของเจน1จะอยู่ชั้น2ห้องของเจน5จะอยู่ชั้น1เสร็จงานปุ๊บผมรีบวิ่งกลับไปที่ห้องของเจน5เพื่อไปหาช่างแต่งหน้า2 คนนี้คือผมอะไม่รู้ว่าตอนนั้นผมคิดอะไรนะแต่ผมแค่แบบรีบวิ่งกลับไปเพื่อที่จะกลัวว่าเขากลับก่อนแล้วผมก็พาล่ามผู้หญิงไปด้วยคนหนึ่งต้องบอกว่าช่วยบอกเขาว่าถ่ายรูปกับป๊าหน่อยได้ไหมแบบถ่ายรูปรวมกันหน่อยได้ไหมซึ่งเขาก็คงงงคือผมอะตอนแรกผมเข้าไปเองแล้วผมพูดว่าแบบว่าผมทำเป็นรูปอย่างเงี้ยทุกคนแบบถ่ายรูปกันผมก็เรียกทุกคนแบบทุกคนมาถ่ายรูปกันแล้วคือจังหวะนั้นนะเขาอาจจะยังไม่เข้าใจว่าผมขอเขาถ่ายรูปเข้าใจไหมแล้วผมก็แบบไม่รู้ว่าเขาเข้าใจไหมผมก็จะรีบหันออกไปเรียกล่ามให้มาช่วยแปลหน่อยผมก็วิ่งออกไปแล้วเขาก็แบบตกอกตกใจอ่ะเหมือนเขาไม่เข้าใจว่าผมสื่ออะไรอ่ะแล้วเขาก็ตกใจแล้วผมก็เรียกล่ามพี่มาช่วยป๊าหน่อยครับบอกเขาให้หน่อยว่าป๊าอยากถ่ายรูปด้วยเขาก็ดีใจแล้วก็ถอดแมสถ่ายรูปกับป๊าแล้วป๊าก็พูดกับเขาว่าแบบผมอยากถ่ายรูปกับทุกคนแล้วก็แบบฝากแท็กผมมาด้วยนะแล้วก็ฝากส่งรูปเนี้ยให้กับมิกิด้วยแล้วก็ฝากเซฮายมิกิด้วยว่าคิดถึงอะไรเงี้ยซึ่งมันเป็นแบบผมไม่รู้นะแต่ผมรู้สึกผมมีความสุขมากเลยผมรู้สึกแบบเราไม่รู้ทำไมถึงทำแบบนั้นแต่เราแค่รู้สึกดีใจที่แบบว่าต่อให้เขาจะเป็นใครก็ตามแต่ถ้าผมจำเขาได้ผมจะรู้สึกแฮปปี้มากๆแล้วคนญี่ปุ่นมิกิเขาก็พี่นุ้ยขอบคุณครับแล้วมิกิเขาก็แท็กมาหาปาร์คหมายถึงว่าน้องช่างแต่งหน้า2 คนนั้นเขาก็ส่งรูปเนี้ยที่ถ่ายกับปาร์คให้มิกิแล้วมิกิเขาก็แท็กปาร์คมาที่ปาร์คลงโพสต์รีโพสต์ไปเมื่อประมาณ2 วันก่อนแล้วเหมือนเขาก็พิมพ์มาประมาณว่าขอบคุณนะที่แบบว่าจำเขาได้อะไรอย่างเงี้ยซึ่งจริงๆก็ดีใจหมายถึงว่าอยากแชร์ทุกคนฟังมันไม่ใช่เรื่องน่ารักของผมหรอกแต่ผมแค่แบบอยากเล่าให้ฟังในโมเมนต์บางโมเมนต์ที่เรารู้สึกแบบคนเรามันไม่เจอกัน2 ปีแต่ทุกคนต้องนึกภาพออกนะคนบางคนมันจะมีความประทับใจกับเราเหมือนเป็น first impression ที่ดีกับเราเขาน่ารักกับเรามันมีเหตุผลที่ทำให้ผมจำเขาได้นึกภาพออกไหมถึงแม้วันนี้ผมจะไม่ได้เจอเขาแต่ผมก็ยังได้เจอทีมงานเขาที่คอยดูแลผมเมื่อ2 ปีก่อนแล้ววันนี้เราก็เห็นว่าเขาเติบโตขึ้นมาอะไรเงี้ยเราก็ยังรู้สึกแบบดีใจแทนถึงแม้เราจะยังเติบโตตามไม่ทันเขาอะไรเงี้ยจริงๆถ้าผมสื่อสารกับเขาได้มากกว่านี้ผมอยากจะคุยกับเขาเยอะเลยแต่ผมแค่สื่อสารกับเขาไม่ได้แต่ก็แค่รู้สึกดีใจว่าอย่างน้อยเขาก็ยังไม่ลืมเราแล้วผมเชื่อว่าเขาก็คงดีใจเช่นกันที่ผมไม่ลืมเขาอะไรเงี้ยน้องอิงสวัสดีค่ะใช่ผมแค่อยากเล่าให้ทุกคนฟังว่ามันเป็นโมเมนต์ที่แบบน่ารักมากๆเลยใช่ครับลาล่าส่งอะไรให้พี่ป๊าขอบคุณครับโอ้น้องหมิวขอบคุณค่ะไม่เห็นมาวิ่งเล่นกับพี่ป๊าเลยแล้วมีเรื่องผมน่าจะสบายผมไม่รู้ว่าผมไม่สบายหรือเปล่าแต่ว่าผมนอนน้อยแต่เมื่อคืนผมนอนไปประมาณ10 ชั่วโมงได้นะNK พี่ว่าจำหนูได้นะในบ้านดำบิ๊กเปาน้องเยมน้องชีEMDพี่ป๊าเห็นแล้วมามิ้งขอบคุณครับใครมาช้าไม่ฟังทันไม่ทันฟังเรื่องเล่าอย่าเสียใจนะพี่ป๊าก็จำได้เกือบแต่เมื่อวานผมกินน้องนัทเมื่อวานผมกินพาราไปเม็ดหนึ่งตอนกลับมาผมปวดหัวนิดนึงใช่แต่ตอนนี้โอเคแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องไปเป็นพิธีกรให้เติ้ลเฟิร์สวันกับฟุตทอเรียแก้แพ้เหรอตอนนี้ผมแพ้ทุกคนเลยครับพี่นุ้ยแฟนๆเขารังแกผมสงสัยต้องหาหมอเนาะมันไม่ใช่หมอคือชีวิตผมหามาทุกหมอแล้วตอนเนี้ยคือถ้าผมจะหาหมอฟันอีกครั้งหนึ่งผมก็ต้องทำวีเนียร์แล้วล่ะฮ่าอย่าแซวเนาะพี่จอยผมดักหมดผู้ผมอ่านใจแฟนคลับขาดหมดผมรู้หมดว่าแฟนคลับคิดอะไรเนาะรูปนั้นมันแตกแตนอะไรเราแค่นั่งข้างกันไงมันไม่ได้ทำอะไรเนาะมันไม่ได้แบบตั้งใจถ่ายรูปคู่ถ้าวันนึงตั้งใจถ่ายรูปแบบ
เกาะคอหรือตัวชนกันนิดนึงเราค่อยกรี๊ดเนาะอันนี้มันแค่แบบว่าอยู่บนเวทีร่วมกัน30กว่าคนฉันจิ้นกับคนหลังก็ได้ฉันจิ้นกับจิมมี่ก็ได้ฉันจิ้มกับตากล้องก็ได้หมายถึงแบบว่ามันนะเข้าใจปะพวกเธออะ Eagle Eye เข้าใจปะมันมีมูลเข้าใจแต่เธอต้องมีมูลด้วยก่อนเธอจะมีมูลเธอต้องมีมูลก่อนนะยังไม่ทันมีมูลเลยเธอจะมีมูลได้ไงเข้าใจปะให้มันมีเดี๋ยวนะให้มันมีมูลก่อนแล้วค่อยมีมวลคือมูลข่าวสารเข้าใจไหมแล้วค่อยมีมวลคือนี่มวลมาก่อนมูลไม่ได้โหโคตรเก่งอะคิดได้ไงวะปาร์คอันนี้ค่อยๆพูดแล้วพอดีไปอยู่ญี่ปุ่นมา6วันไงมันก็แบบว่าอาจจะพูดไทยไม่ค่อยถนัดก็จะมีกุกกักบ้างโอเคเนาะคนนี้ชื่อว่าอะไรวัตชิวะปาเดสไดซึกิอย่างเงี้ยมันคือแบบก็พูดไทยมันก็ได้นิดนึงเนี่ยสรุปจบไลฟ์นี้ญี่ปุ่นสนุกมากมีความสุขผมได้กินเนื้อกระทะร้อนผมได้กินราเมงผมได้กินโคโค่ผมได้ทำในสิ่งที่ผมอยากทำทั้งหมดเสียงเดียวคือไม่ได้ช้อปปิ้งแค่นั้นแหละช้อปปิ้งน้อยมากไอดีมาช้านะวันนี้แต่ก็ไม่เป็นไรเราก็ประหยัดเงินทริปนี้ผมก็ได้เขาไดซึกิผมไดซึกิคือการบอกรักใช่ป่ะบอกชอบแฟนๆไงไดซึกิใช่ป่ะนะผมถูกป่ะก็เรียนรู้ไงแล้วก็ได้อีกคำหนึ่งคืออะไรนะที่ผมพูดบนเวทีผมพูดอะไรนะลืมแต่แปลว่าอะไรอะลืมแล้วอะพี่บ้ามีความสุขมากทุกคนไม่ต้องห่วงทุกคนวันที่27เนี้ยงานพบเธอปั๊มไม่ได้ไปนะผมเสียใจมากผมติดอีกงานนึงอ่ะใช่ใครไปเชียร์พบเธอฝากกรี๊ดให้เด็กๆพบเธอด้วยนะผมเห็นคลิปเจโอ้โหทำผมน้ำตาคอผมแบบว่าทำไมเจมันน่ารักจังวะมันแบบว่ามันน่ารักจังวะแล้วช่วงนี้ผมก็ยิ่งเซนซิทีฟอยู่ด้วยอ่ะลาลาอ๋อเจแปนิสแฟนI can remember you นะครับ Thank you for support มีนะครับทุกคนรู้ไหมผมไปญี่ปุ่นใช่ไหมมีแฟนคลับญี่ปุ่นคนนึงชื่อว่าลาล่าแท็กผมมาแล้วเขาเป็นคนญี่ปุ่นแล้วเขาเป็นเมนผมด้วยโหมีต้อง1 คนจาก1,000 กว่าคนนะเนี่ยเก่งเปล่าดีใจมากแต่เจน่ารักจริงนะพับดาวผมแบบทำไมคนเรามันจะน่ารักได้ขนาดนี้วะผมรู้สึกว่าผมเห็นถึงความตั้งใจของน้องมากซัพพอร์ตผมซัพพอร์ตพบเธอมากๆเลยฝากทุกคนซัพพอร์ตพบเธอด้วยนะครับด้วงกับเธอด้วยมันเป็นจริงมันมีภาพหลายๆอย่างนะที่ทำให้รู้สึกจริงๆดูบันดีมันรักกันมากนะแบบว่าถึงแม้บางทีเจเนอเรชันมันอาจจะต่างกันนะแต่ว่าสุดท้ายแล้วมันคือพี่น้องกันมันคือพี่น้องร่วมค่ายที่แบบพร้อมที่จะซัพพอร์ตกันจริงๆเพราะผมเคยพูดกับทุกคนคำหนึ่งใช่ไหมว่าเราไม่มีวันรู้เลยว่าวันนี้มันจะเป็นไทมิ่งของใครใช่ปะแต่สิ่งที่เรารู้ว่าแต่สิ่งที่ทุกคนควรรู้คือนะวันนี้ถ้าเรามีโอกาสที่จะได้ซัพพอร์ตพี่ๆน้องๆของเราเราทำให้เต็มที่เว้ยเพราะเมื่อวันหนึ่งมันเป็นวันของเราทุกคนจะหันมาซัพพอร์ตเราโดยที่ไม่ต้องมีข้อสงสัยเลยทุกคนก็จะว่าผมจะบอกทุกคนนะว่าทุกคนไม่ต้องแปลกใจหรอกที่เห็นพี่ๆน้องๆคอยซัพพอร์ตกันแบบนี้มันควรจะเป็นแบบนี้อยู่แล้วทุกคนนึกภาพออกไหมซึ่งผมก็มองว่าจริงๆทุกค่ายเขาก็เป็นแบบนี้แหละเพราะแบบว่าอยากดูซีรีส์ผมแล้วผมก็อยากมีเหมือนกันนะแต่ว่าก็ยังเลยผมจะมีซีรีส์ไหมผมก็ยังไม่รู้เลยต้องรอไลน์อัพก่อนนะก็ผมยังไม่มีคู่เลยผมจะไปมีซีรีส์ได้ไงผมก็จะเป็นแบบว่าแขกรับเชิญอีกเหมือนเดิมเปล่าไม่รู้รอดูก่อนนะใช่จีบติดตอนไหนโอ้ยยากนะทุกคนมันต้องใช้เวลากว่าทุกคนจะค้นพบผมยังใช้เวลาตั้งนานกว่าจะเจอผมทุกคนคิดว่าการที่ผมจะเจอใครสักคนหนึ่งมันก็ไม่ง่ายนะมันยากอันนี้ผมพูดจริงมันยากทุกอย่างที่ผมทำผมจะบอกทุกคนให้นะอะไรอย่างเงี้ยสิ่งที่ผมจะบอกทุกคนแต่ละอย่างที่ผมได้มาไม่ว่าจะเป็นพาร์ทการทำงานหรือว่าทุกเรื่องสำหรับปาไม่มีคำว่าง่ายปาต้องพยายามมากมาตลอดทุกคนเชื่อผมเถอะ
ว่าสิ่งที่ผมทำอ่ะผมรู้ว่าทุกคนคิดอะไรหมดอ่ะแต่ว่าผมก็พยายามมากอยากจะบอกทุกคนว่าผมไม่เคยยอมแพ้ในความตั้งใจของผมเลยสักวันเดียวยิ่งช่วงเนี้ยผมแบบว่าเอาจริงผมก็มีหลายเรื่องที่อยู่ในใจแต่ไม่สามารถพูดได้ทุกคนจะปะแต่อยากให้รู้นะว่าผมอ่ะสู้สุดพลังอยู่แล้วอ่ะใช่สู้มากๆด้วยแล้วก็แบบแล้วผมก็เห็นความรักที่ทุกคนแบบส่งมาถึงผมเยอะมากๆเช่นกันผมจะแชร์ให้ทุกคนฟังนะผมไปญี่ปุ่นมาใช่ปะตั้งแต่ผมลงรูปตัวเองมาผมไม่เคยมีใครกดไลค์รูปผมถึง30,000อ่ะทุกคนเชื่อผมปะในอจรูปที่ผมไปถึงญี่ปุ่นวันแรกอะที่ผมใส่หมวกอะรูปนั้นนะคือรูปที่มีคนกดไลค์เยอะที่สุดในชีวิตของผมแล้วความหมายคือที่เป็นผมคนเดียวนะอันนั้นนะคือ30,000ไลค์อะผมงงมากแบบว่าใครมาไลค์ผมเยอะแยะจังผมถึง10,000ก็เก่งมากแล้วนะอันนี้พูดจริงเนี่ยแล้วผมก็แบบมาย้อนดูมันถึง30,000ได้ไงวะรูปมันก็แบบว่าไม่เห็นจะมีอะไรขนาดนั้นเลยนะคิดอย่างนี้จริงๆแบบ30,000ได้ไงวะคือทุกคนต้องเข้าใจนะผมอะเห็นพี่ๆน้องๆในบ้านผมอะทุกคนอะในค่ายอะคนกดไลค์4-5 หมื่นเป็นแสนเป็นอะไรอย่างเงี้ยเยอะมากอะเป็นเรื่องปกติอะหรือแบบหลายๆหมื่นอะมันก็มีหลักพันแหละเอาหมายถึงว่าเราเข้าใจนะทุกๆคนก็มีหลักพันเป็นเรื่องปกติใช่ไหมแต่ผมไม่เคยถึง10,000ไงทุกคนหมายถึงมันเคยถึง10,000แต่ว่านานมากแล้วอะทุกคนเข้าใจปะแต่วันนี้มันดันมาของผมถึง30,000อย่างเงี้ยมันโดด10,000มันก็ช็อกแล้วนะตอนถึง20,000ผมก็คิดแล้วใครซื้อบูธโพสให้ผมหรือเปล่าก็ไม่น่านะแล้วอยู่ดีก็ขึ้นเป็น30,000เป๊ะเลยผมแบบว่าคือทุกคนจะมันตื่นเต้นอะหมายถึงว่ามันดีใจอะเพราะว่าคนมันไม่เคยไงพอคนมันไม่เคยมันก็ไม่อยากจะเชื่อว่ามันจะมีไงแล้วก็แบบยอดคนติดตามอะผมไปทริปญี่ปุ่นทริปเนี้ยคนตามผมเพิ่มขึ้นมาประมาณ10,000อะซึ่งแบบว่าผมเพิ่งดีใจกับตัวเองว่ายอดฟอลผมถึง250,000แล้วนะทุกคนตอนนี้คือแบบ253,000แล้วอะเพิ่งแบบผ่านไป2 วันใช่ป่ะที่บอกว่าขอบคุณทุกคนมากนะครับที่พาผมมาถึง250,000แล้วแต่ที่มัน253แล้วอะผมก็รู้สึกแบบเป็นแบบว่ามีความสุขแบบสุดพลังเลยอะเข้าใจปะมันเหมือนเป็นช่วงเวลาที่ผมแบบว่ามีความสุขแบบว่า ไม่รู้นะหมายถึงว่าในพาร์ทการทำงานของผมอะมันชัดมากเลยที่แบบว่าผมอะเห็นคนพูดกับผมตลอดนะว่าทำไมผมถึง appreciate กับการที่ผมมีแฟนคลับขนาดนี้เอาจริงวันนี้มันมีเรื่องหนึ่งแล้วที่ทำให้ผมรู้สึกไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ว่าแค่อยากจะเล่าให้ฟังแต่ผมไม่ได้เสียใจนะถ้าจะมีคนพูดกับผมว่าผมเนี่ยตั้งใจตกแฟนคลับซะเหลือเกินหรือผมเนี่ยพยายามทำให้ทุกคนรักเพื่อที่จะให้เขาอะอยู่กับผมไปนานๆผมขอพูดตรงนี้เลยว่าผมตั้งใจทำอยู่แล้วผมอะตั้งใจทำให้ทุกคนรู้จักผมตั้งใจทำให้ทุกคนรักผมอยากจะรู้จักทุกคนมากๆผมพร้อมที่จะทำทุกอย่างให้แบบทุกคนหลงรักในตัวผมเว้ยผมกล้าพูดแบบเนี้ยความหมายคือ แต่ผมก็กล้าพูดว่ามันคือเรื่องจริงนะผมก็คำพูดเขาอาจจะไม่ใช่คำพูดที่น่ารักก็ได้ แต่สิ่งที่ผมจะพูดให้ทุกคนฟังคือผมตั้งใจ และผมพยายามมากกว่าที่คุณมาพูดคำนี้กับผมอีกด้วยซ้ำคุณอาจจะพูดว่าผมกำลังตั้งใจทำให้คนอื่นรักแต่ผมกล้าพูดกับคุณมากกว่าเลยว่าผมพยายามมากกว่าที่คุณพูดอีกกว่าผมจะมีวันนี้ได้ ผมพูดแบบนี้เลยว่าผมกล้าคิดแบบนี้คือผมไม่ได้พูดนะแต่ผมคิดแล้วผมก็อยากจะบอกทุกคนว่าผมพยายามมากกว่าที่พวกเขามาพูดอีกเป็น100 เท่ากว่าผมจะได้แฟนคลับแต่ละคนมากว่าจะมีคนคนนึงมาตกหลุมรักผมได้มันยากมากๆนะเว้ยทุกคนผมพูดจริงๆผมถึงบอกว่าผมไม่เห็นอายเลยว่าถ้ามีคนมาพูดว่าดูต้องพยายามซะเหลือเกินกว่าจะได้ใครแต่ละคนมาใช่ดิผมไม่ได้มีโอกาสผมไม่ได้แบบหล่อหรือมีความสามารถเท่าคนอื่นแต่ผมเป็นผมแบบเนี้ยแต่ผมแค่รู้สึกว่าแต่ละคนนะหมายถึงว่าแต่ละคนที่ผมได้เข้ามาอยู่ในด้อมหรือเข้ามาอยู่ในชีวิตผมอะผมรู้สึกว่าคนต่างๆเหล่านี้มีค่ามากกว่าการที่ผมตกใครก็ไม่รู้มั่วซั่วเข้ามาเพราะผมรู้สึกว่าแต่ละคนที่รักผมอะเขารักที่ผมเป็นผมจริงๆไงเขารู้ทุกอย่างว่าผมพยายามมากแค่ไหนไงเขารู้ไงว่ากว่าผมจะแบบมีเขาได้ในแต่ละคนอะมันไม่ง่ายเลยนะเว้ยทุกคนอันนี้ผมพูดจริง
ถ้าผมมีซีรีส์หรือผมได้เป็นแบบตัวหลักหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็อีกเรื่องทุกคนจะมาแต่หมายถึงว่าเราแค่จะว่าเราเป็นแบบนี้มาตั้งนานแล้วผมก่อนที่เขาจะมาพูดอะไรแบบเนี้ยผมเป็นแบบนี้มาตั้งแต่ผมเข้าวงการอ่ะเอาทุกคนเข้าใจปะผมก็เป็นแบบนี้มาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วอ่ะผมก็รู้สึกว่าแบบเขาจะพูดอะไรมันก็ไม่ได้ผมก็ไม่ได้รู้สึกอะไรอยู่ดีเพราะผมก็ยอมรับความจริงว่าผมพยายามนะผมตั้งใจทำให้ทุกคนรักผมแต่ผมก็รู้สึกว่าผมก็ตั้งใจรักษาทุกคนไว้นะผมไม่ได้รู้สึกว่าผมตกคนเข้ามาเพื่อทิ้งๆคว้างๆอ่ะผมไม่ได้ว่าผมไม่ใช่คนแบบนั้นอ่ะสิ่งต่างๆที่ผมทำให้แฟนคลับผมได้ตั้งแต่ไหนแต่ไรจนถึงตอนเนี้ยผมก็คิดว่าบางอย่างอ่ะมันก็อาจจะแบบ ผมคิดว่าผมก็ยังทำมันเต็มที่เสมอมานะมันอาจจะแบบมีขาดตกบกพร่องไปบ้างแต่ผมก็อยากให้เขาให้ทุกคนรู้ว่าผมก็ยังพยายามตลอดนะเพราะว่าถ้าผมไม่ได้เป็นแบบนี้จริงๆอ่ะแฟนคลับหลายๆคนเขาน่าจะไม่ได้อยู่กับผมแล้วอ่ะอันนี้ผมพูดจริงๆมันแบบเราก็รู้สึกว่าวันนี้มันก็อาจจะเป็นเครื่องพิสูจน์อย่างหนึ่งว่าผมก็ได้ทำในสิ่งที่ผมแบบตั้งใจแล้วก็แบบได้รู้สึกว่ามันมีนะเว้ยคนที่เขารักเราจริงๆโดยที่เราเป็นแบบเนี้ยรักทุกคนเหมือนกันครับไม่ร้องแค่ตาแดงโอ๊ยตาหายแดงแล้วไงโอ้ฮ่าน่าจะลงไลฟ์อีกประมาณ1 ชั่วโมงได้ไหมจริงๆผมขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะไม่ว่าจากพี่ๆน้องๆด้อมไหนก็ตามขอบคุณแบบว่าจากใจสุดๆอันนี้พูดจริงๆนะมีในนี้มีทั้งคนรักผมมากๆแล้วก็ห่วงผมมากๆผมรู้จริงหลายๆคนน่ะรักไม่พอนะห่วงด้วยห่วงผมมากแบบผมสัมผัสได้อ่ะจริงๆมันมากกว่าคำว่ารักไปแล้วอ่ะมันกลายเป็นว่าเป็นห่วงแล้วอ่ะกลัวผมจะเป็นเจ็บแบบนั้นเจ็บแบบนี้อะไรเงี้ยจริงผมตั้งใจมากๆขอบคุณทุกคนมากๆนะที่มาวิ่งเล่นเดี๋ยวนี้บ้านดำผมเนี่ยรีโพสต์ถึง1,000แล้วนะเก่งปะล่ะพี่ฝนขอบคุณครับห้ามร้องไห้คนที่ดูไลฟ์ผมอยู่ห้ามร้องไห้นี่ลูกสาวบอกว่าหยุดเหล้าก่อนดื่มน้ำมะพร้าวก่อนนะผมกลับมาถึงไทยแล้วครับใช่แต่ว่ายอมรับว่าวันที่กลับมาเมื่อวานก็มีรู้สึกเหงานะรู้สึกนอยๆอ่ะรู้สึกแบบยังไม่อยากกลับอันนี้พูดจริงๆนะคือคิดถึงไทยไหมมันคิดถึงอยู่แล้วเว้ยทุกคนแต่แบบจริงๆมันก็มีคนเลื่อนตั๋วนะเลื่อนตั๋วแบบอยู่ต่ออีกคืนนึงอะไรเงี้ยแต่ผมแบบกลับดีกว่าหมายถึงว่าคือมันก็มีความสุขอยู่นั่นแหละแต่แบบส่วนใหญ่เขากลับเมื่อวานกันไงผมก็เลยแบบกลับก็ได้แต่ใจจริงลึกๆก็อยากอยู่ต่อเพราะว่ามันก็แค่ช่วงเวลาหนึ่งอ่ะทุกคนเนาะที่เราจะแบบได้ใช้เวลา6-7 วันนั้นที่6-7 วันนั้นที่เราจะได้ใช้เวลากับเพื่อนๆไงแต่แบบว่าหนึ่งในนั้นคือริวจินใช่แต่ก็มีคิดถึงครับมีคิดถึงแบบโมเมนต์ผมไม่ค่อยชอบแยกจากใครอ่ะเวลาที่แบบเราไปทริปต่างจังหวัดกับเพื่อนๆใช่ไหมแล้วเรามีความสุขมากๆเวลาถึงวันกลับเราจะรู้สึกเหงารู้สึกแบบเคว้งนึกออกไหมหมายถึงผมไม่รู้คนอื่นเป็นไหมแต่ผมว่าผมคิดถึงอ่ะใช่โอ้แล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งที่ผมประทับใจมากพี่เห็นชื่อหนูน้องใบเฟิร์นใช่ปะเมื่อวานอ่ะเป็นวันที่ผมก็แปลกใจมากๆเหมือนกันนะตอนที่ผมอยู่สนามบินใช่ปะผมก็ยืนอยู่กับดูมันดิหลายคนมากเลยแล้วผมก็แบบเห็นน้องผู้หญิงคนหนึ่งเดินเข้ามาถามผมไม่รู้ด้วยว่าเป็นแฟนคลับผมเอางี้ทั้งด้อมอ่ะอยู่กันเกือบหมดแต่น้องเขาเลือกที่จะเดินมาหาผมแล้วก็พูดว่าพี่ปาร์ค คือน้องอะพูดประมาณว่าน้องอะติดตามผมแต่น้องไม่เคยเจอผมตัวจริงเลยซึ่งผมเห็นหน้าน้องแล้วผมไม่คุ้นนะผมไม่คุ้นหน้าน้องเลยเอางี้คือผมไม่เคยเจอน้องแล้วกันผมก็แบบคิดในใจตอนแรกว่าเป็นแฟนคลับผมเหรอทำไมน้องแบบคือตอนนั้นเอายอมรับตรงๆว่าห่วงน้องเพราะว่าถ้าน้องเดินเข้ามาคุยกับผมอะผมไม่รู้ว่า AR เขาจะอนุญาตให้เข้ามาคุยได้ไหมทุกคนเข้าใจปะคือตอนนั้นมันอยู่กับแค่ศิลปินแต่ด้วยความที่น้องเขาคงแบบอยากจะเข้ามาทักแล้วน้องอาจจะคิดว่าปาร์กใจดีแหละที่จะแบบว่าถ้าเห็นว่าเป็นแฟนคลับปาร์กอะปาร์กจะทักแต่อาจจะทักในรูปแบบที่ว่าเซฟน้องด้วยจะไม่ได้แบบเดินเข้าไปคุยจะแบบเห็นแล้วอาจจะยิ้มให้รู้ว่าโอเคพี่ปาร์กเห็นหนูนะแต่ภาพเมื่อวานคือผมอะไม่รู้ว่าน้องเป็นแฟนคลับผม
เอางี้นะแล้วผมก็แบบเห็นน้องเข้ามาทักมาคุยผมก็แบบตกใจนิดนึงแหละว่าแบบกลัวว่าน้องอาจจะโดน AR บอกว่าเอ้ยไม่สามารถเข้ามาคุยได้นะคะอะไรอย่างเงี้ยคือมันก็เป็นกฎกติกาใช่ไหมทุกคนแล้วผมก็เห็นน้องเข้ามาคุยแล้วน้องบอกน้องตามผมอยู่แล้วก็แบบเป็นแฟนคลับผมก็แบบคือในหัวผมมีแต่ question mark อะดูเข้าใจปะเพราะผมไม่เคยเจอน้องไงแล้วสุดท้ายก็คือน้องเป็นเมนผมที่เกิดจากการดูไลฟ์ของเราทุกคนเข้าใจปะมันเลยทำให้ผมรู้สึกว่าแบบผมใจฟูมากเลยนะหมายถึงผมดีใจมากเลยที่แบบขอบคุณหนูมากๆเลยนะที่แบบเข้ามาทางพี่ปาเนี่ยน้องคือคนเนี้ยแบบเนี่ยน้องขอบคุณที่พี่จำหนูได้นะคะตอนแรกหนูก็ไม่กล้าคือพี่ดีใจนะที่หนูแบบหมายถึงว่าคือพี่ปาแค่กลัวว่าณตอนนั้นอาจจะกลัวเฉยๆว่ากลัวหนูจะถูกตำหนิหรือเปล่าหรือว่ามันอาจจะเป็นเขาอาจจะมองว่าขอโทษนะเขาอาจจะมองว่าหนูเป็นสารแสงแต่พี่ปากรู้ว่าหนูไม่ได้เป็นหรอกแต่หมายถึงว่าแต่เราแค่ตกใจว่าทำไมน้องถึงเลือกทักเราทั้งที่น้องน่าจะเป็นเมนคนอื่นมากกว่าผมไงทุกคนเข้าใจผมไหมผมไม่รู้ผมก็ไม่ได้แบบคิดว่าเราจะมีแฟนคลับแบบบังเอิญทุกคนเข้าใจไหมแล้วแบบพอผมเจอผมก็แบบ question mark ไปแป๊บหนึ่งตอนนั่งเครื่องกลับมาผมก็มีคิดนะแบบคิดว่าใครนะจนน้องมาบอกว่าน้องเหมือนน้องก็แท็กในแฮชแท็กเชื่อใจปาร์คเลยผมก็เลยรู้สึกว่าโอ้ my god ขนาดอยู่ญี่ปุ่นเรายังมาเจอกันได้เลยอะไรอย่างเงี้ยพี่เลคิดถึงจังเลยครับโอ้ยโดนตกจากไลฟ์หรอครับขอบคุณมากเลยใช่ผมก็ดีใจคือผมเป็นคนแบบนี้อยู่แล้วทุกคนเอาจริงผมดีใจที่มีคนรักผมมากขึ้นผมดีใจที่มีคนรู้จักผม อืม จริงๆผมเล่าให้ทุกคนฟังคือผมรู้สึกแบบนั้นจริงๆนะอืมค่ะโดนตกได้ไง หนูก็อยู่กับพี่ป้าตั้งนานแล้วนะแล้วหมาแดงเมื่อไหร่จะมาหาพี่ป้าอีกค่ะน้องนัดตั้งใจอ่านหนังสือนะเข้าใจไหมถึงไทยแล้วครับดูทุกไลฟ์เลยเหรอครับน้องชมขอบคุณทุกคนมากๆเลยครับน้องจ๋าไม่ใหม่เหรอจ้าน้องจ้าภาคอีสานเอ้ยใช่ไหมนะใช่โอ้จะเล่าอีกเชื่อไหมมีคนนึงเป็นเมนผมเหมือนกันคือคือเอางี้เรื่องที่มันผุดขึ้นมาในหัวผมคือเรื่องจริงทั้งหมดผมไม่ได้เมคนะแต่ว่ามันเป็นภาพโมเมนต์ที่เรารู้สึกว่าแบบเอางี้ผมมีเมนผมคนหนึ่งเขาทำงานอยู่ในเกี่ยวกับในสนามบินแล้วกันผมไม่บอกว่าทำเป็นอะไรซึ่งวันนั้นผมเดินอยู่กับซีพึกเข้าตมเรียบร้อยอันนี้เล่าได้ไหมนะไม่เล่าแค่แบบว่าเอางี้เล่าแค่แบบพอเล่าได้คือมันไม่ได้มีอะไรทุกคนมันคือบังเอิญแบบ1,000,000%แล้วเราแบบว่าเรากำลังเดินช้อปปิ้งตอนแรกดูบาลองอยู่ลองกระเป๋าแล้วก็เดินออกมาแล้วแฟนคลับคนนี้เขาเป็นเมนผมด้วยแล้วก็เป็นเมนของน้องในค่ายด้วยใช่แล้วแบบว่าเหมือนเพิ่งเดมมาแท็กอะไรมาสักอย่างหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่คิดว่าเราจะเจอเขาที่นี่แล้วเขาก็ไม่รู้ด้วยว่าเราจะบินวันไหนที่ไหนกี่โมงแต่เชื่อเถอะว่าโลกนี้ไม่มีความบังเอิญอันนี้ผมมั่นใจ1,000,000%ว่าบังเอิญไม่มีการแบบซาแซงแน่นอนเพราะเขาใส่ชุดทำงานเลยผมเดินสวนกับเขาเชื่อไหมผมทักคือเดินเจอแบบฮะเจอได้ไงแบบไม่คิดว่าจะเจอแต่เราดีใจไงด้วยเราเป็นเราแต่แฟนคลับคนนี้เขาเซฟผมเว้ยทุกคนเข้าใจปะคือผมอยากจะยืนคุยแป๊บหนึ่งแต่เขาเซฟผมมากๆเลยคือเขารู้ว่ามันไม่ได้หรอกปาร์คเวลานี้มันเป็นเวลาที่เขาทำงานด้วยแล้วเป็นเวลาprivate ของปาร์คไม่ควรที่จะยืนคุยกับแฟนคลับแบบนี้ผมก็แบบเอ้ยไปแล้วเหรอคือเร็วเดินสวนกันแล้วผมก็ของผมคือเขายังไม่ตกใจเท่าผมเจอเขาเอาเงี้ยผมก็ไปแล้วเหรอผมก็เรียกชื่อเขาก็บังเอิญจริงๆแล้วเขาก็ต้องเดินไปแล้วผมคิดว่าอะไรวะกว่าจะได้เจอกันมันไม่ได้ง่ายนะเว้ยแบบหมายถึงว่าเมื่อคือขอโทษคือบางทีผมเป็นผมไงผมแบบอะไรวะแบบบางทีกว่าจะเจอกันทีต้องเจอกันที่งานแล้วบางทีเจอกันแบบบังเอิญมันก็ทักทายนิดนึงก็ได้แหละเข้าใจว่าเป็น private แต่เราทักก็คุยนิดนึงเขาก็เดินไปแล้วเราก็ไม่รู้ทีหลังว่าเขาไม่อยากให้เราถูกตำหนิแต่ผมดื้อเองแบบหมายถึงผมเข้าใจแล้วตอนนั้นผมอยู่กับซีด้วยไงผมอยู่กับซีพึกว่าผมก็ต้องเกรงใจแบบคุณซีเขายืนรอผมอยู่อะไรอย่างเงี้ยซีบอกแฟนคลับบอกเป็นแฟนคลับแต่เขาแบบเขาน่ารักหมายถึงว่าก็ทักผมขอโทษนะครับที่เล่นประเด็นถึงแต่ว่าแล้วก็รอบหน้าก็คุยกับผมเพิ่มขึ้นสักประโยคได้น้อยไปนิดเขาอยู่ในไลฟ์นี้ด้วยผมถึงพูดขึ้นมาพอดีใช่ครับจริงอันนี้เรื่องจริงครับ
ผมมีเรื่องอะไรอีกไหมเนี่ยที่ผมยังไม่ได้เล่าเนี่ยแฟนคลับแท้ๆกลัวศิลปินเอามาประมาณ1 ชั่วโมงแล้วค่ะไหนมีใครอยากรู้เรื่องอะไรอีกพี่ป๊าบวิวพีทอะไรเนี่ยวิวพีทเวฟคอนเฟิร์มพาร์เนอร์เดี๋ยว I don't know นะ Don't ask me about this topic นะครับ I don't know นะเข่าเป็นยังไงบ้าง วันนี้ไปปั่นจักรยานได้แล้วก็ไม่ดีขึ้นนะครับทุกคนเพราะผมกินยาอยู่ ใช่ผมก็กินยาแล้วก็พยายามไม่ซ่าแล้ว ใช่ครับริวจินไม่ได้มาไลฟ์ด้วยนะคะเด็กๆพี่ปักยังแต่รู้ว่าริวจินกลับแล้วแหละ ใช่ครับ พี่มิโดริ hope to see you again นะ we will miss you หมอนัดอีกทีเมื่อไหร่คะ น่าจะหมอบอกว่า3 เดือนเจอกันนะแต่ก็ว่าจะหนีหมออยู่นะ ก็ผมไม่ได้ทำอะไรเพิ่มมันก็ไม่ได้เป็นอะไรนะ แต่เพื่อนในกรุ๊ปคือแท็กหาผมเยอะมาก ว่าเตะบอลได้อย่างเตะบอลผมบอกขอโทษนะ บอกพัก3 เดือนนี่ยังไม่ครบเดือนเลย ใช่จ่าบิ๋มผมอยากรู้ว่าสมมติถ้าวันหนึ่งเนี่ยทุกคนแซวผมแบบเนี้ยหมอฟันแล้วสมมติถ้าวันหนึ่งไม่ใช่หมอฟันพวกเธอจะยังแซวฉันอยู่ปะพวกเธอจะเสียใจปะพวกเธอจะยังกล้าแซวผมอยู่ไหม น้องเอิญขอบคุณมาก ไม่เสียใจอ๋อโอเคก็จะแซวต่อไปอะไรอ่ะไม่ได้นะ ไม่เสียใจเนาะแต่แค่จำอ๋อไม่เสียใจแต่แค่เสียความรู้สึกอ่าอ๋อย้ายเรือได้อ๋ออ๋อพวกเธอมาเป็นชั้นมาเออขอโทษนะครับในไลฟ์ผม800 คนนี้ไม่มีสาววายนะครับขอประทานอภัยด้วยส่วนใหญ่เขาคลิปเดียวครับ800 คนนี้ส่วนใหญ่คลิปเดียวครับไม่ค่อยมีหรอกครับเชื่อใจหมอฟันมีแต่เชื่อใจปาครับอืมครับ อย่าพวกเธอก็อยู่ข้างฉันก่อนบางทีฉันโดนแซวเยอะๆฉันก็ไปไม่ถูกเธอก็ต้องอยู่ข้างฉันก่อนวันนั้นเธอยังบอกเลยว่าฉันอยู่พวกเธออยู่เป็นเพื่อนฉันได้ไงอย่าเพิ่งเชื่อใจคนอื่นเชื่อใจฉันก่อนเนาะเห็นไหมอืมอย่าล่มเรือหนูนะโอ้ยนี่ไม่รู้เป็นนักแสดงยากไหมคะไม่ยากหรอกค่ะถ้าเรารักเราก็จะมีความสุข I really miss you too นะพี่ป๊าพี่ป๊าจุ๊บอีกคนฮะทำไงอะเมาส์ริวแพทหรอไม่มีเลย ตอนนี้ยังนึกไม่ออก ก็อยู่กับพี่ป๊าทั้ง2 คนนั่นแหละเขาก็เป็นเด็กดีอยู่แล้ว ก็ก็ลงรูปให้แล้วไงงดมาเธอถามหา ได้เลยค่ะ เสื้อชมพูอีกแล้วน้องเจลเสื้อชมพูกะเคก้ามีมวลไหมไม่มีค่ะไม่มีค่ะคือตอนนี้ผมจะไม่ใส่เสื้อสีชมพูแล้วผมจะโดนแซวตอนนี้เอาตุ๊กแกมันอยู่หลังโรงงานไม่ใช่บ้านผมตั้งหากบ้านผมไม่มีตุ๊กแกใครอะอะไร2 คนนั้นเลิกกันคือใครอะไม่รู้เคะมากอะในนี้มันมีเปิดโหวตปะผมอยากรู้มากเลยเมะเคะเนี่ยผมอยากรู้ทำไงได้บ้างมีปะไม่น่ามีนะถ้ามีจะเจอซะหน่อยเคสจะโม่ได้อยู่ถ้าเคสจะโม่พี่ปาก็พร้อมแหละเคปะผมอยากรู้ว่าวันนี้มีใครมาดูผมครั้งแรกบ้างครับตอบความจริงห้ามโกหกโอ้โหเคเยอะจังไม่วันนี้มีใครมาดูปาครั้งแรก วันนี้มีใครมาดูปาครั้งแรกบ้างครับหนูไม่จริงเอ้ยให้พิมพ์ว่าใครมาดูครั้งแรกไม่ได้พิมพ์ว่าเคเนาะอย่าแกล้งอย่ารังแกไม่จริงอ่ะเนี่ยแล้วคนที่มาดูครั้งแรกเขาพิมพ์จริงๆก็มีนะบางคนก็ไม่คุ้นแต่คอมเมนต์มันเด้งแบบเร็วเกินนะพี่บางก็อ่านไม่ทันนี่ตามมาจากพิธีกรด้วง EP 7ทำไปเล่นฉันก็ไปตกแฟนคลับด้วงมาเยอะนะตอนเป็นพิธีกร EP 7อ่ะมีแฟนๆเขาตามมาบ้างอยู่เมะขอบคุณค่ะเจ๊ยาวีนผมไม่ได้วีนผมแกล้งเฉยหนูเองหนูตาไม่รู้เนี่ยคนไหนจริงคนไหนที่แกล้งเนี่ยอ่านไม่ทันแล้วเนี่ยมิชลินนี่มีหลายคนครั้งแรกนะจริงๆ
ฮ้ยมีหลายคนครั้งแรกผมแบบคือตาผมไวผมสแกนได้ แต่ว่าบางทีก็ไม่ทันนะแต่หมายถึงว่ามาจากนี่ซอรอบอกว่าจริงค่ะมาจากดวง EP7 เหมือนกันไม่ใช่ครั้งแรกแต่พิมพ์ครั้งแรกพี่ไปตัดแว่นเถอะหนูพี่ตัดแว่นพี่ก็อ่านไม่ทันอยู่ดีค่ะถ้าคอมเมนต์ขนาดเนี้ย NK เนี่ย WNK เนี่ยจะบอกให้นะพี่จำหนูได้ในบ้านดำนานๆทีหนูจะวิ่งมาแวบๆกับพี่ปาร์คบ้างพี่ปาร์คจำหนูได้เห็นปลาหนูครั้งแรกของวันค่ะเป็นไงพรุ่งนี้เป็นพิธีกรไหมคะพรุ่งนี้เป็นพิธีกรอีกงานหนึ่งครับหนูไม่ติดตามพี่ปาร์คยังไงหนูพี่ปาร์คมีงานเมื่อไหร่จะได้ไปเจอไปถ้าพี่ปาร์คมีพี่ปาร์คจะรีบบอกพวกหนูเลยค่ะปาร์คพอสมีจริงไหมคะมีจริงปาร์คพอสมีจริงเพราะว่าปาร์คก็อยู่ดูบันดิพอสก็อยู่ดูบันดิครับมีจริงๆมีตัวตนทั้งคู่ครับใช่มีตัวตนทั้งคู่ก็เลยมีจริงก็มันมีจริงๆอ่ะก็เขาก็อยู่ดูบันดิเจน5ผมก็อยู่ดูบันดิเจน1เข้าใจป่ะมันก็มีจริงๆแค่นั้นแหละอย่าแอบดีใจอะไรทั้งนั้นแหละเนาะเธอให้มันแบบว่ามันไม่มีใครรู้อุ้ยมีนะเมื่อกี้แบบเมื่อกี้เขามีคนแบบหุยแกพี่ป๊าเฉลยโถพี่ป๊าหักมุมอย่างเงี้ยพี่ป๊ากลับมาทำอะไรจุ๊บอะไรอ่านไม่ทันโอ้คอมเมนต์เร็วมากกลับมาจุ๊บโรมิดให้หนูก่อนจากงานนายเอ็นโอ้ปัตเตอร์บูหนูรักพี่ป๊าเกินไปแล้วค่ะนี่พี่ปัดเป๋ให้แฟนคลับเฟิร์สวันแล้วพวกหนูยังต้องการอะไรจากพี่อีกคะนี่พี่ปัดเป๋ให้พวกหนูดูเปล่าแบบเฟิร์สวันอะเนี่ยพี่ทำได้พี่ปัดเป๋รอดอยู่นี่ถ้าแฟนคลับเฟิร์สวันอยู่ก็โหผมไม่ควรทำอะไรอย่างนี้นะเนี่ยผมยอม1 2 3โอ้โหพอแล้วนะพอไม่ไหวจริงว่ะไม่ได้อย่าเลยคือถ้าผมไม่รักน้องผมไม่ทำหรอกผมไม่ควรตามใจแฟนคลับเลยว่ะผมว่าผมบางทีผมก็ตามใจเกินไปแหละอย่าแคปขอร้องขี้เกียจเดี๋ยวขึ้นหลายพันลีปวดหัวเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปเจอเฟิร์สอีกเดี๋ยวมันแซวถ้ามันเห็นอ่ะแคปไม่ทันว่าเธอเอารูปฉันไปทำ AI เถอะแคปแล้วเนี่ยสังคมหล่อหลอมไงไปจุ๊บปาดาวบนเวทีที่ญี่ปุ่นแฟนคลับญี่ปุ่นคงแบบทำอะไรนี่โอ้ปวดหัวเลยป้าบางทีผมก็รักแฟนคลับผมมากไปแหละอย่าอัดจอขอโทษนะยอมแล้วขอร้องน้องอิ๋วอย่าจุ๊บน้องชีช่วยพี่ปาด้วยใครแคปท่านใหม่โหอ่านวิดีโอนี่หนักกว่าอีกนะเธออย่าสนับสนุนคือน้องทำมันน่ารักแต่ผมอ่ะอาจจะไม่ผมมีคู่ไหมหรอผมมีแน่มั้งถามพี่ออฟเลยต้องมีเพราะว่าแฟนคลับผมรอดูผลงานผมอยู่แต่ผมบอกเลยนะถ้าผมมีคู่จริงๆอ่ะผมจะแบบดูแลคู่ผมให้เต็มที่เลยพวกเธอตกป่องนะถ้าผมมีคู่ทุกคนจะตกป่องนะทุกคนจะเสียใจปะโอ้ที่ทุกคนอย่าโบแต่รอเลยผมก็รออยู่เหมือนกันนี่แหละจะมีซีรีส์ไหมไม่รู้เลยอ่ะก็อยากมีอ่ะแต่ไม่รู้ว่าจะมีไหมเนี่ยมีอยากตกป่องแล้วเนี่ยหูแรงมากโอ้ยพอให้กดบัตร DMD Land ได้ทุกคนเลยนะครับมีวันไหนคะถ้าตอบได้ฉันก็มาเล่าอวดพวกเธอหมดแล้วละจ้ะแต่มันจะไม่มีไงอย่าลืมเวลาพี่ออฟไลฟ์ก็ไปถามว่าพี่ป๊าจะมีคู่ไหมคะพี่ออฟหาคู่ให้พี่ป๊าหน่อยค่ะอะไรอย่างเงี้ยเคป้าพูดไปเดี๋ยวพี่ออฟเขาก็อันนี้เองเข้าใจไหมทุกคน DMD Land ถ้ามาได้มานะมาหาป๊าด้วยเนาะปีนี้ผมไม่รู้จะเป็นโชว์ผมเห็นเขียนเป็น Final Land อะไรสักอย่างหรือเปล่าปีนี้จะเป็นปีสุดท้ายหรือเปล่าผมไม่รู้นะอันนี้ผมไม่รู้จริงๆแต่หมายถึงว่าทุกคนต้องมานะอาจจะเป็นครั้งสุดท้ายที่ผมได้ยืนอยู่บน Impact ก็ได้นะเนี่ยทำเป็นเล่นมันก็ใจหายเหมือนกันนะถึงแม้จะเป็นโชว์รวมหรือโชว์อะไรแล้วแต่แบบว่าจะทำให้เต็มที่เพราะว่าแบบว่าเขาเรียกว่าไงผมก็เลือกเพลงที่คิดว่าแฟนๆน่าจะชอบนะผมเลือกเองนะเพลงนี้ถ้าเขาไม่ได้มีการอะไรเปลี่ยนแปลงนะผมเลือกเพลงนี้ซึ่งเป็นเพลงยากด้วยบอกเลยแต่ผมคิดว่ามันเหมาะกับผมแหละมันอาจจะไม่ได้ขายหล่อมากแต่ว่ามันก็ผมว่ามันก็ดูเป็นความเป็นตัวผมดีนะจริงๆน่าจะมีไลฟ์นะคะจะสอบเข้าแล้วก็ต้องตั้งใจอ่านหนังสือนะคะพี่ปาร์คโชว์เดี่ยวเลยอุ้ยจริงหรอจะมีเพลงคู่ไหมคะโ
โอ้เดียมดีแลนด์น่าจะเดี๋ยวรออัปเดตดีกว่าทุกคนอืมจุบขี้กายด้วยพี่ฟ้าทำให้เป็นทำไมแฟนคลับริวจินเยอะจังในเนี้ยไหนคนไหนเป็นแฟนคลับริวจินช่วยกดหัวใจสีชมพูให้ดูหน่อยได้ไหมในเนี้ยคนถามถึงริวจินบ่อยมากจุบยีราฟมีอยู่นะแฟนคลับริวจินอยู่นะเด็กๆหนูเป็นแฟนคลับริวจินแต่วันนี้พี่ป๊าไม่ได้พูดถึงริวจินนะพวกหนูไม่ต้องเสียใจนะโอเคไหมถ้าพี่ป๊าไม่ได้พูดถึงริวจินไม่ต้องเสียใจนะโอเคไหมรอริวจินมาไลฟ์ใหม่โอเคเปล่าวันนี้มีแต่แฟนคลับพี่ป๊านะโอเคไหมคะถ้าพี่ป๊าเดี๋ยวถ้าพี่ป๊าจะเล่าเรื่องริวจินเดี๋ยวพี่ป๊าจะบอกโอเคไหมแล้วหนูนั่งรอลุ้นพี่ป๊าไลฟ์มาชั่วโมงกว่าหนูนั่งรอลุ้นให้พี่เล่าเรื่องริวจินอยู่เหรอเนี่ยแล้วถ้าพี่ป๊าไม่เล่าเรื่องริวจินหนูจะเสียใจไหมเนี่ยแต่ถ้าหนูเป็นแฟนคลับพี่ป๊าด้วยแล้วเป็นแฟนคลับริวจินด้วยก็อยู่ได้นะหมายถึงว่าแต่พี่ป๊าโกพี่ป๊าไม่ได้เล่าเรื่องริวจินแล้วเดี๋ยวหนูจะเสียใจไงเดี๋ยวถ้าพี่ป๊าจะเล่าเดี๋ยวพี่ป๊าจะบอกโอเคไหมหนูจะได้ไม่ต้องพิมพ์ถามไงถ้าหนูพิมพ์ถามอ่ะเดี๋ยวหนูจะเสียใจถ้าพี่ป๊าไม่อ่านคอมเมนต์หนูไม่เสียใจหรอถ้าพี่ป๊าไม่อ่านคอมเมนต์หนูอ่ะหนูจะเสียใจนะเข้าใจไหมเข้าใจไหมคะซินเจ้าเวียดนามครับซินเจ้ายินดีด้วยนะคะเรียนจบแล้วเก่งมากๆเลยญี่ปุ่นผมยังไม่ได้เล่าเรื่องอะไรวะผมจำไม่ได้อะญี่ปุ่นมีอะไรอีกนะช่วยคิดหน่อยจำไม่ได้แล้วแต่ผมรู้ว่าผมกินเนื้อย่างแบบแฮปปี้มากๆผมกินเยอะแบบสุดๆอ๋อก็มีเรื่องฟิตเนสอ่ะมีฟิตเนสวันแรกที่ผมลงรูปอันนี้เล่าได้ก็เปล่าหรอกบางทีพี่ปั๊กนึกไม่ออกว่าจะเล่าอะไรก็คือน้ำหนักขึ้นเยอะมากก็เลยต้องแบบว่าไปออกกำลังกายวันนั้นเลยอ๋อแล้วผมก็จำได้ว่าวันแรกที่เก็บกระเป๋าใช่ไหมฟูจิสวยมากครับทุกคนสวยแบบสวยมากอากาศหนาวมากเลยวันแรกที่ผมไปนอนที่โรงแรมผมก็แบบทุกคนเขาก็จะต้องแยกย้ายไปตามห้องใช่ป่ะแล้วพวกแก๊งเด็กๆก็จะเข้ามาลุมผมบอกพี่ปั๊กจะไปออกกำลังกายไหมซึ่งผมบอกริวไว้ว่าผมจะไปออกแน่ๆคือผมจะห่วงริวกับนัทเป็นพิเศษเอางี้เพราะว่านัทกับริวเขาออกกำลังกายกับผมไงผมก็จะห่วงเขา2 คนทั้งคู่มากๆหน่อยอะไรเงี้ยเรื่องการออกกำลังกายนะผมก็จะกันเดินไปกระซิบนัทเดี๋ยวพี่ไปออกกำลังกายนะริวเดี๋ยวพี่ไปออกกำลังกายนะแล้วเหมือนก็ใครผมจำไม่ได้แล้วใครถามพี่ป้าออกกำลังกายไหมผมออกแต่พี่ขึ้นไปออกกำลังกายพี่จะไปกี่โมงผมไปด้วยผมบอกมาได้แต่ผมไม่อยากบอกว่ากี่โมงผมก็จะบอกว่าเดี๋ยวพี่ขึ้นไปแล้วพี่ลงเลยเอางี้ผมก็พูดเลยว่าเดี๋ยวผมจะต้องไปเล่นเพราะน้ำหนักผมขึ้นผมจะไปอย่างน้อยผมขอไปเล่นฟิตเนสหน่อยอะไรเงี้ยแป๊บเดียวนะผมขึ้นไปเปลี่ยนชุดลงมาเชื่อไหมผมเดินตอนไปผมไปแค่กับอู2 คนไปฟิตเนสกันไม่ถึง10 นาทีเต็มยิมทอมมี่ตามมาน้องนัทตามมาลิวจินตามมาฟิลตามมาแม็กตามมาคือทุกคนแบบคือเต็มยิมผมไปตั้งแต่ประมาณ4 ทุ่มเข้าไปเล่นฟิตเนสแล้วผมก็ต้องสอนช่วยคือเราก็ดูแลทุกคนแหละแต่บางทีมันดูไม่ทั่วถึงทุกคนผมไม่เคยในชีวิตผมไม่เคยสอนฟิตเนสที5-6 คนทุกคนเข้าใจไหมลำพังผมต้องเล่นเองด้วยคือผมตั้งใจน้ำตาแอบไปไหนมาจ๊ะทั้งยิมมีแค่เด็กดูบันดีค่ะแล้วประเด็นคือแบบว่าทุกคนก็แบบผมเหมือนผมเป็นสิ่งมหัศจรรย์ทั้ง7ที่ต้องการเขาเรียกว่าไงต้องการคำแนะนำจากน้องๆพี่ปาร์คนี่เล่นยังไงผมเล่นถูกไหมผมต้องหันซ้ายหันขวาแบบผมก็คิดแต่แบบขอโทษนะพวกมึงเล่นอะไรเองไม่เป็นเลยไงซึ่งจริงพวกมึงก็เล่นเองเป็นให้กูเล่นเองบ้างเนาะคือผมมาเพื่อมาเล่นด้วยไงแล้วผมต้องหันไปมองคนนี้จะเล่นได้ไหมคนนี้จะเล่นได้หรือเปล่าคนนั้นจะทำยังไงคนนี้ทำไงเข้าใจปะแล้วแบบว่าพอสมมติอย่างเล่นเซตหนึ่งใช่ไหมผมก็ริวจินต่อแล้วมันก็จะชอบคุยกันไงคือพอเล่นเสร็จก็หันไปคุยกับริวมันก็เล่นไปคุยบอกริวตั้งใจเล่นดิพอริวเล่นอยู่ฟิลต่อคือดูมันวุ่นวายมันต้องใช้คำว่าแบบวุ่นวายมากจนแบบทุกมันเล่นกันครบอย่างเงี้ยแล้วทุกคนเชื่อไหมภาพที่ออกคือผมพยายามสอนทุกคนแล้วก็สลับกับเล่นเองด้วยนะผมบอกน้องนัทอย่าเพิ่งเล่นเดี๋ยวน้องนัทไปคาร์ดิโอรอก่อนไปปั่นจักรยานรอพี่ป๊าก่อนเลยผมบอกงี้เลยแล้วบอกแพทจิไปคาร์ดิโอก่อนลูกยังไม่ต้องเล่นเดี๋ยวพี่สอนไอ้แก๊งนี้ให้เสร็จก่อนคือเขาตามมาเรื่อยๆทุกคนเข้าใจปะน้องอายพี่ป๊าหายใจทันแล้วผมก็แบบสอนแก๊งแรกวิดพื้นเล่นฟิตเนสเล่นจนแบบเอาง่ายๆจาก4 ทุ่มถึงประมาณเกือบเที่ยงคืนเสร็จ
แล้วผมอ่ะยังเล่นไม่เสร็จคือผมง่ายๆผมเล่นเยอะกว่าคนอื่นแหละด้วยเนเจอร์ผมก็เล่นเรื่อยๆทอมมี่เล่นเสร็จทุกคนเล่นเสร็จมาบอกพี่ปาร์คขอบคุณมากเดี๋ยวผมจะไปดองกี้เดินไปซื้อของกินไปซื้อขนมซื้อของฝากเที่ยงคืนนะโอ้ดิวจินฟิลทอมมี่4 คนเสร็จละกรุ๊ปแรกประมาณ1.5 ชั่วโมงเกือบ2 ชั่วโมงก็เล่นกันนั่นแหละแล้วผมก็ถ่ายสตอรี่เสร็จไปในใจคิดเอาละถึงเวลาแต่ลืมไปไงยังมีน้องนัทที่ปั่นจักรยานรออยู่ผมก็อยากนัดมานี่มาน้องนัทก็มาเล่นอยู่แป๊บเดียวคือน้องนัทก็ต้องรีบไปแล้วเพราะว่าทุกคนผมสอนน้องนัทแทบไม่ทันอ่ะเพราะว่ามันไม่มีเวลาเว้ยทุกคนคือน้องนัทก็ปั่นจักรยานนานแล้วไงแล้วตอนนั้นมันก็เริ่มดึกแล้วอ่ะน้องๆมันก็ต้องพักอ่ะแต่แก๊งแรกมันเสร็จแล้วมันก็ไปไงผมบอกน้องนัทเอามาเล่นแค่5-6 เซตพอใช่ไหมผมก็น้องนัทก็มาเล่น5-6 เซตแล้วนะเดี๋ยวผมไปเดินเล่นละผมก็แบบไม่เป็นไรอย่างน้อยน้องนัทก็ยังได้คาร์ดิโอสักพักผมสอนเสร็จเล่นเองเสร็จผมเข้าไปนั่งปั่นจักรยานหันไปทางขวาเรือไปเห็นแพทริกกำลังเดินอยู่บนลู่ผมก็บอกขอโทษนะในใจคิดแม่งลืมแพทริกกำลังเดินอยู่บนลู่ติวเตอร์ยืนอยู่ขวาสุดซีพึกยืนถัดไปผมก็หันไปแต่ซีพึกผมไม่ห่วงเพราะซีพึกเขาออกกำลังกายได้อยู่แล้วเทรนเนอร์ของจริงๆคือมาร์คแต่ผมไม่ได้ซีเรียสหมายถึงว่าตอนนั้นวันนั้นมาร์คเขาเหนื่อยเขาเลยไม่ได้ฟิตเนสเขาก็เลยไปพักเพราะเขากล่าวว่าเขาจะตื่นมาเล่นตอนเช้าหันไปเป็นเห็นแพทจีผมก็หันไปเห็นติวเตอร์อีกสักพัก2 คนนี้คาร์ดิโอเสร็จลงมาพี่ปาร์คสอนผมหน่อยผมก็แบบผมก็บอกไปหยิบดัมเบลมาคนละลูกเดี๋ยวพูดให้คือแบบนั่งสอนอ่ะเพราะตัวเองอยากจะคาร์ดิโอไปด้วยเข้าใจปะคือถ้าผมยืนสอนถ้าว่าผมจะไม่ได้ฟิตเนสไงผมก็บอกว่ามันต้องเล่นอย่างนี้นะแพทนะมันเป็นอย่างนี้นะเข้าใจปะก็คือสอนอ่ะแล้วก็บอกว่าเนี่ยซีเอาน้องไปเทรนด้วยซีบอกไม่ได้แบบไปถึงว่าแบบซีไม่ใช่เทรนเนอร์ซีอาจจะไม่ถนัดไงซีเขาก็เล่นของเขาอยู่ผมเนี่ยไปเล่นตามพี่ซีเลยผมไม่เอาผมรอพี่ปาร์คสอนผมว่าผมไม่ใช่เหมือนลูกเลยจนแบบผมคาร์ดิโอได้แค่100 แคลซึ่ง100 แคลนี่น้อยมากนะผมคาร์ดิโอได้100 แคลคือน้อยมากผมก็เลยแบบว่าแพทอยากเล่นอะไรพี่ปาว่าผมต้องเล่นอะไรครับผมอยากนี่เราก็ดูให้เสร็จปุ๊บบอกพี่ปาผมเล่นไหลถูกไหมผมก็คิดว่าคือเราก็ต้องยืนอยู่กับเขาจนตี 1หรือตี 2ดึกแล้วเชื่อป่ะอยู่จนยิมแบบคือยิมมาเปิด24 ชั่วโมงแต่ผมอยู่สอนจนตั้งแต่คนแรกตั้งแต่4 ทุ่มได้กลับประมาณกับตี 1 ครึ่งกับตี 2ผมคิดจะแบบโอ้ my god คือแบบว่าคือเป็นเทรนเนอร์จำเป็นมากๆแล้วก็ตอนกลับจำได้เอางี้ตอนมาเมื่อกี้มีคนถามว่ามีเรื่องกูหรือเปล่าใช่ป่ะตอนมานะตอนเข้าฟิตเนสตอนเริ่มเล่นกันแรกๆอยู่ดีอู๋หันไปพูดเฮ้ยริวเห็นอะไรป่ะวะคือผมไม่ได้สนใจเลยเรื่องพวกนี้เว้ยคือผมก็จะรีบเล่นฟิตเนสใช่ป่ะริวมันก็ตามมันอะไรของมันผมไม่รู้เว้ยมันคุยอะไรกันประมาณว่าเห็นเงาใครไหมอะไรเห็นเงาอะไรหรือเปล่าผมคิดว่ามันสะท้อนกระจกมันก็เห็นก็เป็นเรื่องปกติเข้าใจป่ะแบบได้เห็นก็เป็นเรื่องปกติมันก็แบบไม่พี่ผมรู้สึกผมไม่ต้องรู้สึกตอนนี้มึงเล่นก่อนคือเราก็ไม่ได้คุยคือมันก็คุยกันพอเป็นกิมมิกอะไรเงี้ยนะแต่มันอาจจะไม่ได้มีอะไรจริงๆแต่ขากลับนี่สิตอนนั้นประมาณตี 2มีเหลือผมแพทจีอยู่3 คนนะซีไปก่อนหน้าแป๊บหนึ่งซีกลับไปนอนผมออกมาแล้วบอกพี่เดี๋ยวพี่ไปก่อนเลยผมก็เข้าห้องน้ำแป๊บหนึ่งผมปวดท้องผมก็โอเคผมก็บอกงั้นเดี๋ยวพี่ไปก่อนนะผมก็ไปกับแพทขึ้นลิฟต์เรานอนอยู่ชั้นเดียวกันคือชั้น10วันนั้นชั้น13ผมกับแพทจำไม่ได้12แต่ผมใช้บัตรตีดนะแล้วกดปะสักพักลิฟต์ก็ขึ้นเหมือนระหว่างขึ้นผมก็ยืนกดโทรศัพท์ไม่ได้อะไรก็แพทก็พูดพี่กดชั้น15ทำไมผมก็หันมามองเฮ้ยพี่ไม่ได้กดพี่จะกดชั้น15ทำไมเราอยู่ชั้น13ผมแล้วแพทกดชั้น15ทำไมผมไม่ได้กดผมก็แบบใครกดวะคือผมเป็นคนกดชั้น13ผมจำแม่นผมไปกดชั้น15ทำไมผมก็แบบเอาละผมแบบเอาละผมก็แบบก็ไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นเลยทุกคนผมพอถึงชั้น13ผมก็ออกเลยแล้วประเด็นคือวันแรกผมนอนคนเดียวเว้ยทุกคนคืนแรกผมนอนคนเดียวตอนแรกผมไม่กลัวอะไรเลยเจอเรื่องแพทเนี่ยผมกลัวแต่แพทนอนมีคนนอนด้วยไงแต่ผมนอนคนเดียวแล้วคือแรกป๊อปปี้ยังไม่ได้มาเพราะปี้ยังอยู่ไทยอยู่เข้าใจว่าผมนอนคนเดียวผมก็เปิดไฟแม่งทั่วห้องยันไฟห้องน้ำนอนจริงคือแรกผมนอนคนเดียว
ผมก็กลัวเหมือนกันแต่ก็แบบคงไม่มีอะไรหรอกมันแบบว่ามันไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นเอาอย่างนี้หมายถึงว่าโรงแรมมันใหญ่โตมากคนก็เยอะแยะไม่น่ามีอะไรรู้แหละเลข13อ่ะรู้เหมือนกันแต่แบบมันแค่บังเอิญตื่นเช้ามาก็เลยเล่าเรื่องนี้ให้จิมมี่ฟังจิมมี่บอกเฮ้ยพี่ผมก็รู้สึกนะผมเอาอีกแล้วคือมันต้องมีคนหนึ่งพูดเรื่องนี้ก่อนเฮ้ยNG ปาร์คนี่คือหนึ่งหรือว่าน้องแล้วก็เสร็จปุ๊บก็ต่อที่จิมมี่ก็พูดพี่ผมอะเติ้ลเฟิร์สโดนด้วยหรอโดนอะไรอะจริงไหมเนี่ยอันนี้ไม่รู้นะเติ้ลยังไม่ได้คุยกับนี่เลยห้องเติ้ลเฟิร์สมีด้วยหรอแต่ห้องจิมมี่อะจิมมี่บอกว่าจิมมี่ก็นอนใช่ป่ะจิมมี่บอกว่าพี่ห้องเราอะห้องผมอะตอนเดินเข้าไปอะมันจะมีไฟออโต้อยู่บนหัวก็คือถ้าเดินผ่านอะไฟมันก็จะติดถ้าไม่เดินผ่านไฟมันก็จะดับมีคลิปด้วยเหรอเฮ้ยทำไมผมไม่เห็นอะจริงไหมเนี่ยเติ้ลเฟิร์สวันมีเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมขอไปถามก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมขอไปถามน้องๆพรุ่งนี้ผมเจอน้องพอดีมีคลิปด้วยโอ้ my god ไม่ต้องให้ผมดูนะผมกลัวเสร็จปุ๊บเนี่ยจิมมี่ก็พูดว่าพี่ตอนแรกผมไม่อะไรผมเดินเข้าห้องมาไฟออโต้มันก็ติดพอผมอาบน้ำทำอะไรเสร็จเนี่ยผมก็ไปนอนเล่นโทรศัพท์ก่อนนอนตอนแรกมันก็ดับแต่ผมไม่ได้รู้ไปเข้าห้องน้ำอยู่ดีไฟมันก็ติดตรงหน้าห้องน้ำอ่ะผมก็แบบทำไมห้องกูไม่มีแบบนี้วะจิมมี่ไม่รู้ผมก็เลยแซวมันบอกอ๋อสงสัยเขานอนนานแล้วเขาจะลุกไปเข้าห้องน้ำมันก็ให้เขาลุกไปเข้าห้องน้ำบ้างแล้วจิมมี่นอนคนเดียวจิมมี่บอกเท่าไหร่จิมมี่บอกเชี่ยพี่ไม่เอาดิอะไรเงี้ยแต่จิมมี่บอกจิมมี่เจอไฟติดเองในห้องน้ำนะอันนี้ผมไม่รู้แต่จิมมี่คงเหนื่อยมากก็เลยนอนจริงไหมเนี่ยผมก็แบบแต่พอวันที่2ป๊อปปี้มาปุ๊บก็คือไม่กลัวละป๊อปปี้มาผมก็ชิลละก็เลยสบายๆครับใช่อินเตอร์แฟนเจอดาราแต่เป็นหุ่นเลยน่ากลัวนะเป็นอินเตอร์แฟนเหรออ๋อแต่ไม่ต้องตามกลับมาไทยนะฮะผมอยู่ไทยหมายถึงว่าผมแฟนคลับผมเยอะแล้วครับ800 คนไม่ต้องตามกลับมาฮะมามีสวัสดีครับเขาอาจจะคิดว่าแบบฉันไม่ได้ข้างรักดาราแต่พวกเธอมาบ้านฉันเองอะไรอย่างเงี้ยป่ะอะไรแบบนี้แหละโอเคเราเปลี่ยนเรื่องนะเผื่อมีแฟนๆขับที่เป็นเด็กๆอยู่บางทีเราไปเล่าอะไรแบบนี้แล้วเดี๋ยวเด็กๆจะนอนไม่หลับนะคะครับผมแต่ก็คือถามว่าน่ากลัวไหมอ่ะที่ผมรู้สึกกับผมว่าไม่ได้น่ากลัวเพราะว่าผมไม่ได้เจอหรืออะไรแบบนั้นเนี่ยผมแค่อาจจะแค่รู้สึกไปเองง่ายขอบคุณครับผมอาจจะแค่รู้สึกไงแต่ของเติ้ลเฟิร์สผมยังไม่รู้นะเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมลองไปถามมาฮากิตะเหรอคะวันนั้นพี่ป๊าเป็นวิทยากรเป็นยังไงบ้างคะจริงๆก็ชิวๆนะครับก็แบบไปให้ความไปพูดเมาส์มอยเรื่อยเปื่อยไม่มีอะไรจากเท่าไหร่ไม่ต้องกลัวโอ้นะรูปปัดเป๋ลงบ้านดำได้ไหมครับพี่บังคับหนูได้ด้วยเหรอคะหนูไม่ลงคนในด้อมก็ลงอยู่ดีอ๋อน้องเซฟไลฟ์อยู่เหรอครับอ๋อไม่รู้พี่ปาร์คไลฟ์บ่อยไหมคะพี่ปาร์คก็ไลฟ์อาทิตย์ละ1 วันนะเพราะว่าแฟนคลับพี่ปาร์คก็จะคอยมานั่งฟังพี่ปาร์คเมาส์มอยอาทิตย์ละ1 วันถ้าพี่ปาร์คไม่ติดงานนะบางทีก็อาจจะ2 วันบ้างถ้าพี่ปาร์คว่างมากๆอะไรอย่างเงี้ยใช่หนูเอารูปปัดเป๋ไปลงติ๊กต็อกได้ไหมพี่ปาร์คจะบังคับใจหนูได้ไงโอปรางเซฟบอกจะเล่น ROV เหรอให้น้องเซฟเขาเล่น ROV ไปเถอะถ้าพี่ปาเล่น ROV ไปแล้วไลฟ์ไปด้วยพี่ปาไม่มีสมาธิไงพี่ปาแบบไลฟ์ไปพูดไปไม่เก่งอ่ะใช่ปัดเปยังรอผมยอมแต่ทุกคนอยากฟังเรื่องอะไรอีกครับพี่ปากินข้าวแล้วครับเรียบร้อยวันนี้พี่ปากินสุกี้กูดไนท์นะจ๊ะเด็กๆคิดถึงนะน้องไอกินสุกี้กับข้าวมันไก่ทั้งวันกินแค่นี้แหละแล้วก็กินยาไปเดี๋ยวต้องกินอีก1 รอบตอนกลางคืนไหนพูดมาซิสวนสตรอเบอรี่ทำอะไรอยู่ขอบคุณแฟนคลับทุกท่านที่ถามหาผมในสวนสตรอเบอรี่คือผมไม่ได้ลงจากรถทัวร์เหตุผลง่ายๆผมง่วงจบขอบคุณครับขอบคุณนะที่รอดูผมกินสตรอเบอรี่จริงๆผมก็ชอบแต่ว่าผมง่วงจบสั้นๆแล้วผมมีแนวร่วมอีกคนนึงคือซีพึก
ซีพึ่งบอกไม่ไหวขอนอนบนรถง่วงผมก็เลยบอกไม่ได้เหมือนซีแบบบ่นปวดหัวอะไรนิดนึงนะผมจะพี่เหมือนซีมึนหัวเดี๋ยวผมขอนอนรอบนรถผมก็เดี๋ยวผมต้องอยู่ดูแลซีครับเดี๋ยวไม่มีใครดูแลซีเผื่อซีเป็นอะไรไปเรียบร้อยหลับผมก็หลับอยู่คู่ซีเลยอยู่บนรถทัวร์เจน 1ไงแล้วประเด็นคือเจน 5ก็อยากจะนอนบ้างนะไม่ได้เด็กๆลงไปเดี๋ยวพี่ตามไปเรียบร้อยเลิศ2คนหลับอยู่บนรถทัวร์แล้วพอทุกคนกลับมาผมก็ปวดชิงช่องพอดีผมก็เลยลงไปถ่ายคลิปนั่นนะกับน้องคิมกับน้องลาเต้อะก็ผมก็ถ่ายเลยลงจากรถก็คือคิดเห็นหน้าน้องคิมเห็นความสวยปุ๊บน้องคิมคะถ่ายกับพี่ป้าหน่อยได้ไหมคะเดี๋ยวเราจะถ่ายกัน2คนตอนแรกคิดอย่างนี้ถ่ายกัน2คนและไม่พูดไม่ทันขันคำไอ้เต้ก็เดินมาเลยปับพี่ไปไหนกันอะไม่ใช่จะถ่ายคอนเทนต์กับน้องคิมในหัวมันก็เลยผุดมาว่าพูดขนาดนี้แล้วมาถ่ายด้วยกันก็ได้ปะก็เลยถ่ายกัน3คนแล้วก็เลยคิดให้ว่าเดี๋ยวเราจะทำแบบนี้นะแล้วก็เต้บอกได้ครับเต้ก็เด็กปั้นผมแหละน้องผมส่วนน้องคิมก็ยืนสวยๆไปไม่มีใครเลือกเพราะลาเต้เลือกพี่ปาค่ะอะไรอย่างงี้ใช่ประมาณนั้นก็เป็นคอนเทนต์แบบน่ารักใจจอยหรือเขาสุดเดี๋ยวตามไปเท่ากับหลับอยู่บนรถฮะไล่ขิงเยอะมากเลยค่ะสวัสดีจ้ะป๊าริวแพทหวานไหมที่ญี่ปุ่นก็หวานอยู่นะคะก็โอเคนะฟิลแบบเพื่อนๆริวแพทก็มีอีกเรื่องหนึ่งนะที่ผมเล่าได้จริงๆผมมีรูปริวกับแพทยังไม่ได้ลงด้วยนะไอ้ริวเนี่ยมันรู้ว่าผมเป็นคนกลัวความสูงแล้วมันก็ชอบแกล้งผมเว้ยมันก็ชอบแบบคือเราจะมีเดินสกายวอล์กกันไงที่ญี่ปุ่นอ่ะจริงมีเดินสกายวอล์กคือทุกคู่หวานหมดอ่ะแต่ผมไม่มีคู่ไงทุกคนจะหวานไปทำไมเยอะแยะในเมื่อผมไม่มีคู่แต่ผมอยู่ได้นะถึงผมจะไม่มีคู่แต่เดี๋ยวผมก็มีตอนแรกก็คิดว่าแบบจะมีคู่ไปทันญี่ปุ่นแต่เนื้อคู่ฉันยังไม่เกิดสักทีเข้าใจปะผมเห็นหมดคลิปน้องน้ำปิงอ่ะที่เดินแบบแล้วสักพักก็ขาอ่อนอ่ะเห็นหมดอย่าใช้คำว่าปาร์คป๊อปพักก่อนปาร์คป๊อปมันพี่น้องกันเนาะจิ้นไม่ได้จ้ะคือผมก็ไปทริปนี้แบบคนเดียวเงาๆไงแต่โชคดีที่มีจิมมี่มาช่วยเยียวยาหัวใจโชคดีที่มีทอมมี่ที่มาเยียวยาหัวใจมีมาร์คซังที่มายอยอยู่เป็นเพื่อนก็อยู่ได้แต่ปีหน้าไม่เอาแล้วคนเดียวพอแล้วให้มันมีเธอเพี้ยงอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจปะแต่ไอ้ริวเนี่ยมันชอบแกล้งผมเว้ยคือผมก็ไม่ได้อยากเดินผ่านสกายวอล์กขนาดนั้นคือไกด์อ่ะเขาก็ใบ้ให้เหมือนเขาก็เอามาล่อว่าเนี่ยถ้าเราข้ามไปถึงฝั่งนู้นนะเดี๋ยวเขาจะเลี้ยงไอติมผมคิดว่าผมไม่ไปหรอกแค่ไอติมหนึ่งโคนอ่ะผมไม่ไปหรอกผมคิดในใจเพราะผมกลัวความสูงแล้วมันหนาวริวพี่บาไปเถอะปาครั้งเดียวนึงต้องไปหน่อยสักพักชวนผมไปเล่นไอ้เครื่องอะไรไม่รู้ผมไม่ไหวผมจ้างเลยเล่นไหมถ้าเขาให้พี่5,000พี่จะเล่นไหมผมไม่ไปไหนก็ไปริวไปห่างๆไปคือแพทจะไม่ค่อยแกล้งผมเข้าใจปะคือแพทจะแกล้งผมขอโทษนะแพทจะไม่ค่อยแกล้งอะไรผมแพทจะแกล้งผมอย่างเดียวคือเชื่อใจหมอฟันที่เหลือแพทจะไม่ค่อยแกล้งผมแต่ริวเนี่ยเขาเรียกซิปไลน์พี่ปาร์คซิปไลน์ป่ะผมไปไหนก็ไปผมไม่เล่นคือผมกลัวมันก็จะเล่นเธอพี่แต่ผมก็แบบเหมือนไกด์อ่ะเขาบอกว่าไม่ได้เพราะว่าต้องจองล่วงหน้าถึงจะเล่นได้เราก็รอดแล้วบอกริวเขาต้องจองโถถ้าไม่จองแล้วพี่เล่นแล้วก็พูดตัดไปส่วนแพทก็จะแบบก็จะอยู่เกาะเล่นกันอย่างนี้แหละ3คนแล้วผมว่าเดี๋ยวเรามาถ่ายรูปกันหน่อยที่3พี่น้องยืนกอดคอถ่ายรูปกันแต่ผมยังไม่ได้ลงเลยรูปอยู่บนสกายวอล์กหน้า3คนไม่มีใครรอดสักคนแต่มันก็เป็นคือผมบางทีบางรูปผมไม่ได้ลงนะแต่ว่าเขาเรียกว่าก็ผมก็เก็บเป็นความทรงจำบางทีแบบคือ2คนนี้มันก็น้องรักผมทั้งคู่ทั้งริวทั้งแพทมันก็น้องรักผมทั้งคู่นึกออกไหมเราก็แบบคือบางทีผมไม่ได้เล่าไม่ได้แปลว่าผมไม่รักนะคือผมก็รักน้องๆทุกคนนั่นแหละตีปอเขาแน่นอนอยู่แล้วโดยเฉพาะบักตีเขาก็จะแบบได้ดูอยู่แล้วอะไรเงี้ยคำพูดคำหนึ่งดีใจมากน้องตีพูดเปิดใจพี่ผมเนี่ยไม่ค่อยกล้าคุยกับพี่บางคนเชื่อไหมแต่ผมไม่รู้ทำไมกับพี่ปาร์คกับพี่ป๊อปปี้ตีกล้าแกล้งตีกล้าเล่นผมคิดเลยคุณควรดีใจไหมนะตีจริงผมแบบคือแต่เราดีใจคือน้องมันแกล้งคือบางทีเหมือนกับแบบพอมันคือเข้าใจฟิลไหมคือเราก็ไม่แปลกใจที่ทำไมน้องๆถึงกล้าเข้าหาปาร์คกับป๊อปปี้เยอะทุกคนเข้าใจผมไม่แปลกใจนะที่มีน้องๆเจนใหม่ๆกล้าคุยกับปาร์คและป๊อปปี้เยอะเพราะว่าอะไรป๊อปปี้เป็นเสียงหัวเราะผมก็เป็นเสียงหัวเราะอีกคนนึงเราก็จะรู้สึกว่าเราเป็นคนเข้าถึงง่ายคือผมใจดีคือผมจะไม่ค่อยแบบ
ไม่ค่อยแบบถือตัวว่าอะไรอย่างเงี้ยคือจะใช้คำว่าอบอุ่นหรอมันปั๊บว่าบางทีมันก็มีทั้งข้อดีข้อเสียบางทีการที่เราใจดีหรือสนุกตลกเกินไปมันก็ทำให้น้องอาจจะไม่ค่อยเคารพหรือเปล่าแต่ในทุกครั้งที่ผมใจดีอ่ะผมก็จะมีพื้นที่ของผมนะทุกคนเข้าใจไหมหมายถึงว่าผมก็จะมีพื้นที่แค่ว่าเนี่ยเราเล่นกับน้องได้ประมาณนี้ไม่งั้นเดี๋ยวน้องจะไม่เคารพแต่ในความเป็นจริงอ่ะเราถามว่าเรารักและเอ็นดูน้องไหมเรารักและเอ็นดูแหละแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอ่ะบนพื้นฐานของความเป็นคนเนาะเด็กๆทุกคนอ่ะมันก็ดันน่ารักในแบบที่น้องควรจะเป็นเอางี้คือน้องก็น่ารักกับเราต่อให้น้องแกล้งเราแซวเราอ่ะแต่เรารู้ว่าน้องรักและน้องให้เกียรติเราอยู่แล้วน้องจะไม่เคยแบบทำอะไรให้เรารู้สึกว่าแบบทำไมเด็กคนนี้มันไม่น่ารักเลยวะมันดูแบบไม่รู้จักผู้หลักผู้ใหญ่ซึ่งมันไม่เป็นเว้ยทุกคนพอมันไม่เป็นเนี่ยมันก็จะรู้สึกว่าการที่น้องพูดแบบเนี้ยเราก็ดีใจนะเพราะรู้สึกว่าแปลว่าเราอ่ะคือเซฟโซนของเขาเวลาน้องเครียดหรือน้องรู้สึกอะไรอยากปรึกษาอะไรมาเถอะเห็นพี่ตลกเนี้ยพี่ก็สามารถให้ข้อคิดได้บ้างมั้งอะไรอย่างเงี้ยแต่เรารู้สึกเราก็ดีใจนะถ้าน้องๆหลายๆคนเห็นว่าเราเป็นแบบเป็นเซฟโซนหรือจะเป็นเวฟอย่างเงี้ยเวฟเนี่ยเราก็เคยคิดนะว่าเนี่ยน้องมันเป็นแบบเนี้ยน้องมันน่ารักนะไอเวฟเนี่ยมันก็ซนๆน่ะก็เป็นเด็กแบบเขาเรียกไงอ่ะเด็กทรงเออ่ะผมก็แซวก็แกล้งไม่ต้องรักผมเนาะริวจินอยู่ไหนไลน์ไปไม่ตอบเดี๋ยวเนี่ยริวเขาพิมพ์มาแล้วรักนะไม่ต้องรักผมวันนี้คนดูผม900 กว่าคนไม่ใช่แฟนคลับคุณครับอย่านะนี่ผมปักหมุดก่อนโจมตีก่อนเลยไม่ต้องบอกรักผมผ่านไลฟ์ก็บอกให้พาพี่ป๊าไปช้อปปิ้งหน่อยก็ไม่ยอมพาไปเลิกคบแต่ว่าฝากขอบคุณป๊ามาด้วยนะครับที่ประสบพี่ป๊าที่สนามบิน1 คำที่ผมขึ้นรถปุ๊บสวัสดีครับคุณแม่สวัสดีครับคุณพ่อน้องสาวชื่ออะไรนะจำไม่ได้แล้วน้องสาวริวชื่อริวอะไรนะน้องสาวชื่ออะไรนะอะไรน้องสาวริวคือโคตรน่ารักแบบที่สุดในโลกน้องสาวชื่ออะไรน้องคนเล็กอ่ะน้องสาวลิลินชื่อลิลินหูลิลินน่ารักมากผมแบบว่าหูลิลินน่ารักแบบคือน่ารักไม่เหมือนพี่ชายเอาอย่างนี้ไม่เหมือนพี่ชายเลยแล้วผมก็แบบว่าแล้วคำแรกที่แม่ริวพูดว่าแม่ฝากริวจินด้วยนะป๊าหรือแม่ฝากริวจินด้วยนะลูกผมคิดในใจเลยตอนแรกผมคิดในใจแล้วแม่พูดคำนี้ปุ๊บผมแบบผมเจอแม่ครั้งที่2นะครั้งแรกที่ริวมาฟิตเนสกับผมแม่ก็พูดคำนี้ฝากริวด้วยนะป๊าหรือฝากริวด้วยนะลูกประมาณนี้ขึ้นรถปุ๊บแม่ก็พูดอีกผมก็คิดในใจแม่ลูกแม่เป็นเด็กน่ารักคิดในใจแบบแม่ไม่ต้องห่วงนะครับริวจินเป็นเด็กดีไม่ดื้อไม่ซนเป็นเด็กดีไม่ดื้อไม่ซนเชื่อฟังผู้หลักผู้ใหญ่แต่ว่าพูดไม่ได้ไงมันแบบโหมันมีเป็นหมื่นเป็นร้อยเป็นพันในหัวใจที่อยากจะบอกคุณแม่แต่แบบว่ามันพูดไม่ออกไงมันจุกอกก็เลยตอบว่าได้เลยครับคุณแม่ไม่ต้องห่วงเลยครับอะไรอย่างนี้ใช่แต่ริวก็น่ารักหมายถึงว่าก็น้องรักผมอยู่แล้วทุกคนก็รู้อยู่ยื้อให้ผมด้วยนะพี่ป๊าอยู่ต่ออีกวันเลื่อนตั๋วอยู่ด้วยกันผมบอกไม่ได้ริวพี่ต้องกลับไปเตรียมสคริปต์พี่ป๊าต้องกลับไปทำงานแล้วหรือผมอยู่ประมาณ2 ครั้งสุดท้ายผมก็ใจแข็งพอที่จะกลับบ้านก็เลยไม่ได้อยู่แล้วก็ต้องกลับมาเตรียมสคริปต์จริงๆแม่ก็คงอยู่กับน้องแล้วน้องบอกเลื่อนตั๋วพี่อยู่ด้วยกันอะไรเงี้ยใช่ครับน่ารักทั้งคู่ครับทั้ง2 คนน่ารักทั้งคู่ครับคุณมีงานครับแต่คุณมีพาร์ทเนอร์ครับคุณเลยทิ้งผมไม่เคยทิ้งคุณครับผมมีหน้าที่การงานที่ต้องทำแต่คุณมีพาร์ทเนอร์ผมยังไม่มีไงวันนี้มันขยันพิมพ์เนาะแล้วขอโทษนะแฟนคลับผมเลิกเรียกผมว่าลุงนะเลิกแท็กอะไรก็ได้ที่เรียกว่าลุงล่าสุดริวจินมาเรียกผมว่าลุงโทรมาหาผมลุงอยู่ไหนผมตอบไปว่าขอโทษนะผมตอบไปว่าริวลุงตืดมึงดิผมพูดคำนี้ขอโทษอันนี้พูดจริงขอร้องอย่าเรียกแฟนไม่ต้องแท็กอะไรว่าลุงโอเคป่ะขอร้องพ่อป๊าโอเคป๊าโอเคผมกำลังจะกลับครับเฮ้ยริวทำไมกลับดึกจังกลับดีๆนะโบรเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเจอกันลุยโปรดอย่าเรียกผมว่าลุงพ่อผมพอรับได้พี่ชายผมแฮปปี้พ่อผมโอเคปับปี้ปับเปอร์ได้นะไม่เอาลุงเพราะมันโทรมาหาผมโหลลุงโทรนำทำเสียงโหลลุงอยู่ไหนผมแค่ลุงกูลุงอะไรวะก็โทษนะผมแค่ลุงผมลุงตืดมึงดิผมก็บอกลุงอยู่ไหนไปชิบูย่าเปล่าผมบอกอยู่กับแม็กอยู่กับลุงไปเนี่ยผมอยู่กับนี่ไปเปล่าผมรอริวพี่ไม่ไปลุงจะทำอะไรอย่าทำตัวแก่อะไรประมาณเนี้ยอะไรฟิลประมาณเนี้ยผมก็แบบ
แต่น้องรักคือน้องอยากเอาผมไปด้วยน้องอยากพาผมไปเดินเล่นไปเปิดโลกอะไรแบบเนี้ยพาแบบผมแบบมันริวมันชอบบอกพี่ปาร์คเนี่ยต้องไปทำแบบนี้แบบนี้แบบนี้บ้างนะพี่อยากแก่ผมก็แบบว่าริวพรุ่งนี้ริวก็มีงานไม่ใช่เหรอ27ริวก็มีงานนี่รีบกลับพรุ่งนี้ต้องทำงานเนาะอย่าดื้ออย่าเหลวไหลโอเคเนาะอย่าปู่นะลุงปู่อะไรก็ไม่เอาเนาะโอเคไหมใช่แล้วเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเราเจอกันครับโรเดี๋ยววันอาทิตย์พี่ขอพัก1 วันขอใช้ชีวิตตามภาษาลูกผู้ชายบ้างเอาป๊าคุณพ่ออย่างเงี้ยโอเคเซฟไฟนะครับโรเดินทางดีๆอย่าดื้ออย่าซนป๊ามามารอรับแล้วแหละตาเขาไม่เอาเนาะอ๋อคนดู 1,000 ขอบคุณนะครับตอนต้นไลฟ์มีคนดู 1,000 ละแล้วก็หายไปเหลือประมาณ800 700 800พอริวมาก็เป็น 1,000โอเคแฟนๆของน้องริวน้องแพทก็สบายใจแล้วเนาะเพราะว่าน้องริวก็เข้ามาดูเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะก็ไม่ต้องห่วงน้องยังอยู่สดใสร่าเริงอยู่นะฮะน้องน่าจะไปแล้วล่ะให้น้องไปขึ้นเครื่องกลับบ้านดีกว่าทุกคนนะจ๊ะไหนใครอยากคุยอะไรกับผมอีกบ้างสัก3:30ไหมผมหมอก็สบายแต่เมื่อวานผมปวดหัวแต่วันนี้ผมดีขึ้นแล้วนะผมยังคิดเลยว่าคืนนี้ผมจะกินผลไม้แล้วผมก็พอแล้วน้องเซฟเขาไลฟ์อยู่ไม่เป็นไรให้น้องพักผ่อนนะครับให้น้องเล่นเกมอะไรเงี้ยใช่4 ทุ่มก็ได้4 ทุ่มก็นานนะผมจมูกแดงใช่ปะผมน่าจะซื้อจมูกเยอะไปหน่อยอะเอาจริงผมจมูกแดงเพราะว่าผมซื้อจมูกเยอะแล้วผมเพิ่งไปออนเซ็นกลับมาด้วยใช่ผมต้องตั้งใจลดน้ำหนักไว้ทุกคนจริงๆผมต้องตั้งใจลดน้ำหนักสปอยเดมดีแล้วเหรอครับเดี๋ยวได้เจอกันแน่นอนผมเต็มที่แน่ๆน้องฟางฝันดีนะคะอย่าเรียกอังเคิลอะไรล่ะไม่อ้วนหรอแต้มตะวันทุกคนผมอยากรู้นะว่าแฟนคลับที่แบบไม่เคยเจอผมเลยอย่างเงี้ยไม่เคยเจอผมเลยสักครั้งนะเคยหรือแฟนคลับที่แบบว่าเคยเจอผมมาก่อนแต่ไม่ค่อยได้มีโอกาสไปเจอผมสักเท่าไหร่ได้แต่แบบตามผมทางออนไลน์อย่างเงี้ยเคยไหมเคยคิดน้อยใจผมไหมหรือเคยคิดว่าแบบทำไมแบบวันหนึ่งพี่ปาเขาอาจจะไม่ได้เป็นแบบเหมือนที่เราเจอเขาในวันแรกหรือแบบว่าเราจะได้รับความรักเท่ากับคนอื่นที่เจอไหมหรืออะไรแบบเนี้ยอันนี้ผมอยากรู้นะมีคนเคยคิดแบบนี้ไหมจริงเหรอไม่เคยเลยเหรอคือผมไม่รู้ไงว่าแบบในมุมแฟนคลับเขาคิดไหมว่าแบบฉันไม่เคยเจอแบบเหมือนแบบบางทีผมเล่นกับแฟนคลับคนนั้นคนนี้หรือแบบบางคนอาจจะคิดว่าพี่ปาร์คทีแฟนคลับแต่ละคนไม่เท่ากันเลยอะไรแบบเนี้ยทุกคนอาจจะเคยน้อยใจไหมว่าแบบทำไมพี่ปาร์คถึงทีคนนี้ดีจังไม่เห็นจะทีเราบ้างเลยเพราะว่าเราอาจจะไม่ได้เคยเจอหรอหรือเพราะว่าเราไม่เคยดูนี่นั่นอะไรเงี้ยผมวันนี้ผมไม่รู้นะผมแค่อยากรู้เฉยจริงเหรอขอบคุณครับส่วนคนที่ยังไม่เคยเจอกันก็อยากเจอนะอันนี้พูดจริงหมายถึงว่าจะเร็วจะช้าก็ขอให้วันหนึ่งได้มีโอกาสเจอกันถึงแม้จะเจอกันในที่ไกลๆก็ตามเอาคุณค่าน้องโยโกะจริงๆนะหมายถึงว่าถ้ามีโอกาสหรือต่อให้มันไม่มีโอกาสก็อยากให้ดูว่าอยู่ที่ไหนผมก็คือบางทีผมจะไม่เคยเห็นหน้าผมจะได้เห็นแค่แอคเคาท์หรือแม่จะได้เห็นแค่ทุกคนผ่านตัวอักษรแต่ก็อยากให้ทุกคนรู้จริงๆว่าผม appreciate มากๆนะเพราะว่าทุกๆคนแบบต่อให้จะเป็นคนที่เคยเจอคนที่ไม่เคยเจอหรือคนแม้จะตั้งผ่านทางออนไลน์หรือจะเป็นใครก็ตามคนที่อยู่กับผมมานานมากๆคนที่เพิ่งมาติดตามใหม่ผมก็ appreciate มากๆผมซาบซึ้งใจเสมอมากับการมีอยู่ของทุกๆคนที่แบบเขาเรียกอะไรผมรู้สึกว่าทุกคนเห็นคุณค่าในตัวผมมากๆเลยเข้าใจปะขนาดวันเนี้ยผมเดินมาไกลมากแล้วนะผมเดินมาไกลตั้งแต่คนดูผม80 คน60 คนก่อนหน้านี้จนวันเนี้ยคนมาดูผมถ้าพูดเป็นตัวเลขก็ประมาณ10 เท่าจาก80เป็น800ก็ประมาณ10 เท่าทุกคนซึ่งมันเป็นระยะเวลาตั้งแต่เดือน10แล้วกันตั้งแต่เดือน10เป็นต้นมา
จากเดือน10อะเดือน11 12 1 2 3ตอนนี้มันเป็นเวลา5 เดือนเต็มๆแล้วอีกเดือนเดียวก็คือครึ่งปีละผมคิดว่าระยะเวลา5 เดือนที่ผ่านมามันเป็น5 เดือนที่ทำให้ผมรู้สึกว่าจะอธิบายยังไงดีหมายถึงว่ามันเป็น5 เดือนที่ทำให้ผมรู้สึกว่าวันนี้มีคนมองเห็นเราเยอะขึ้นมากๆและมันก็อย่างที่บอกอ่ะผมไม่รู้นะว่าวันแรกอ่ะผมยังจำโมเมนต์ได้อยู่เลยวันที่ผมกลับมาจากงานของน้องเก่งแล้วก็น้องน้ำปิงใช่ป่ะแล้วผมก็กลับมาไลฟ์เสื้อคนดูผมประมาณ600ผมพูดตรงๆว่าผมยังคิดเลยว่าทาง TikTok เขาต้องยิงแอดให้ผมแน่นอนยิงให้คนดูมาดูผมเยอะแน่ๆซึ่งผมคิดแบบนั้นจริงๆนะแม้กระทั่งวันที่ผมแบบกลับมาเล่นบ้านดำวันแรกแล้วผมโพสต์ขอบคุณแฟนๆที่ผมไปทำงานให้กับน้องเก่งแล้วน้องปิงใช่ป่ะผมแบบว่าผมจำทุกภาพที่ผมได้รับได้หมดเลยอ่ะทุกคนใช่ปะวันที่ผมกลับมาไลฟ์วันแรกอ่ะคนดูผม600-700ผมแบบยังช็อกอยู่เลยว่าแบบมันเป็นไปได้ยังไงผมไม่คิดว่าจะมีขนาดนี้แล้วทุกคนก็ตามมาซัพพอร์ตผมเยอะมากจบงานวันนั้นผมแบบน้องแอดมินทุกคนช็อกเหมือนกันหมดที่มาช่วยผมอ่ะผมแบบดีใจมากเลยนะว่าทำไมถึงแบบแฟนๆน้องๆถึงเปิดใจให้เรามากขนาดนี้โอเคแหละฟีดแบ็กที่ผมได้ยินมาคือผมอาจจะคือผมก็ดีใจอ่ะหมายถึงว่าผมดีใจที่มีคนมองเห็นในสิ่งที่ผมเป็นจริงๆผมไม่ได้เสแสร้งเอางี้นะผมไม่ได้เสแสร้งกับสิ่งที่ผมทำแล้วเขามองเห็นจริงๆผมจะบอกทุกคนอย่างหนึ่งนะว่าบางทีอ่ะการทำดีของทุกคนอ่ะหรือการที่เราเป็นแบบเนี้ยผมไม่ได้บอกผมเป็นคนดีทั้งหมดนะทุกคนผมไม่ได้บอกผมเป็นคนดีทั้งหมดวันนั้นที่แฟนคลับน้องเก่งและน้องปิงหลายๆคนอ่ะเปิดใจมารักผมอ่ะเขาบอกว่าเขารักผมเพราะผมแบบเป็นห่วงทุกคนคอยแบบดูแลจะใส่คนอื่นทั้งนั้นที่ผมไม่จำเป็นต้องทำบางพาร์ทอ่ะมันไม่ใช่หน้าที่ของปาร์คแต่ปาร์คก็เลือกที่จะมาทำซึ่งผมไม่สามารถไปจัดความคิดของใครได้ผมบอกอย่างนี้แล้วกันแต่ผมแค่เชื่อเรื่องหนึ่งว่าถ้าผมเฟกอ่ะยังไงมันก็ต้องมีคนออกมาพูดว่าจริงๆแล้วพี่ปาร์คไม่ใช่คนแบบนั้นพี่ปาร์คเสแสร้งแกล้งทำเพื่อตกคนอื่นมาแต่ผมแค่คิดว่าในสิ่งที่ผมทำอ่ะมันเป็นตัวผมก็ไม่อยากเห็นแฟนคลับผมจะต้องแบบหมายถึงว่ารู้สึกเขาเรียกไงผมก็ไม่อยากเห็นคือมันเป็นจะใช้คำว่าหน้าที่ของผมก็ได้นะที่แบบต้องแบบคอยดูแลแฟนคลับก็ได้ผมมองแบบนั้นก็ได้ผมไม่ได้ติดอะไรเพราะผมคิดแบบนั้นว่าการที่ผมเป็นพิธีกรให้น้องอ่ะผมก็อยากจะทำหน้าที่ของพิธีกรไม่ให้มันขาดตกบกพร่องอะไรที่มันเล็กๆน้อยๆช่วยเขาได้ก็ช่วยเขาไปความหมายคือช่วยให้งานมันไปได้ดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยผมคิดแค่นี้ผมไม่ได้คาดหวังว่าใครจะมาเห็นโมเมนต์ว่าผมทำดีกับเขาแล้วเอาไปแชร์ผมไม่เคยคิดอย่างนั้นเลยจนภาพวันนั้นอะแฟนคลับของน้องหลายๆคนเอาไปพูดต่อว่าผมเป็นแบบนี้ซึ่งก็เลยมีคนเปิดใจในด้อมของน้องมาดูผมเยอะขึ้นมันทำให้ชีวิตผมเปลี่ยนไปเลยจริงๆเลยทุกคนมันเปลี่ยนไปเลยใช่มีคนมาชื่นชมผมเยอะมากมีคนขุดเรื่องของผมออกมาเยอะมากเลยว่าผมเป็นพี่น้องกับป๊อปปี้นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยซึ่งผมยังไม่เคยคิดเลยว่าแฟนคลับดูมันดีจะไม่รู้ว่าผมกับป๊อปปี้เป็นพี่น้องกันน่ะทุกคนเข้าใจปะซึ่งแฟนเราต้องยอมรับว่าฐานแฟนคลับมันคนละฐานกันแล้วทุกคนเข้าใจไหมหมายถึงว่าคนละฐานกันจริงๆเราก็ไม่แล้วเราก็คิดว่ามีด้วยหรอแฟนคลับที่ไม่รู้ว่าป๊ากับป๊อปปี้เป็นพี่น้องกันซึ่งเยอะมากที่แบบไม่รู้ว่าป๊ากับป๊อปปี้เป็นพี่น้องกันแล้วเมื่อเลยท้ายผมรู้สึกว่าอ๋อจริงๆแล้วแบบคนไม่รู้เรื่องราวของเรามีอีกเยอะเลยนะจนคนก็ไปขุดเรื่องราวต่างๆของผมออกมาเยอะมากช่วงนั้นบ้านดำผมก็แบบคึกคืนมากผมก็แบบเอาจากใจเลยนะผมแบบแอดดิกมากๆผมติดกับการอยู่ในบ้านดำเยอะมากเพราะผมรู้สึกว่าทำไมคนถึงแบบเหมือนกับคำพูดที่ทุกคนเข้าใจเลยว่าแบบเฮ้ยเหมือนคนนึงดังข้ามคืนเลยนะซึ่งผมก็แบบมันก็โอเคอย่างน้อยมันก็ดีใจที่แบบอย่างน้อยถ้าเราจะดังข้ามคืนมันก็เป็นการดังในสิ่งที่ดีทุกคนไม่ใช่ในทางที่ลบคนรอบตัวผมรู้ต่างแห่มายินดีกับผมป๊อปปี้น้องนับริวก็พูดคือแบบทุกคนเห็นสิ่งที่เกิดขึ้นกับผมทุกคนเลยทุกคนเข้าใจปะมันก็ทำให้ผมรู้สึกแบบผมแบบมีกำลังใจมากๆเลยแบบอย่างน้อยเอาจริงเราดีใจนะที่แบบมีคนมองเห็นเรามากขึ้นจากการที่เราทำสิ่งหนึ่งแล้วกันแล้วแบบมีคนมองเห็นหลังจากนั้นไม่ว่าคุณจะทำอะไรช่วงแรกที่ผมเคยมาเล่าก็คือแบบผมไปทำงานให้กับวินวัจุฬาผมเห็นคุณลุงคนนึงลงจากรถแล้วเขากำลังจะเดินขึ้นบันไดผมก็ไม่ได้รู้จักเขาแต่ผมแค่ลงไปช่วยเขาก็มีคนเอาเรื่องราวต่างๆออกมาแชร์
ซึ่งไอ้ที่ผมเล่าผมไม่ได้บอกว่าผมเป็นคนดีนะทุกคนต้องเข้าใจใหม่นะหมายถึงว่าผมแค่อยากใช้ฟังว่าไม่ว่าคุณจะทำอะไรมันก็จะมีคนคอยมองคุณตลอดแล้วรู้สึกว่าแบบมันเป็นความรู้สึกที่บอกไม่ถูกทุกคนจะว่าแต่มันเป็นความรู้สึกที่เรายิ่งภูมิใจกับตัวเราเองว่าสุดท้ายแล้วสิ่งที่เราทำไปอ่ะวันแรกอ่ะอาจจะมีแค่เราคนเดียวที่มองเห็นเว้ยแต่สักวันหนึ่งอ่ะผมแค่เชื่อว่าถ้าคุณทำดีอ่ะมันก็จะมีคนมองเห็นความดีของคุณจริงๆที่คุณเป็นแบบที่คุณเป็นแบบเนี้ยทุกคนเข้าใจปะซึ่งในสิ่งที่ผมเล่าอ่ะบางทีผมก็มีจุดเสียผมไม่ได้บอกว่าผมเป็นคนดีทั้งหมดทุกคนเข้าใจไหมหมายถึงว่ากลัวว่าถ้าผมพูดไปเดี๋ยวคนจะว่าทำไมพูดถึงเรื่องดีของตัวเองจริงๆผมก็มีเรื่องเสียเรื่องที่มันไม่ดีที่มันคนเราทุกคนไม่มีใครดี100%อยู่แล้วทุกคนจะปะแต่เราแค่รู้สึกว่าในสิ่งที่เราไม่ดีอ่ะโอเคคนทุกคนผมเป็นคนอารมณ์ร้อนบางทีนู่นนี่นั่นผมก็จะเป็นแบบใจร้อนบ้างทำนู่นทำนี่อาจจะเป็นคนแบบจริงจังเกินไปคนเราทุกคนมันไม่ได้มีใครพิเศษอยู่แล้วนึกออกปะแต่ว่าน้องนีฝันดีนะคะแต่เราแค่รู้สึกว่าระหว่างทางที่เราเดินทางมาเรื่อยๆอ่ะมันก็ทำให้เรารู้สึกจริงๆนะว่าสิ่งที่ผมทำมาตลอดไม่ว่าจะเป็นการไลฟ์ทุกอาทิตย์เลยแต่ก่อนผมก็ไลฟ์กับแฟนคลับตั้งแต่60 คน70 คนเนี่ยจนวันนี้มีคน700 คน800 คนมันก็ยังอยู่หมายถึงว่ายอดต่างๆหรือคนที่อยู่กับปาร์คอ่ะเขาก็ยังอยู่กับเรามาตลอดตอนแรกอ่ะปาร์คก็เคยคิดนะว่าแบบมันคงอยู่ไม่ได้นานหรอกหมายถึงว่าแบบเราก็เคยคิดว่ายอดที่มันเคยพุ่งสูงขึ้นอ่ะวันหนึ่งเขาก็ค่อยๆหมดลงค่อยๆหายไปอะไรแบบเนี้ยผมคิดแบบนี้จริงๆน้องเบลแบบหนังสือก่อนได้เลยไม่เป็นไรนะเดี๋ยวไว้พี่ปาร์คก็มาไลฟ์ใหม่อีกได้คือผมก็คิดแบบนั้นจริงๆหมายถึงว่าผมก็คิดแบบนั้นมาตลอดด้วยแต่เราก็รู้สึกว่าแต่สิ่งหนึ่งที่เรายังสามารถทำได้แล้วก็พยายามทำให้ดีที่สุดก็คือพาร์ทต่างๆที่ผมได้รับอะแล้ววันนี้มันก็ถือว่าก็เป็นเครื่องการันตีอย่างหนึ่งแล้วกันให้ตัวผมรู้สึกว่ามีคนที่เขารักเราผ่านไลฟ์เยอะมากๆเลยเยอะกว่าคนที่ติดตามผลงานผมอะผมมั่นใจตอนเนี้ยแล้วผมก็รู้สึกว่าผมภูมิใจนะผมภูมิใจที่มีคนรักผมในตัวตนผมแบบนี้ถ้าวันหนึ่งผมเติบโตขึ้นอีกผมก็คงจะพูดคำว่าไงถ้าวันหนึ่งอ่ะผมแบบดังขึ้นมามากกว่านี้อีกอ่ะผมคงรู้สึกว่าผมคงอยากจะขอบคุณ600-700 คนหรืออยากจะขอบคุณ60 คนแรกที่ยังอยู่ดูผมตั้งแต่วันแรกจนปัจจุบันแล้วถ้าวันหนึ่งมีคนดูว่าสัก 2,000 คน 3,000 คนผมคงมีความสุขยิ่งขึ้นไปแล้วผมก็เชื่อว่าแฟนคลับที่อยู่กับผมก็คงมีความสุขยิ่งขึ้นไปไม่แพ้ผมเลยจริงๆนะขอบคุณทุกคนมากๆวันนี้ไม่ร้องแล้วเพราะว่าถ้าร้องอีกก็จะตาแดงอีกแน่ๆผมก็รักทุกคนมากๆเหมือนกันผมก็กล้าพูดไว้มีโอกาสเดี๋ยวเราต้องได้เจอกันอีกแน่นอนครับทุกคนง่วงยัง4 ทุ่มมันจะดึกไปหรือเปล่าหรือเอา3 ทุ่มครึ่งพอคำหนึ่งที่ผมพูดบ่อยมากๆเลยก็คืออยากขอบคุณทุกคนมากๆที่เปิดใจอย่างน้อยผมเคยพูดคำหนึ่งว่าอะไรรู้ไหมแฟนคลับที่เขาตั้งไบโอผมว่าเป็นเชื่อใจปาร์คอะหรือบางทีที่เขาห้อยรูปผมอะเขาอาจจะรู้สึกว่าแบบคนนี้คือใครอะไม่เห็นรู้จักเลยคนนี้ไม่เห็นดังเลยไม่เห็นมีชื่อเสียงเลยแต่ว่าแบบว่าณวันเนี้ยหลายๆคนก็อาจจะภูมิใจมากขึ้นว่าพี่ปาเขาก็เติบโตขึ้นนะก็แบบภูมิใจที่มีเมนเป็นคนนี้มากขึ้นนะอะไรอย่างเงี้ยมันก็น่าแฮปปี้อยู่แหละพี่ปาไม่ดังเลยค่ะพี่น้องๆพี่ปาดังแต่ว่าก็ยอมรับว่าก็มีคนรู้จักมากขึ้นก็ดีใจเวลาไปไหนแล้วมีคนทักพี่ปาก็จะแบบกระดีกระดานิดนึงอ่ะมันก็จะแบบอะไรอย่างเงี้ยใช่เที่ยงคืนไม่ไหวหรอกนะแต่ถ้าใครง่วงไปนอนก่อนได้นะทุกคนโอเคถ้างั้นเดี๋ยวผมจะไปตอนไหนแล้วเดี๋ยวผมบอกนะโอเคนะน้องออยหนูต้องมาหาพี่ปั๊ดได้แล้วแหละI really miss you miss you too นะครับพี่อเล็กเต่านะพี่ปั๊ดจำได้ยังตกใจเลยพี่ปั๊ดก็ต้องทำการบ้านไงว่าไงคะกีตาร์หนูเพิ่งประชุมเสร็จไม่เป็นไรเลยไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ปั๊ดก็มาไลฟ์ใหม่อาทิตย์หน้าพี่ปั๊ดก็มาไลฟ์แต่ว่าช่วงเดือนเมษาผมอาจจะแบบ
ถ้าอาทิตย์ไหนไม่ได้มาไลฟ์ทุกคนก็ไม่ต้องตกใจนะเพราะว่าผมก็ต้องเตรียมตัว DMD Land ด้วยมันก็จะเหนื่อยขึ้นเยอะเหมือนกันผมต้องแบบว่าโฟกัสนิดนึงไงเพื่อที่ทุกคนจะได้ดูโชว์ดีๆไงแต่ผมเชื่อว่าเพลงที่ผมร้องทุกคนต้องเคยฟังแน่นอนมั้งอย่าไปเจอพี่ป๊าสุดๆไว้เจอกันนะคะได้เลยครับใครสัมภาษณ์งานแล้วสู้ๆนะคะทำให้เต็มที่เป็นตัวเองได้เลยยิ้มเยอะๆนะขอให้ทุกคนกดได้ครับพี่ปาตุ๊กตาแฟนคลับพี่ปาให้มาตัวเนี้ยแฟนคลับพี่ปาให้ข้างบนแฟนคลับก็ให้มาหมดเลยสงกรานต์ปีนี้ผมน่าจะไปประเทศจีนนะสงกรานต์ปีนี้ผมแบบสงกรานต์ปีนี้พี่ปาผมน่าจะไปจีนครับมามีแล้วก็จะไปดูของด้วยอ่านไม่ทันอ่ะพี่ปาอวยพรได้ค่ะขอให้กดบัตรได้นะทำการ์ดหายทำการ์ดขายหน่อยครับดูแถมกับเอยาพี่ปาจะโดนดุนะสิเชิญจื้อบอกว่ากดบัตรแต่ช่วงนี้ไม่มีตังค์ไม่เป็นไรนะทุกคนหนูเอ็นดูมากเลยคนในด้อมน่ารักเวอร์นะจริงเหรอจีน่าแต่คนในรูปดิสหนูก็น่ารักเหมือนกันนะอีบอกว่าไว้โอกาสถามพี่ปานะครับแฉวจีนขอบคุณครับพี่ปากินอะไรแล้วกินแล้วค่ะน้องนัดไม่ต้องห่วงนะขอให้บอกว่าขอให้คนพบพี่ปาเยอะๆนะครับหนูสวดมนต์ขอให้กดได้บอกฟันดี้นะคะฟันดี้นะคะ ไปจีนไปเมืองไหนยังบอกไม่ได้ เขาไม่ให้บอก โอ้น้องแบมนี่ดูไลฟ์พี่ปั๊บตั้งแต่ต้นไลฟ์เลยเนี่ย2 ชั่วโมงแล้วนะ โดนตกแน่นอน ใจเต้น200ค่ะตอนนี้ พาพี่ปั๊บไปทำงานด้วยทุกวันเลยค่ะ น่ารักมาก จมูกพี่ปั๊บแดงใช่ปะแต่ปกติจมูกไม่แดงขนาดนี้นะ แต่จริงๆเมื่อกี้ผมก็ทานี่นิดนึงอะเดินพี่ปั๊บตกขอบคุณครับฉงชิ่งอะฉงชิ่งเคยไปแล้ว ก็น้องเฟิร์นพี่ปั๊กตัวจริงจมูกไม่แดงใช่ไหมที่หนูเจอพี่ปั๊กล่าสุดคือจมูกแดงบางทีผมไปลงออนเซ็นมาด้วยแหละแล้วมันก็แบบจมูกแดงอะผมไม่ได้จมูกผมไม่ได้เป็นอะไรนะทุกคนไม่ต้องกลัวฟิลเตอร์หรือเปล่าใช่หรือเปล่านะขอดูก่อนสิก็แดงนะไม่ฟิลเตอร์ก็แดงนะเนี่ยปัดฟิลเตอร์ออกก็ไม่ก็แดงก็ไม่เป็นไรหูแมวอ๋อพี่ปาไม่เจอหิมะเลยตุกพี่ปาไปไม่ได้เจอหิมะอยู่บนเทือกเขา ขอบคุณนะจ๊ะที่ชมว่าน่ารัก เขาอาจจะนอนกับน้องนั่นแหละ แต่ผมก็พูดไปไงก็แซวบ้างอะไรบ้าง เหมือนช็อตนั้นเหมือนน้องเล่าว่าน้องแบบอยู่คนเดียวอยู่ แล้วแบบเห็นไฟกระพริบ จะให้ผมรู้ได้ไงใครนอนกับใครทุกคน ผมจะไปรู้ได้ยังไง แต่ผมมันนอนคนเดียวโอเคไหมผมไม่รู้หรอกใครนอนกับใครบ้างแต่ผมมันนอนคนเดียว แน่ๆคืนหนึ่งก็หลังจากที่ผมเปิดไลฟ์วันนั้นอะไม่แพ้ค่ะพี่ฟ้าชนะหมดทุกอย่าง แต่คนเดียวที่ผมจะยอมแพ้ก็คือพาร์ทเนอร์ผมแหละหลอกไม่ยอมบอกเฮ้ยเราจะมาให้แบบแม่เคเขาแบบถ้าเขาเป็นเคแล้วทำอะไรผิด เธอก็ยอมแต่ถ้าฉันทำผิดพวกเธอจะมาดุฉันนะดิไม่ได้พวกแม่เคทั้งหลายอะไม่ได้พูดไปก่อนเผื่อมีพูดไปก่อนนะแต่ยังไม่มีถ้าสมมติฉันมีคู่แล้วคู่ฉันรังแกฉันนะเธอก็จะเข้าข้างคู่ฉันหรอทำไมอ่ะแม่เมะก็ต้องฟังเหตุผลป่ะทำไมแม่เคทำอะไรก็ไม่ผิด ได้โหไม่ได้เขาบอกว่าเป็นแม่เคทำอะไรก็ไม่ผิด หมายถึงว่าลูกอ่ะทำอะไรก็ไม่ผิด จริงเหรอทำไมอ่ะเคถูกเสมอ เมะผิดเสมอเคถูกเสมอทำไมอ่ะเพราะอะไรผมไม่รู้อันนี้เพราะอะไรทำไมถึงเคถูกเสมอ แล้วถ้าอยู่ดีเคเข้ามาแกล้งผมอ่ะเคก็ถูกแต่ถ้าผมแกล้งเคเมะผิดเป็นเค้กก็ได้
เราเล่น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 โถเป็นแม่เมะมั่งเหอะขอร้อง คือมันไม่ประชาธิปไตยมันคอมมิวนิสต์นี่หว่ามันคอมมิวนิสต์ชัดๆเลยอ๋อเหตุผลคืออะไรตอบเหตุผลคือ เพราะเป็นเคะอันนี้เหตุผลเหรอกับอย่างนี้ขอไม่เอาเหตุผลว่ารักเคะกับเพราะเป็นเคะได้ไหมเอาเหตุผลที่แบบว่าไม่เอาแบบเพราะน่ารักด้วย เอาแบบเพราะเขาน่าเอ็นดูมันก็ไม่ได้ไงเคะประชาธิปไตยไม่เกี่ยวเลยมุ้งมั่ไม่มีเหตุผลโอ้ยตอบตรงมากพี่ชอบหนูมากเลยค่ะอ๋อเพราะหนูเอ็นดูเคะถูกเถอะปวดหัวปะมันไม่ได้เนาะ ไลฟ์อะไรงานอันนี้ไม่พูดนานหรอ ไม่เป็นไรเดี๋ยวจะปิดไลฟ์ละแป๊บนึงถ้าอะไรอะเพราะลูกถูกเสมอโอเคเค้กผิดป้าอะไรอ่านไม่ทันเค้กตะเละตะน้อยน้ำปีเดินมาถามว่าทำไมไลฟ์นานจังไม่ได้พูดนานหรอมันพูดอย่างเงี้ยเมะถูก1%ผมขอเป็น1%ของทุกคนนะล่ะเค้กก็ผิดบ้างจากใจแม่เมะวันนี้นะครับ เปิดรับสมัครแม่เมะนะฮะถึงแบบว่าผมจะไม่ค่อยแบบว่า ผมก็ไม่ค่อยแกล้งหรอก แต่ถ้าเขาแกล้งผมจะมาฟ้องนะครับเข้าไหมครับ ผมก็จะถูกแกล้งก็ได้ครับ เฉลยเค้กก่อนปวดหัวปะปวดหัวจริงๆนะเค้กทิปไตยเค้กถูกเสมอค่ะ แล้วสรุปใครเค้กก็ได้ที่ไม่ใช่ผมโอเคปะเมะชอบสร้างคดี ผมอาจจะไม่ใช่เมะที่สร้างคดีก็ได้ ผมจะเป็นเมะที่สร้างโมเมนต์ก็ได้ไงมีคนเคยบอกผมว่า นี่นะขนาดพี่ป๊ายังไม่มีคู่พี่ป๊ายังดูแลแฟนคลับดีขนาดนี้แล้วถ้าพี่ป๊ามีคู่นะพี่ป๊าจะดูแลคู่เขาดีขนาดไหนก็น่าคิดเมื่อกี้เธอบอกว่าอะไรนะเคะถูกเสมอระวังตกป่องนะเว้ยบอกแค่นี้ระวังตกป่องนะเว้ยแบบเฮ้ยอยู่ดีพี่ป๊าไม่โพสใช้เวลาอยู่กับเขา2 คนแต่ไม่โพสอะไรเลยอย่างเงี้ยแล้วจะมาแบบพี่ป๊าหายไปไหนล่ะฉันไม่ใช้เวลาอยู่กับเขาปั๊กมาไลฟ์เถอะอะไรอย่างเงี้ยสวัสดีครับมามียอมไม่สิเวอร์ฉันหายไปคืนนึงเธอก็แทบจะแจ้งตำรวจมาแบบประกาศคนหายแล้วเอาจริงมีคนแบบน้อยใจนะอะไรอย่างเงี้ยใครจะเป็นแม่เคะแม่เคอะไม่รักฉันก็เตรียม ลืมกันแล้วดิใครจะลืมลงไม่ลืมหรอกรอเล่นฉันอาจจะรักพวกเธอมากกว่าคู่พาร์ทเนอร์ในอนาคตฉันก็ได้เพราะยังไงฉันต้องให้แฟนคลับเป็นอันดับ 1ในใจอยู่แล้ว กว่าฉันจะมีวันนี้ได้ไม่ใช่คู่พาร์ทเนอร์นะต้องแฟนคลับนะฉันมีวันนี้ได้ก็เพราะแฟนคลับฉันเธอก็รู้เธอจะไม่ให้ฉันแบบเห็นพาร์ทเนอร์ดีของพวกเธอได้ไงฉันทำไม่ได้หรอกเข้าใจปะนิ้วอ๋อแซวเป็นมุกน่ะมือ ชอบไม่มีก็ผมยังอยากแกล้งทุกคนอยู่ผมรักทุกคนผมไม่อยากแกล้งทุกคนพายเรือต่อนะคะเหนื่อยใจกับแฟนคลับเชื่อใจป้าจังเลยเว้ยเมะคนสวยเฉยเคะมากค่ะหรือทุกวันนี้ที่ไม่มีคู่เพราะหาโพลไม่เจอนินจาพรุ่งนี้เจอกันนะฝากกรี๊ดให้ด้วยโอ้ฉันไม่คาดหวังว่าเธอจะกรี๊ดให้ฉันหรอกเธออินโทรเวิร์ตเกินอะเป็นเค้กให้หน่อยโอ้เปิดตัวดีมดีแลนด์ได้ยังไงไม่ได้หรอกบ้าหรอพรุ่งนี้ไปไหนครับพรุ่งนี้เป็นพิธีกรให้กับเติ้ลเฟิร์สวันครับงานฟุตทะเลียครับน้องมดมาช้ามากพี่ปาเราจะปิดไลฟ์แล้วพรุ่งนี้เป็นงานปิดครับทุกคนพิธีกรหล่อบอกต่อทีมานานแล้วค่ะกำลังจะปิดไลฟ์แล้วครับตั้งชื่อ TikTok เหรอใจเขียวไปใจเขียวสัก5 ดวงได้ไหมหรือไปตั้งชื่อหนูก็ได้แล้วก็ตามด้วยหัวใจเขียวก็ได้โอเคเดี๋ยว3 ท่านะคิดถึงทุกคนตลอดนะครับเดี๋ยวผมจะต้องไปพักแล้วล่ะท่าแรก
เนี่ยแล้วท่ามันก็เหมือนเคสอีกผมก็โดนแซวอีกหนึ่งท่าไหนอีกดีถ้าเบื่อแล้วอะท่าเนี้ยท่าไหนดีอะสองปิมขอท่าอะไรก็ได้หนึ่งท่า ทำไม่ได้อีก ทำไม่ได้อีกโอเคติดโบนะครับทุกคนติดโบขอบคุณนะครับสำหรับไลฟ์นี้ จุ๊บกบทำไม่เป็นนะมาไลฟ์แทนหน่อยดิเหนื่อยละมาโชว์แฟนคลับหน่อยว่าเปลี่ยนชุดแล้วอ๋อผมกำลังลืมบอกทุกคนว่าผมแต่งตั้งสมาชิกใหม่ในเอมิลเพิ่มขึ้นมาอีก1 คนนะครับทุกคนมานี่คุณมาฝากเนื้อฝากตัวได้ว่าคอลเลคชันหน้าถ้าขายไม่หมดโทษหนูไปทุกคนครับผมก่อนที่ผมจะปิดไลฟ์ผมขออนุญาตแนะนำสมาชิกใหม่ที่มาถือหุ้นท็อป100ของประเทศไทยนะฮะอย่างน้องปิมนะฮะตอนนี้ก็คือได้เข้ามาถือหุ้น 25% ในธุรกิจเอมิลผมเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับโผล่หน้าเข้ามาสิจ๊ะขอบคุณนะที่วันนี้ไม่ใส่เสื้อนอนตัวเดิม เปลี่ยนละหนูซื้อคอลเลคชันใหม่ เข้ามาอีกมองไม่เห็น หนูซื้อคอลเลคชันใหม่มา4 ตัว อ๋อ เลือกไหนเสื้อ แล้วทำไมเฮียบอกให้ซื้อเสื้อนอนมา1 ชุดทำไมหนูไม่ซื้อให้เฮีย ก็ซื้อที่งาน200ซื้อที่แอปส้ม100 เดียวเฮียซื้ออะไร แล้วแอปส้มล่ะได้ซื้อให้เฮียปะล่ะก็ไม่ได้ซื้อให้พูดหักเหรอเขาบอกอ๋อเป็นฟิลเตอร์จมูกแดงอ๋อจมูกเฮียดูแดงนะได้เป็นฟิลเตอร์ มีนกด้วย มีนกเป็นฟิลเตอร์นิดนึงไงฝากเนื้อฝากตัวหน่อยว่าคอลเลคชันหน้าหนูเตรียมมาแล้วช่วงไหนจะออกมาฝากเอฟให้หนูด้วยเป็นลายประมาณไหนสปอยนิดนึงได้สปอยหน่อยครับ ยังสปอยไม่ได้เพราะว่ามันออกมาแค่อันเดียว ช่วงไหนที่จะได้แบบกดตะกร้าให้รอบนี้จะทำแบบปักตะกร้านะ คาดว่าไม่วันนี้สั่งตัดแล้วปกติไม่รู้ process มันนานเท่าไหร่เพิ่งสั่งตัดเสื้อวันนี้ แล้วก็คิดว่ากลางเมษาไหม ไม่รู้ไงถามหนูไงหนูเป็น CEO ไง ช่วงแบบไม่แน่ใจว่าแบบก่อนสงกรานต์หรือหลังสงกรานต์คิดว่าน่าจะหลังสงกรานต์ แล้วอันนี้ตรงเนี้ยเหลือไว้ให้ใครเนี่ยตรงเนี้ยทำไมไม่โผล่หน้าไว้กันช่วงประมาณหลังส่งกันอุ้ยน้องปีมาดูคนเด้งไป800เมื่อกี้1,000แหละแต่ว่าพอหนูลงมามันเด้งไป600มันก็ขึ้นมา800แล้วฝากต่อคร่าวๆเป็นเสื้อยืดโอเวอร์ไซส์หรือเป็นเสื้อเบบี้ที รอบนี้จะเป็นเบบี้ทีก่อน เบบี้ทีก่อนนะใครที่เบื่อเสื้อเบบี้ทีนะก็อย่าเพิ่งเบื่อเพราะว่าสีนี้เป็นสีที่น้องปิมออกแบบเองผมขับรถพาน้องปิมไปซื้อผ้าแล้วก็ไปซื้อบุ้งเขาเรียกบุ้งใช่ไหมบุ้งก็คือคอเสื้อพาไปซื้อสีนี้เลยเราสปอยสีก่อนได้ป่ะหรือยังไม่อยากสปอยด้วยไม่ได้ด้วยแต่บอกเลยเป็นสีที่ผมไม่ค่อยได้ทำขายเท่าไหร่เพราะผมไม่อยากทำสีนี้แต่น้องปิมมันเลือกซึ่งถ้าคอลเลคชันนี้ไม่หมดโทษปิม ก็ถ้าสวยก็หนูทำถ้าไม่สวยก็เฮียปาร์คท ขายไม่หมด ำก็เฮียปาร์คทำ ผมจะบอกทุกคนว่าวันที่น้องปิมเดินมาบอกว่าคือวันนั้นนะผมพาน้องปิมไปนั่งเฝ้าใช่ไหมไปนั่งจัดบูธใช่ป่ะผมให้ค่าแรงเขานะฮะผมจ้างเขา 1,500 บาทหลังจากที่เขาเห็นธุรกิจมันดูรุ่งเรืองนะ โอ้โห ธุรกิจมันดูแบบโอ้โหอู้ฟู่ร่ำรวยเขาก็เลยมาขออนุญาตสมัครผมก็สัมภาษณ์เขาเป็นที่เรียบร้อยแล้วผมถามว่า mindset ของคุณเนี่ยเขาบอกระวังคอเสื้อนะปิมระวังโป๊ะผมก็สัมภาษณ์เขานิดนึงว่าเนี่ยทำไมถึงอยากเข้ามาทำแล้วออกแบบจะเป็นยังไงนี่บทสัมภาษณ์น้องปิมตอบผมคำเดียวแบบสั้นๆง่ายๆกระชับหนูออกแบบมายังไงเฮียก็ขายได้อยู่แล้ว แล้วก็บ่นหนูเลยหลังจากนั้นอ่ะไม่ให้เกิดเลยตอนนั้น ไหนเล่านี้ตอนนั้นคืออะไรนะ เฮียบอกว่า mindset ลงไปแบบนี้แล้วมันก็แบบมันก็ไม่ดีอ่ะมันก็ไม่ดี ก็ผมถามว่าถ้าหนูเข้ามาทำไม่แต่คือหนูก็พยายามออกแบบอยู่ไงแล้วส่งอะไรไปอ่ะเฮียก็บอกโอ๊ยอันนี้ก็น่ารักอันนั้นก็เด็กอันนู้นก็ไม่ดีไม่ออกแบบทั้งอันที่บ้านเนี่ย เฮียเหมาะสมก็เป็น CEO ป่ะ ตีอย่างเดียวมันอ่ะ ติเพื่อก่อไง ก่อเรื่องมึง ติเพื่อก่อคือก่อเรื่องเหรอ ไม่ทุกคนเข้าใจเลยน้องปิมมันออกแบบมา ก็มันวัยหนูมันก็เป็นเด็กอ่ะมันเด็กน้อยมากผมถามปิมแฟนคลับพี่ไม่ได้เด็กเนาะคือก็เด็กเยอะแต่หมายถึงว่าผมมองแล้วมันเด็กน้อยมันเด็กแบบเด็กปุ้งแป๊วอ่ะมันเด็กแบบเด็กน้อยมากผมว่าปิมทำไมลายเด็กจังมันออกแบบมา5 แบบคือเด็กน้อยฟีลเหมือนน้องอุ๋ยใส่ได้อย่างเงี้ยแล้วเด็กน้อยมากผมแบบปิมเอาแบบผมไม่ได้สูงวัยแต่ผมก็ต้องแบบเอาที่มันแบบเจนแบบแบบ
ประมาณแบบวัยรุ่นนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเฮียแอปพูแล้วไงเฮียแอปพูแล้ว เฮียก็ต้องแอปพูฟแหละก็ส่งไปในแชทกลุ่มแล้วทุกคนก็เยี่ยมรีแอคเงี้ยหมดเลยมีเฮียตีคนเดียวก็มีรายที่ผ่านอยู่รายเดียวเลย แล้วคือผมก็แบบผมก็อยากคือผมก็เข้าใจแล้วปิ่มเขาบอกว่าหนูขอลองดูผมทำเลยหนูทำมาเลยเฮียไม่ติดแต่แบบว่าก็ก็ฝากทุกคนนะอุดหนุนน้องผมหน่อยในคอลเลกชันหลังสงกรานต์เนี้ยผมอาจจะทำมาไม่ได้เยอะมากอาจจะมีแค่ประมาณไม่กี่แบบใช่ไหมเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องมีแซปออนเซลนู่นเดือน5เลยมันอีกนานเนี่ยเราก็อาจจะทำมาแค่ประมาณ 2-3 แบบประมาณนี้แบบอาจจะไม่เยอะจำนวนก็อาจจะไม่ได้เยอะมากเพราะว่าผมจะปักตะกร้าในไลฟ์ TikTok ให้แฟนๆเนี่ยช่วยวงเล็บนะช่วยหน่อยครับ ช่วยสนับสนุนเด็กตาดำๆหน่อยครับที่อยากจะออกแบบนะถ้าถูกใจทุกคนก็ยินดีด้วยแต่ถ้าไม่ถูกใจก็ทนซื้อไปก่อนแต่ว่าผมว่ามันก็น่ารักคือผมก็ก็น่ารักก็ได้แหละหนึ่งในนั้นก็มีน้องปิมเนี่ยใส่กับหนูได้เนี่ย2 ปิมเลยแฟนคลับนี้ก็ชื่อปิมเขาซื้อทุกคอลเลคชันที่เป็นเบบี้ที เดี๋ยวออกแบบเพิ่มก่อนหนูออกมาตั้งหลายลายแล้วเฮียไม่ผ่านสักลายเลยมีรีแอคอยู่ลายเดียวก็ทำลายแรก หนูออกมาประมาณกี่แบบ5เหรอเฮียเคาะไปลายเดียวเองเหรอ นี่หนูต้องพิจารณาตัวแล้วทำไม่ดีรอบนี้ไล่ออกนะ ไม่ก็เฮียแก่แล้วไงแล้วลายที่หนูออกแบบมันเด็กไง เฮียไม่ได้แก่แต่เฮียแค่ เฮี แบ ย บ ก็บอกว่าเด็กน้อยมากเลยลายที่หนูออกแบบ น้องมดช่วยพี่ปาร์คด้วย ไม่แต่เสื้อมันเป็นวิธีมันก็ต้องเป็นเด็กหรือเปล่า ไม่เสมอไปไม่ต้องเด็กก็ได้เด็กก็โอเคก็ลองดูแต่คิดว่าหมดถ้าพูดขนาดนี้เดี๋ยวแฟนคลับต้องแบบซื้อทั้งหมดเพื่อแกล้งเฮียไม่อยากให้ซื้อเพราะสงสารอยากให้ซื้อเพราะว่าชอบถ้าสมม เอ ติว่าแบบ น้องผมเป็นไง ถ้าสมมติว่าแบบลายมันไม่ดีก็แบบ ติชมได้ ติชมได้แบบบอกแล้วแบบหรือว่าจริงๆอยากเปิดโพลแล้วอยากได้ลายแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยได้ปะ สมมุติถ้าเปิดโพลแล้วเราตอบว่าอยากได้ก็ไปทำเองอย่างนี้ได้ปะตอบแฟนคลับอย่างนี้ได้ปะ หนูไม่พูดนี่ซีโอพูดนะคะ ไม่ใช่หนูนะคะ สมมุติถ้าเขาบอกว่าคนหนึงอยากได้เสื้อข้างคนหนึงอยากได้สายเดี่ยวคนหนึงอยากได้กระโปรงต้องทำไงอ่ะ ไม่ใช่หมายถึงว่าลายอยากได้ลายไปในแนวทางไหนอะไรอย่างเงี้ย ปวดหัวเลยวะ หนูก็บอกกับเฮียเหมือนกันนั่นแหละ ฝากชื่อร้านหน่อยชื่ออย่างนี้คุณตอนนี้คุณเป็น CEO 1 ใน 4ละนะผมถามคุณหน่อยว่าชื่อแบรนด์ของเราชื่อว่าอะไรชื่อเต็มนะ เอมิลลาบูติก แปลว่าอะไร ไม่รู้มึงไม่กูมานี่อ๋อเคยพูดอยู่เคยพูดอยู่ คุณถือหุ้นบริษัทผม 25% คุณถามว่าเอมิลลาบูติกแปลว่าอะไรก็ผมไล่คุณออกได้เลยเนี่ยคุณปิม งั้นว่าไม่รู้อ่ะแปลว่าอะไร เป็นภาษาฝรั่งเศส แปลว่าอะไร ความมุ่งมั่น ก็หนูเคยถามอยู่ เพราะว่าจะเอามันมาแบบมันมาเป็นลายแม่งแล้วความมุ่งมั่นจะออกเป็นลายไหนอ่ะมันก็ออกไม่ได้ไงก็เลยตัดตกไปเลยแล้วก็ลืมไปวันนั้นนะ แต่จริงๆชื่อเพราะเวลาเอมิลลาบูติกก็ได้อยู่ค่ะโอเคคอลเลคชันนี้จะทำมาประมาณกี่ร้อยตัวบอกให้แฟนคลับเครียดเล่นๆหน่อย คือจะออกมาทั้งหมด4 สีแต่น่าจะออกมา2 สีก่อน ทำทั้งหมด4 สีได้ออกมา4 สี2 สีก่อนแต่คนละแบบหมดเลยใช่ไหมสีอันนี้ ใช่ มีที่เฮียออกไปมีสีดำตัวหนึ่งมีสีดำที่เป็นลาย ไม่ เอ็ม ได้ซื้อสีดำมาเลยผ้า ก็คืออันที่เฮียเคาะมึงไม่ทำเลย ไม่ได้ทำเลย เอาตัวเองหมดเลย แม่นแล้ว งั้นมาไลฟ์ด้วยเดี๋ยวมีชมพูไหมมีชมพูไหมมีคนถาม แต่ไม่เห็นคอลเลคชันมีคอลเลคชันแล้วที่แล้วมีชมพูไปแล้วก็เลยไม่ได้ทำเพิ่ม บอกมีชมพูไปแล้วไม่ทำกลัวจะเบื่อ อย่าถามเยอะได้ปะล่ะมันก็หลุดหมดเลยอ่ะ สปอยสีหนึ่งก็ได้เป็นสปอยแค่สีเดียวพอที่อยากส มัน ป ไม่ อย ได้มีสีเยอะหรอกเฮียสปอยไปก็หมดเลยอ่ะก็หมดแล้ว ก็อัน วัน แน่ นั้น ๆไม่ น่ะสปอยแค่ว่าวันนั้นอ่ะไปเดินซื้อผ้า แล้วก็พยายามจะหาสีที่มันแบบมาใส่กับผ้านี้แล้วสวยอ่ะแล้วเสร็จแล้วเหมือนพอไปขอร้านผ้าเขาดูอ่ะเหมือนแบบร้านผ้าเขาก็สีก็เข้มใบมันใส่ด้วยกันก็ไม่สวยแล้วก็เห็นมีพี่ผู้หญิงคนนึงเหมือนเขาเป็นพนักงานร้านผ้าร้านอื่นอ่ะใส่เสื้อยืดสีนี้อยู่แล้วก็มีสกรีนสีอีกสีนึง อันนี้คือหนูไปดูต่างหากชนที่เฮียอยู่ญี่ปุ่นเหรอ ที่เฮียไม่ได้ไปอ่ะ จริงไหมเนี่ย ใช่ที่เฮียอู้อยู่อ่ะใช่ เฮียทำงานช่วงที่เฮียไม่ค่อยมีประโยชน์ในช่วงนั้นก็คือหนูก็ไปมาใช่ไหมแล้วก็เห็นมีผู้หญิงคนนึงเขาจะเกณฑ์แบบสีสวยเลย ก็เลยไปหาซื้อผ้าสีนั้นมางี้ให้เล่าอีกหนึ่งเรื่องให้เล่าวันที่เฮียพาหนูไปปลุกปั้น คือเฮียป้าไลฟ์ เล่าเลยนั่งเล่าเลยปวดถูกแล้ว แมวก็ไอ้ตัวหนูจะเดี๋ยวมาจับกูก็สะอาดเนาะ นั่งไปสิ ให้เล่าหน่อยวันที่แบบเฮียป้าพาหนูไปเปิดโลกกว้างพาไปทำธุรกิจแบบว่า CEO อันดับ1ของประเทศไทยพาหนูไปดูโรงงานไม่ใช่โรงงานใช่ไหมแหล่งขายผ้าที่เป็นอันดับต้นๆในประเทศไทยที่ป้าก็พาหนูไปเดิน
ไหนเข้าร้านแรกเป็นไง คือเฮีย อันนี้ต้องเล่าก่อนนะทุกคนปกติผมมีร้านประจำอยู่แล้วนะที่เราสั่งตัดเป็นร้านประจำของพวกเราอยู่แล้วแต่ด้วยความที่น้องปิมเข้ามาใหม่ผมก็ต้องอยากให้น้องผมเนี่ยรู้จักว่าโปรเซสการทำงานตั้งแต่แรกเริ่มคืออะไรที่ไหนยังไงผมก็เลยตัดสินใจขับรถมาพาน้องปิมเนี่ยไปที่จุดต้นทางแล้วร้านมันเรียงประมาณ10 กว่าร้านซึ่งเยอะมากเป็นแหล่งเริ่มเราได้ พี่ปาก็พูดก็ถูกแล้วสิ่งที่ปาทำมีหน้าที่แค่ขับรถแล้วมึงก็จบตรงนั้นแหละไรประโยชน์ชิบเป่งในนอกไหนดังนั้นอะมันเข้าคือร้านมีร้านผ้าประมาณแบบเกิน10-20 ร้านอะมันเข้าร้านแรกแล้วมันก็ถามว่าเอาเลยไหมเดี๋ยวกลับบ้านเลยเนี่ยเอาเลยเนี่ยสิผ้าเนี่ยดีแล้วนิ่มสวยเลย มันยาวตั้งแต่ร้านแรก แดดมันร้อนถูกชะตาไง แล้วมัน ร้านแรกไงนะร้านแรก เข้ไปคนอื่นเขายืนจับผ้ามันนั่งแล้วมันก็ยิ้มแล้วก็คุยกับเจ้าของร้านนิดเดียวอ่ะ ครับเนี่ยผมจะตัดเสื้อมันพูดแค่ว่าเดี๋ยวผมจะตัดเสื้อเบบี้ทีครับผมดูเสื้อโอเวอร์ไซส์พูดแค่เนี้ย แล้วจะเอาเลยเพราะอะไรนะ แล้วมันก็จะเอาเลยเพราะมันขี้เกียจแล้วมันบอกว่าเดี๋ยวดีแล้วผ้าเนี่ยดีแล้ว ถูกโฉลกเจ้าของร้านลุงใช่ น่ารัก มันไปคุยกับลุงอ่ะเป็นตู่เป็นตาเลยแต่ไม่ได้สาระอะไรจากนั้นเลยอะ แล้วลุงมันคุยจนลุงเขาลดราคาให้วันนี้ผมลดให้คุณเลยครับ สุดท้ายมันก็ไม่เอาแล้วนั้นอยู่ดี ก็เฮียจะเอาแต่ แต่ไม่มีคนอื่นไม่มีใครเอาเพราะว่าผ้าที่ซื้อมาคือต้องบอกว่าพูดได้ป่าวว่าผ้านั้นคือผ้าอะไร พูดได้หมดเล คื ย อผ้าที่เฮียจะเอาคือนั่นคือเหมือนคอตตอนร้อยเลยแล้วเหมือนคอตตอนร้อยอ่ะมันไม่ดีตรงที่ว่าเวลาซักอ่ะมันจะหดก็เลยไม่ได้อยากได้แต่เฮียมันไปคุยกับลุงเขาเยอะไงกลัวเขาลุงเขาเสียใจบอกมันชอบตูกฉลก ไม่ทุกคนลุงเขายืนฉีดรดน้ำต้นไม้อยู่หน้าบ้านอ่ะแล้วเราไปยืนอยู่หน้าร้านลุงเขาก็แบบต้องหยุดฉีดรดน้ำต้นไม้นะเว้ยเพื่อที่จะมาขายเราแล้วลุงก็พูดน่ารักมากเนี่ยอันหนูดูกันก่อนเลยถูกใจก็ซื้อไม่ถูกใจไม่เป็นไรมีอะไรถามลุงได้ไม่ต้องเกรงใจทัชผมแบบเขาเรียกไงผมแบบมีความแบบรู้สึกดีแบบทำไมเขาดูแลเราดีจังวะน้องปิมก็หยิบแคตตาล็อก1แคตตาล็อก2เลือกผ้า A B C D F G ผมเลือกนานจังวะขอโทษนะผมเอาไปเถอะแล้วผมก็แบบหันไปปิมเอาเลยปิมหันมาด่าผมเฮียมเพิ่งร้านแรกจะรีบไปไหนอ่ะบอกปิมลุงเขาน่ารักลุงก็พูดไปอีกเดี๋ยวลุงลดให้นะเนี่ยเดี๋ยวอะไรก็พูดดีผมก็แบบลุงคนนี้มันใช่เลยว่ะไอ้นี่ก็แบบเฮียป้าเลิกขอโทษนะเฮียป้าเลิกโง่ดิเราไปดูหลายๆร้านเทียบราคากันแล้วเดี๋ยวค่อยตัดสินผมก็ผมหันบอกลุงเดี๋ยวผมกลับมานะเดี๋ยวผมเดินอยู่แถวนี้แหละแป๊บเดียวลุงไม่เป็นไรถ้ามีอะไรก็แอดไลน์ลุงไว้นะแล้วเดี๋ยวทักมาคุยว่าจบไปร้าน2ไงต่อเล่าร้าน2เฮียก็พูดเหมือนเดิมอ่ะร้านนี้ก็ถูกโฉลกมันก็จะเอาอีกร้านนึงแล้วคือร้าน1กับร้าน2มันอยู่ติดกันข้างๆกันเลยหนูประโยคเดียวกันเลยผมก็ถูกใจกับเจ้าของร้านนี่ครับเนี่ยพูดประโยคเดิมร้าน2เป็นร้านป้าผินจำชื่อร้านป้าผินคือผมไม่เข้าใจเว้ยเน้นคุยไม่เน้นดูผมอะคือเข้าไปถึงปุ๊บมาดูผ้าอะไรครับผมก็จะให้น้องปีกับแอดมินนะเข้าไปเลยชาร์จเลยหนูอยากไปดูอะไรไปดูเดี๋ยวพี่คุยกับเจ้าของร้านเลยพอดีเนี่ยผมจะทำปั๊บคุยไปคุยมาถูกโฉลกร้าน2ใจดีปะล่ะป้าเขาใจดีปะล่ะคือมันก็ใจดีทุกร้านอะมันก็ถูกโฉลกกับที่ป้าทุกร้านอะก็ไม่เห็นร้านมันเข้ากี่ร้านมันก็ถูกโฉลกทุกร้านเนี่ยป้าอะมันจะทุกร้านเนี่ยมันขี้เกียจแล้วมันบอกคือเอาจริงๆไว้ทุกคนผมจะบอกว่าละแวกนั้นนะขายหนูว่าปะขายผ้าเก่งทุกร้านเลยไม่ใช่คือเขาอะจะแค่พูดคือเขาคนปกติที่ป้าพูดเยอะไงเขาพูดจนเขานั่งยิ้มอะเขาไม่พูดแล้วเขาเหนื่อยแล้วอะไม่คือเฮียพูดกับเขาก็เฮียก็ต้องใช้แบบวาทศิลป์ในการพูดเวลาจะซื้อของขายของเราก็ต้องพยายามทำให้เขาเอ็นดูถ้าเขาเอ็นดูเดี๋ยวเขาจะลดราคาให้เดี๋ยวเขาก็จะแบบทำให้เราดีๆเขาจะเลือกของดีๆให้เราไงเพราะเราก็จ่ายไงพอยคือเฮียไม่ได้สาระอะไรจากการที่เฮียคุยเลยถามเฮียว่าสีไหนดีไม่ค่อยมีประโยชน์หรอกเฮียป้าอะสีไหนดีผ้าไหนดีก็ไม่รู้สักอย่างมันอะผมอยากให้ทุกคนรู้นะว่าแต่ละอย่างที่ก็จะออกมาเป็นเสื้อแต่คอลเลกชันได้มันไม่ง่ายนะมันต้องผ่านการคัดเลือกผ่านร้านที่ผมเดินผ่านมาเป็น10ร้านกว่าจะได้แต่ละมันผ่านอย่างเดียวไงแต่ไม่มีประโยชน์ผมก็ช่วงนี้น้ำมันแพงเห็นไหมน้ำมันก็แพงผมขับรถพาน้องสาวผมไปดูแทนที่ผมจะไล่มันขึ้นแท็กซี่ไปผมก็ทำไม่ลงเพราะเราเป็น CEO เราก็ต้องเอาหน้าเราหลอกเราไปกระแทกให้เขาเห็นเขาจะได้เมตตาและเอ็นดูสุดท้ายราคาเท่าเดิมแล้วแล้วสรุปร้านผ้าที่ไปซื้อมาซื้อตอนแรกคือดูไว้2สีก็ว่าจะซื้อแต่ว่าเหมือนเฮียบอกให้ป้าบอกว่าเอาไปเลย2สีเลยแล้วเสร็จแล้วมาก็บอกว่าเดี๋ยวค่อยเหมือนมาก็แค่ลงมาตอนจ่ายตังค์เลยมาก็ลงบอกว่าเดี๋ยวดูร้านอื่นก่อนเดี๋ยวเทียบราคาก่อนเฮียป้าผมเอาไปเลยมาเลยเอาไปเลยสุดท้ายก็ซื้อมาสีเดียวเพราะไม่งั้นเฮียป้ามันก็เยอะไม่คือเฮียจะให้ซื้อไปเลยจะได้จบคือเฮียอยากให้ซื้อมาจะได้เริ่มถ้าเราไม่ซื้อมาเราจะไม่ได้เริ่มสักทีเข้าใจป่ะคือถ้าเราก็เริ่มอยู่ดีแต่ไม่มีเฮียไงเฮียทำงานต่างประเทศเฮียบอกแล้วว่าเฮียมีหน้าที่ขายแล้วเดี๋ยวหนูก็ทำหนูอยากทำอะไรมาหนูก็ทำเดี๋ยวก็ให้เดี๋ยวเราก็มาขายได้แหละ
ถ้าขายไม่ได้ก็เดี๋ยวเราก็ให้หนูใส่ไปเลยทั้งปี365 วันหนูก็ใส่เบบี้ที ก็ส หนู วย พ อ อยู่ หนูออกแบบเองมันก็สวยหมดเลย ยังไงฝากหน่อยฝากแฟนๆหน่อยเดี๋ยวปีนี้จะมีคอลเลคชันใหม่ออกมาpresented by ปิมอโนกิติอะไรก็ว่าไปช่วยเมตตาผู้หญิงตาดำๆหน่อยนะคะอะไรเงี้ย ก็ประโยคเดิมว่าถ้าสวยก็หนูถ้าไม่สวยก็อย่าป้านะคะขอบคุณค่ะ สภาพถ้าสวยก็ดูไม่สวยก็เฮียป้า ผมสปอยให้นะว่ามันเป็นสีอย่างนี้สปอยสีหนึ่งได้ปะเขาบอกว่าอยากให้สปอยเยอะมากแค่สีเดียวพอ เพราะว่าสีนอกเหนือจากนี้พี่ป้าก็ไม่รู้แล้วมันจำไม่ได้หรอก เฮียรู้แค่สีเดียวไง หนูว่าเผื่อเฮียจำลายไม่ได้เลยว่าสีเนี่ย จำได้มีฮอตดอก ดอกเตี๋ยอะไรไม่ได้ท อ้าวฮอตดอกไม่ได้ทำหรอ ำเอาลายฮอตดอกไม่ทำหรอ เออ ทุกคนมันส่งลายฮอตดอกมาให้ผมอะเป็นตัวการ์ตูนแล้วก็เป็นฮอตดอกผมถามปิมไม่มีอะไรทำหรอวะมันบอกน่ารักเฮียผมก็ตอบปิมแฟนคลับกูไม่ได้ชอบกินฮอตดอกเนาะเฮียมันน่ารักบอกน่ารักยังไงวะคือสรุปฮอตดอกปัดตกแต่ลายที่หนูทำคือเป็นดอกไม้นิดๆแล้วก็มีคำว่าเอมิลพอแล้วสีไม่บอกแล้วคือผมจะบอกว่าลายมันจะค่อนข้างคลาสสิกเพราะน้องปิมอะถูกจำกัดเอาง่ายๆคือน้องปิมเนี่ยถูกจำกัดความคิดเยอะมากเพราะตอนแรกมันทำลายฮอตดอกมาแล้วมันส่งเข้ามาในกรุ๊ปไม่มีใครตอบปีผมคนแรกตอบปิมเด็กมากเลยคือผมก็บ่นมันก็เลยถูกปัดตกไปมันก็เลยไปทำแบบลายที่เป็นแบบดอกไม้หน่อยๆแล้วก็มีคำว่าเอมิลที่แบบเซฟว่ายังไงผมก็เคาะแน่ๆก็คือสรุปเนี่ยน้องปิมได้เอมิลมา1ลายละสีผมใบให้ได้ว่าไม่ใช่ดำไม่ใช่ขาวอันนี้นะหลายตัวอยู่นะอันนี้ผมแอบเป็นห่วงเพราะสีเนี้ยผมไม่ค่อยมั่นใจกับสีนี้เท่าไหร่แต่ปิมบอกว่าหนูอยากทำมินิมอลนะลูกแต่ถ้าคอลเลกชันนี้ขายหมดเดี๋ยวเฮียให้หนูทำฮอตดอกให้มาเลยให้ทำเลย10 ตัวเมื่อไปขายที่มหาลัยนู่นไปเอาไปขายเพื่อนในกลุ่มไปเราเลยหนูก็ไม่จ่ายแล้วแหละมันน่าจะโตเกินไปแล้วเขาบอกว่าเจนหนูแบบถ้าหนูผ่านนะเฮียจะให้หนูไม่ทุกคนไม่ใช่สีฟ้าสีอะไรที่มันโดดขนาดนั้นสีแบบโทนง่ายๆที่ใส่ได้ก็มินิมอลเมื่อกี้พี่เขาพูดแล้วว่ามินิมอลมีไม่กี่สีหรอกไม่ใช่ขาวไม่ใช่ดำจะเหลือไม่กี่สีละที่ทุกคนจะใส่ได้แต่ว่าจะมีสีอื่นมาอีกก็เขาถามเบสครีมสีอื่นนอกเหนือจากนี้แต่เฮียป้าก็ไม่ได้ไปดูผ้าด้วยไงมันก็รู้เท่านี้แหละรู้เท่าคนดูเลยทีมเฮียจะบอกว่ามันไม่มี CEO ที่ไหนหรอกบอกว่าอยากทำอะไรก็ทำแล้วมาเก็บตังค์มันไม่ค่อยมีใครทำแบบนี้มันไม่ค่อยแบบมีหรอก CEO มี2 ประเภทคือตามใจกับอีกอันนึงคือขี้เกียจเฮียหนักไปทางขี้เกียจหนูจะทำอะไรก็ทำมา เราเล่นคือเอิร์ธโทนแล้วกันเขาบอกเป็นเอิร์ธโทนใช่ไหมก็ใช่นะเอิร์ธโทนก็ใช่เฉลยเถอะแค่นี้ก็ไม่เหลืออะไรแล้วน้องปิมเรียนจบแล้วครับทุกคนจบป.โทด้วยนะน้องปิมเห็นหน้าอ้องมึนๆอย่างนี้จบป.โทนะก็ยาวดอกไอ้นกมาบินแล้วมันไม่ออกด้วยเหรอเนี่ยจบป.โทจากออสเตรเลียจบวิศวะจุฬาไปต่อป.โทกลับมานั่งเดินซื้อขายเสื้อผ้าเป็นไงจบทำไมป.โทนี่จบป.ตรีจุฬาไม่เห็นทำบัญชีขายเสื้อจบเป็นซีอีโอปอโทอีกทีนึงนี่เขาจบมาเป็นนี่ว่าไม่ได้นะคุณถือหุ้นเท่าผมนี่คุณก็เหมือนคุณไม่ใช่ลูกน้องผมนะคุณก็เป็นหัวหน้านะนี่คุณคิดดูคุณเข้าทำงานมาไม่ถึงเดือนเนี่ยคุณเป็นหัวหน้าเท่าผมแล้วนะหนูไม่ทำงานกับเฮียมากกว่าทำงานกับป้ายดีแล้วเดี๋ยวหนูก็ต้องไปทำงานกับป้าไม่ทำอยู่แล้วหนูก็แวะไปดูผ้าแวะไปนู่นไปนี่ไม่เป็นไรมันถือว่าเป็นเราสามารถทำเขาเรียก multitasking ทำอะไรหลายอย่างให้ได้แต่ต้องทำให้ดีด้วยอย่าทำหลายอย่างแล้วไม่ได้ดีสักอย่างแบบเฮียมันจะไม่เก่งรู้แล้วเห็นแล้วว่าแบบไหนน่าเดินตามแล้วแบบไหนที่ปัดเมียไปเดินตามมันโอเคสุดท้ายก่อนที่จะขึ้นไปนอนต้องคุณเล่นไถติ๊กต็อกไถอะไรไปนะคุณเห็นแฮชแท็กเชื่อใจอะไรขึ้นบ้างไหมไม่มีโอเคแปลว่ายังไม่แมสโอเคไปนอนได้สมมุติถ้าเฮียจะมีพาร์ทเนอร์หรือคนพาร์ทเนอร์ของเฮียต้องเป็นไงพูดก่อนปิดแล้วพูดแล้วเหรอลืมแล้วทำไมเฮียต้องใส่สีเขียวตลอดเวลาด้วยคือคุณถามแบบนี้ว่าทำไมผมต้องใส่เสื้อสีเขียวขาวก็มีเนี่ยทุกคนเขาถามว่าทำไมผมต้องใส่เสื้อสีเขียวบ่อยๆเดี๋ยวคุณดูคอมเมนต์ผมคุณดูนี่ขึ้นมาแล้วคุณดูนี่เฮ้ยหัวใจหายหัวใจไปไหนหมดปะหัวใจหายด้อมผมหัวใจเขียวครับคุณปริมคุณไม่รู้หรอด้อมผมใจเขียวครับก็ตุ๊กตาที่แฟนคลับให้มาเขียวปัดเลยฮะมันเขียวหมดเลยหนูลื้อหนูก็ท้อไปด้วยเลยบางอันน่ารักหนูนึกว่าจะดอยมาสักหน่อยแม่งเขียวหมดเลยเขียวหมดเลยอาร์ตทอยเปิดมาเขียวเต็มไปหมดเลยจริงแล้วเวลาเปิดลุ้นก็ลุ้นในสีเขียวตลอดนะด้อมเฮียสีเขียวนี่คุณไม่รู้ได้ไงเนี่ยจบรู้แหละแต่มันท้อแฮชแท็กเฮียคืออะไรเชื่อใจอะไรเชื่อใจปักผมคุณอย่าลืมไปติดตามด้วยนะตัวนี้ก็สีเขียว
หนูเปิดมาหนูเห็นหน้ากล่องน่ารักมากพอเปิดเห็นหัวมันสีเขียวหนูก็เลยกลับวาง เอาเวลาเฮียให้ หนูก็เลยกลับวางให้เดิมเป็นสีเขียวไง ก็นี่แหละที่กูไปเป็นไวรัลใน TikTok คือกูบอกว่าขออะไรก็ได้ที่ไม่ใช่สีเขียวเปิดมาแม่งสีเขียวจริงอันนี้สุ่มนะนั่นแหละหนูก็เลยคิดว่ามันคงมาลงตา ก็ด้อมเฮียสีเขียวอยากรู้ว่าทำไมใช้ใจเขียว ทำไม เพราะตอนนั้นหัวใจสีอื่นเพื่อนๆในด้อมใช้ไปหมดละในค่ายใช้ไปหมดละเราเล่นไม่ใช่ชอบอยู่ดีแบบชอบก็กดเลยแค่นั้นเองใช่โอเคทุกคนครับอย่างนั้นเดี๋ยวผมจะต้องปิดไลน์ละเดี๋ยวให้น้ำปินไปพักผ่อนละแล้ววันนี้คุณปวดท้องนี่เล่าหน่อยหูพี่ชายคนโปรดสุดท้ายละก่อนปิดไลฟ์อวยหน่อยพี่ชายทำดีก็อวยหน่อยคุณเป็นหนี้บุญคุณผมนะคุณไม่ได้ผมนี่คุณอาจจะถ้าคุณไม่ได้ผมวันเนี้ยหนูอาจจะแบบต้องร้องขอชีวิตมันต้องคิดอยู่คืออย่างนี้เล่าเรื่องสุดท้ายปิดไลฟ์โทรไปหาเนี่ยเอาหน้ามาเห็นชัดเดี๋ยวเขาไม่เชื่อมีหลักฐานนั่งอยากของเนี่ยก็บอกให้นั่งหนูไม่นั่งเรื่องสุดท้ายเดี๋ยวนี้เฮปปินไม่ค่อยมาไลฟ์แล้วเป็นหนูแทนละยังไงเมื่อเช้าหนูปวดท้องเมนหนักมากไม่ไหวแล้วเหมือนจะตายให้ได้เลยแล้วก็คิดอยู่ว่าจะโทรหาใครดีระหว่างเฮียป้ากับเฮียปิ้นแต่เมื่อวานเฮียป้าก็เพิ่งกลับมาจากญี่ปุ่นแล้วเสื้อผ้ามันก็กองเต็มไปหมดเลยและสิ่งที่มันทำคือมันหลับแล้วคนที่ตากผ้าให้มันนี่คือหนูก็เลยคิดว่าเดี๋ยวกูจะหักล้างคุณกับมึงกูเลยโทรไปหาเฮียป้าไม่ได้โทรหาเฮียปิ้นเพราะเวลามันจะสมมติว่ามันมีปัญหาเงี้ยมันจะพูดว่าเนี่ยกูจะไปซื้อยาให้มึงนะก็จะหักล้างก็แต่เมื่อวานกูตากผ้าให้มึงนะแล้วเสื้อผ้าโคตรเยอะญี่ปุ่น5 วัน 6 วันกูเลยได้โทรหาไอ้ปาร์คเลยเมื่อวานเมื่อเช้าแล้วน้ำเสียงหนูแบบเหมือนคนจะตายเมื่อเช้าเหมือนจะตายจริงก็ถ้ามันไม่ทำว่ามันจะตายเดี๋ยวมันจะแบบล้านลางไงไอ้ปาร์คแล้วเฮียก็แบบกำลังเป่าผมที่ไม่ออกจากบ้านผมก็เป็นคนที่ทำอะไรอ้อยอิงไงก่อนจะไปออกกำลังกายมันก็โทรเฮียซื้อยาคอนสแตนต์ผมก็แบบปิ่มเป็นไรแล้วน่ะลูกปวดท้องไม่ไหวแล้วไอเราก็แบบจะพูดว่ามึงให้หมาไปซื้อที่ใครก็ได้เฮียยังไม่ได้อาบแบบเพิ่งอาบน้ำเสร็จกันจะเป่าผมอีกนะเร็วๆนะไอเราแม่งก็เป็นห่วงน้องซะด้วยแล้วประเด็นคือเฮียขับไปเซเว่นแรกมันไม่มีเว้ยพอสแตนไม่มีขายในเซเว่นผมไม่รู้ก็ไปเซเว่นแถวบ้านมันไม่มีเฮียก็เลยไปซื้อร้านยาให้หนูแล้วเฮียก็วนกลับมาบ้านก็หนูว่าตอนมหาลัยหรือตอนไหนสักมัธยมหรือมหาลัยมั้งที่หนูปวดท้องเมนหนักมากๆมัธยมหนูปวดท้องเมนหนักมากๆช่วงมัธยมหนูก็เลยโทรหาเฮียปาร์คตอนให้เฮียซื้อเฮียก็พูดประโยคเดิมเลยพอสแตนคืออะไรวะก็เฮียไม่รู้ใช่แล้วเฮียก็พอซื้อมาให้รอบแรกก็เลยรอบที่2ก็เลยเป็นเฮียอีกรอบนึงวันหลังซื้อตุนไว้เนาะหมายถึงซื้อเก็บไว้ที่บ้านไม่เฮียต้องคิดว่าเฮียนี่เป็นพี่ชายที่ดีนะเนี่ยแต่ดีกว่านี้ถ้ามึงตากผ้าเองด้วยนะมันดีกว่าเดี๋ยววันนี้มึงไปตากให้เฮียปี้เฮียปี้เพิ่งกลับจากญี่ปุ่นเมื่อกี้เลยเนี่ยไม่ได้ซักเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ต้องซักให้มันไปตากด้วยให้มันไปตากด้วยก็โอเคถือว่าเรานี่บุญคุณเราหักล้างกันเรียบร้อยโอเคไปนอนได้แต่ตอนนั้นเฮียปี้ตอนหนูปวดท้องเมนเฮียปี้ทำการบ้านให้หนูนะทำการบ้านให้หนูการบ้านอะไรวะการบ้านเพื่อนให้หนูลอกการบ้านแต่ไม่ได้ทำให้สนับสนุนหนูไปในทางที่ไม่ดีไงพรุ่งนี้อยากเจอเติ้ลเฟิร์สวันไหมใครหนูได้ยินชื่อแต่หนูแยกหน้าไม่ออกหนูรู้จักเติ้ลเฟิร์สวันเหรอหนูได้ยินแต่ชื่อหน้าทุกคนเหมือนตรงนี้คือทุกคนหน้าเหมือนกันแล้วทรงผมเดียวกันหมดเลยแล้วอย่างนี้เฮียก็ได้เหมือนเติ้ลเฟิร์สวันนี่ไม่อาจจะยางแล้วอย่างนี้เฮียก็ได้เหมือนเก่งคาริสดิอันนี้ยางหนักเลยโอ้บูลลี่เนี่ยไม่เก่งอ่ะหน้าเขาพอพูดปุ๊บแบบหน้าเขานึกออกเขาเห็นบ่อยไงแต่เติ้ลเฟิร์สวันคือได้ยินชื่อบ่อยแต่ว่าหนูไม่ค่อยดูหน้าแบบจำหน้าไม่ได้ก็หน้าหล่อเหมือนเฮียแหละเหมือนจำได้แค่ว่าหน้าเขาโค้งเรียวๆจำได้แค่นี้เลยเฮียหน้าเรียวปะล่ะก็หล่อเหมือนกันหน้าคล้ายกันคือโครงหน้ากับทรงผมมาคล้ายๆกันแต่ว่าเฮียพี่ชายหนูก็เลยแยกออกนี่พี่เฟิร์สก็ชอบทำผมนี้นี่ใช่เขาหรอพี่เฟิร์สวันก็ชอบทำผมทรงนี้แฟนคลับแห่เขาก็เต้นในเพลงเนี้ยที่มันแบบเขาปัดเป๋ด้วยแล้วแฟนคลับก็ชอบให้เฮียปัดเป๋แต่เฮียปัดมาแล้วมันดูเป๋มันไม่ได้ปัดเป๋มันดูเป๋เลยเหมือนเทพพิทักษ์อ่ะผมปิ่มเทพพิทักษ์ไปนอนได้มีคนอื่นรู้จักว่าที่ป่าหน้าเขารู้จักเทพพิทักษ์แต่เขาเกิดไม่ทันหรอกเพราะว่าเทพพิทักษ์เขาตอนนี้เขาไม่อยู่แล้วหมายถึงว่าเขาหายไปจากกระแสแล้วเขาหัวล้อเขารู้จักเนี่ยเทพพิทักษ์ปีมกูไม่ได้เหมือนเทพพิทักษ์เนาะปัดผมใหม่ดีเมื่อกี้กูปาร์คดูบันดีไม่ใช่กูปัดแดงด้วยแล้วก็ต้องถือหวีผมอันนึงแล้วมึงอย่าพูดเดี๋ยวแฟนคลับเอาลูกไปตัดใส่อย่านั่นแหละครับทุกคนก็คอนเทนต์วันละนิดจิตแจ่มใสก็ขอให้ทุกคนมีความสุขกับไลฟ์ที่หาสาระไม่ได้เนาะก็ยังไงเดี๋ยวเอมิวออกมาก็ฝากทุกคนสนับสนุนฝากซัพพอร์ตด้วยนะครับฝากน้องสาวผมด้วยนะฮะน้องสาวผมโตกว่าทุกคนนะเนี่ยบอกให้ในหลายๆคนเนี่ยแฟนคลับเฮียเด็กกว่าหนูเยอะนะเดี๋ยววันเจอก็ตัวรุ่นโตหนูนะเด็กกว่าหน่อยแต่เฮียเห็นหนูแอบเดินไปคุยไปเล่นกับแฟนคลับนะโดนแฟนคลับลากไปไหนก็ไม่รู้ว่าเฮียเห็นนะเฮียนั่นแหละโอเค4 ทุ่มพอดีป่ะไปนอนได้บ๊ายบายแฟนคลับโอเคครับทุกคน4 ทุ่มเป๊ะผมกะเวลาเรียบร้อย
แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในไลฟ์หน้านะครับทุกคนเพราะว่าเดี๋ยวผมจะต้องไปอาบน้ำพักผ่อนแล้วก็ทำสคริปต์ต่อเพราะไม่งั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้ไม่มีอะไรบนเวทีเดี๋ยวไปพูดแล้วก็อ้องงงอีกเดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปถามเติ้ลเฟิร์สวันนะเรื่องที่อยู่โรงแรมแล้วเจอเนี่ยของจริงหรือเปล่าทุกคนขอบคุณมากนะครับที่วันนี้มันอยู่ด้วยกัน2 ชั่วโมงทุ่มครึ่ง2 ทุ่มครึ่ง2 ทุ่มครึ่ง3 ทุ่มครึ่ง2 ชั่วโมงครึ่งก็ถือว่านานอยู่ครับก็หายคิดถึงได้หน่อยนึงไว้มีโอกาสเดี๋ยวผมมาไลฟ์ใหม่นะเดี๋ยวไว้มาวิ่งเล่นกันนะครับส่วนใครที่มาดูไลฟ์ปาร์ควันนี้เป็นครั้งแรกก็ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับดีใจมากๆที่ได้เจอแฟนคลับใหม่ๆแล้วก็ขอบคุณแฟนคลับที่อยู่กับผมมานานแสนนานไม่เคยพลาดผมสักไลฟ์เลยหรือแฟนคลับบางคนที่มาหายบ้างบางทีลืมปาร์คบ้างบางทีลืมปาร์คหน่อยต้องให้ปาร์คไปคอยตามกลับด้อมก็หายได้แต่อย่าหายนานเพราะว่าอยากให้รู้ไว้ว่าเธอสำคัญต่อชีวิตฉันมากอย่าหัวเราะมันไม่ตลกอย่าหัวเราะมันไม่ได้มีใครที่มานั่งคอยตามพวกเธอกลับบ้านหรอกนะบ้านหลังนี้มันอาจจะยังหลังเล็กอยู่เดี๋ยววันหนึ่งฉันจะทำให้บ้านฉันหลังใหญ่ขึ้นพวกเธอจะได้มีที่อยู่อย่างสะดวกสบายแต่ระวังโดนไล่ออกจากบ้านนะระวังโดนไล่ออกจากบ้านนะทำตัวดีๆนะเข้าใจไหมอย่าตามบ่อยมามีต้องห้ามทิ้งลูกชายเด็ดขาดถ้ามามีทิ้งลูกชายไม่อยู่ละวงการบันเทิงออกละขอบคุณนะคะทุกคนไว้เจอกันใหม่นะไลน์หน้าบ๊ายบายนะคะเดี๋ยวไปเตรียมตัวก่อนไม่บวชฉันต้องอยู่ดูแลลูกชายพวกเธออีกเยอะจ้ะบ๊ายบายนะครับทุกคนเจอกันใหม่ไลน์หน้าฝันดีครับ